สิงยังม้วยจีวินนอนตายความหน้าหวังเอาอายังปออุ้ยแม่ป่านอนแผ่นพระสุธาอย่างมากบาหินบาผาก่อนเตาโหจ้างยังหูแตกเป็นห้อยหิหาไปเติบไม่ต้องไปคอยเงินเตามอนดอยไปก็เอาไปบ่ได้ไปก็เอาไปบ่ได้10 นิ้ววันตาของกล่าวไหวสามายังพระเถระพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จุรูปจุตนโดยความเคารพยิ่งเจริญสุขเจริญธรรมจงบังเกิดมีแด่ตันสาธุชนพุทธบริษัทจูผู้จูคนที่กำลังสดับหับฟังรายการวาทธรรมกำยองกับตัวเจ้ายองป่าสร้าง2 รูป 2 ตนในวันนี้เจ้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่8ตรงกับวันอาทิตย์หรือว่าวันติดที่8 มกราคมผ่านปีใหม่มาแล้วสถาญาติโยมทั้งหลายได้8 วัน ผ่านมา8 วันมีอะไรอย่างเปลี่ยนแปลงก่อในชีวิตของเฮาตรงวันนี้ยังบ่เปลี่ยนแปลงตัวปีใหม่ก็แล้วปีเก่าก็แล้วก็เมื่อเก่าเมื่อหลังเฮาจะไปกึดอันสถาญาติโยมทั้งหลายเฮาเกิดสิ่งใหม่ๆเฮากึดเอาของใหม่ๆเข้ามาในโตของเฮาดีกว่านะอันใดที่มันบ่ดีอันใดที่ผ่านไปแล้วอันใดที่เฮาเคยผิดพลาดที่เฮาเคยได้สร้างได้ทำเอาไว้มันผิดพลาดไปบ่เป็นอย่างเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เอาสิ่งดีๆเข้ามาบ่ต้องไปท้อบ่ต้องไปถอยกูสิ่งกูอย่างมันมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลาสถาญาติโยมมันมีอุปสรรคตลอดก้อนบ่มีอุปสรรคบ่เป็นอย่างมันก็จืดแบบมันบ่มีอย่างตีจะเป็นรสชาติเหมือนเขาแกงกินน้ำต้มแกงจืดเดี๋ยวอันแต่ก็มีอุปสรรคมันเป็นการท้าทายเป็นการท้าทายเป็นการที่ว่าคือเฮาเนี่ยใจความสามารถเฉพาะโตใจความสามารถที่อยู่ในกึ่นในสมองของเฮาเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคนั้นผ่านไปได้เหมือนกันสระญาติโยมทั้งหลายตุเจ้าพระเนรเป็นกับโบสถ์มานี่บ่ใช่ว่าโบสถ์มาแล้วก็มาอยู่วัดมานี่บ่มีอะไรอย่างโอ้ยสบายอย่างตุเนี่ย เหมือนที่เป็นเคยว่าเหมือนคนเฒ่าว่าเก่าว่าโอ้ยสุขสบายอย่างตุมันบ่อย่างอันสมัยแต่ก่อนเฮาก็บ่ฮู้นะแต่ว่าเรามาบัดเดียวนี่ล่ะสบายอย่างโต๊ะกินแล้วก็นอนแล้วก็กินพอทุกเจ้าแต่เรารูปเราโตนี่โอนออกมาปุ๊บอันนั้นมันบักเก่าไปแล้วสมัยแทบจะบ่มีเวลาเลยแทบจะบ่มีเวลาได้พักได้ผ่อนนอกจากตุปู่ตุปอที่เป็นคุขะนโมไปไหนมาไหนบ่ได้ก็เฝ้าวัดตุหนุ่มพาน้อยนี่บนถึงพอถึงสด
อย่างที่หันนั่นแหละมันจะซดไปไหนนะไปทำงานโดยภารกิจของโตเก่านี่ไปบอกว่าสบายอย่างตูลองมาโบสถ์โตเก่าเป็นมียิงบอลโบสถ์บ่ได้ก็ส่งโผส่งลูกส่งหลานมาโบสถ์พอต่อ แล้วจะโง่ว่านรกมีจริง เอาตายกันเจ้านี่เสงเจ้าอยู่รูปเดียวตนเดียววันนี้ตุกปีเคเป็นยอมแป้นะวันนี้หายแหมแล้ว ตุกปีเคเป็นยอมแป้เสงแบบมีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอย่างที่บอกนั่นแหละตึงวันนี่ตลอดนั่งรถไปนั่งรถมาเดี๋ยวก็ไปหันเดี๋ยวก็ไปนี่ไปเพื่ออะไรอย่างช่วงนี้มันช่วงเทศกาลใหม่ๆไปเป็นเนิ่นนาบุญหือก็ญาติโยมกันไปเปิดญาติโยมกันเป็นนิมนต์ไปเตดวะเป็นนิมนต์ไปทำมันทำนี่บ่ว่าจะเป็นงานหลงงานลาดเอาหมดช่วยเป็นกูอย่างเป็นจิตอาสาเนี่ยตัวปีถึง2 รูป 2ตัวหลายรูปนี่จิตอาสาไปเวลาเป็นมีการมีงานตีไหนงานเข่ากำตำบลไผ่ตำบลมันกับตุเจ้าพาเนนไปกันลุกไปช่วยกันห่างกันได้ช่วยกันแต่งกันแปลงไผ่มีหน้าที่ยังก็เยะไปก่อนเป็นนิมนต์ไปกับไปแต่ว่านี่ก็หลังจากจบรายการปุ๊บก็ปากันตรงดิ่งไปปุ้นศรัทธาญาติโยมต่างไหนไปบ่อสร้างสันกำแพงกาดอุ้ยทาไปโสดถอนเหอะญาติบ้านญาติโยมกันปนิมนต์ไก่ไปมอปีกมาเลยเสียงพ่อบอกมีพ่อแหบพ่อแห้งวันนี้ถูกไปเคบอกตุกปีแดงวันนี้ฉายเดียวไปก่อนเนอะบ่ไหวเสียงเหมือนนั้นเมื่อเสียงจิตตลาแหบก็เลยว่าอันเป็นอย่างกินยาแล้วก็พักผ่อนเนี่ยมันเป็นเนี่ยศรัทธาญาติโยมไผว่าตุเจ้าพระเนนเป็นอยู่แล้วอยู่สุขสบายอยู่อย่างอันยังก็บ่ได้เยะได้ทำลองมาพอเถอะตาหือลองมาพอบัดเดียวนี่ตุเจ้าพระเนนน้อยเนนใหญ่เนนนี่เห็นบ่จบก็ปุ่นไปโรงเรียนบุญจะได้ยุดก็วันพระแล้วก็วันติดวันธรรมดาก็ไปโรงเรียนกันตุเจ้าก็ออกจากวัดแล้วก็ตุปู่ตุปออยู่วัดอยู่ว่าเฝ้าวัดเฝ้าว่าตุน้อยตุหนุ่มก็บางคนก็ไปเห็นต่อบางรูปก็ไปกิจนิมนต์บางรูปก็ไปเปิดญาติโยมต่างๆนานาก็บอกเล่าแต่ว่าอาชีพของตุเจ้าพระเนนก็คือมีอาชีพเป็นนักเผยแผ่ธรรมะพอสังเกตพอเห็นถึงวันศรัทธาญาติโยมไผติดตามเฟซของตุปีแดงวัดโมงน้อยนี่พอเตอะบางงานบางวันนี่นะวันที่เสาเก่าที่ผ่านมา6 งานติดกันศรัทธาญาติโยมออกบ้านออกวัดตั้งแต่8 โมงปีกเข้ามาแหมกำปุ้นหิมเต็งคืนปีเข้าวัด งานต่องาน6 งานเนี่ยลุยกันเนี่ยก่อนแยกลางใดก็ดีกะ แต่มันไม่จะมีตึงวันเหมือนกันวันธรรมดาเฮาก็ไปสอนเราอ่อนไปหือธรรมะก็เราอ่อนตีโฮงเฮนตอนนี้ที่ประจำอยู่2 โฮงเฮนตีปะปลายโทรไปก็หลายโฮงเฮนอยู่เหมือนกัน2 รูปกระตุกปีเคตำลาก็เฮาไปเยียกันก็เอาละมันตึงมีด้วยมันตึงมีปุ่นออกไปแฮมละออกไปแฮมอ่ะนั่นปาบอกกันออกไปทางนอกปุ่นมูไปเอวไหนเหรอมูไปหยังเหรอไอคนเบาหูมันก็ว่าไอคนตีว่ามันตึงว่า
ค่อยหู้เหมือนกันว่าวันๆนี่มันยังบะห่อเข่าไว้แล้วก็น้ำพีเขมันนางดักอยู่หน้าวัดนั่นนะก่อนตัวเจ้าออกไปก็เอาโทรโคงให้อันนึงก็ประกาศไป ไอ้คนจับผิดมันตึงมีเฮาเย่อย่างนิดอย่างหน่อยมันตึงโหมดผิดพลาดบ่ได้ก่อนเฮาผิดหน่อยปุ๊บโอ้มันตึงยำตึงซ้ำนะแต่เวลาเขาเย่อย่างดีๆเข้ามาปุ๊บเอาหูไปนาเอาตาไปให้บ่ฮู้เลยฮู้ละฮู้นี่ปัญหาบ่ฮู้นี่แต่ที่เริ่มเป็นผิดนี่ปอดโทกูสอบกูมุมคุดคุยมันเป็นอย่างอีเลยอันนี้ก็เป็นห้องว่าเป็นมารศรัทธาญาติโยมเป็นมารศาสนาเป็นมารศาสนาเป็นมารตุเจ้านี่ไอ้พอดีพอให้ตุเจ้ามันตึงมีนะกูหมู่บ้านคนสองคนมันตึงมีพอนะก่อนลบตุเจ้าออกไปพอมาเนี่ยบอกว่าเป็นไปไหนสันนิษฐานไปก่อนละถ้าอย่าไปพวกนั้นก็ถ้าอย่าไปเปกันโหเลยกูเกิลไงต้นหูดีก็ถึงบอกว่าอายังก็ตามมันตึงมีอุปสรรคมันตึงมีมารคอยผจญคอยหลังขวานเฮาบ่มีมารบารมีมันก็บ่เกิดศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นแล้วตุปีต้องบอกว่าบ่ว่าเฮาจะทำอะไรหยังก็ตามทำไปเถอะก่อนเฮาเกิดว่าเฮาทำดีที่สุดแล้วไผจะพอจะว่าอยากได้เฮาไม่ต้องไปสนใจละไอ้คนจากติมันก็ติไอ้คนชมเพิ่นก็ปล่อยเพิ่นชมไปเฮาฮู้ตัวเฮาดีบ่มีไผมาฮู้ดีก็ตัวเฮาหรอกว่าตอนนี้เฮาจะทำอะไรหยังเฮากำลังกึดอะไรหยังพอหน้ากันมาลองเฮาไปตายใจเป็นใดกว่าว่าบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังกึดอย่าใดก็เฮากำลังกึดอะไรหยังหน้าตาเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสแต่กำกึดเป็นเฮาใจหูใจหันดูเฮาจะได้พดส่องเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจเพิ่นแล้วหูออกมาเลยหรือว่ามีพายกับสิบนะประเดี๋ยวนี้อีนั้นมันกึดอันนั้นเนอะอันนั้นมันกึดอันนี้นะ ก็มันได้อันก็ดีกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจมันต้องไปสนใจใส่ใจอะไรอย่างจะเกิดมันก็เกิดก่อนเฮาคิดว่าเฮาทำดีที่สุดแล้วเฮาทำในตอนนี้เฮากำลังทำอะไรอย่างอยู่เฮาคิดอะไรอย่างอยู่ก่อนเฮามีความคิดสร้างสรรค์เฮาก็สามารถทำไปเถอะไผจะมองอย่างใดมองในแง่ใดก็ตามเฮาก็คิดว่าเอาไม่ต้องไปสนใจมันเฮาคิดว่าเฮาทำงานอยู่เฮากำลังทำความดีอยู่มันใครคิดก็ปล่อยมันคิดไปมันจะห่อเข้ามานั่งเฝ้าเฮาวันคำก็จ้ามันหยังก็ดีกะมีคนมาอารักขาเฮาดู มีคนมาคอยอารักขาเฮาก็ดีกะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายงานอันหยังหรือว่าเฮาทำอันหยังก็ตามมันต้องมีอุปสรรคถือว่ามันเป็นบททดสอบความอดทนของเฮาว่าเฮาจะมีความอดทนอดกลั้นมากน้อยแค่ไหนเจ้ามันลาบลืมไปอยู่เหมือนมันเอาพรมมาปูไว้ให้กูสิ่งกูอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้ศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮาคือจะทำเฮาทำไปไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปฟังเสียงหมาเห่าหมาหอนตามข้างต่างเคยอู่ไปหลายครั้งศรัทธาญาติโยมเคยอู่ตัวปีเคยอู่ไปหลายครั้งว่าก่อนเฮามีเป้าหมายที่จะเต้วไปเนี่ยเฮามีเป้าหมายที่จะเต้วไปตั้งหน้าเฮาจะไปตั้งใดล่ะเฮามีวางเป้าหมายไว้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
เขาเดินไปเลยมันอาจจะมีอันก้อนหินเล็กๆน้อยๆอาจจะมีอันหยังตีคุกคักหน่อยมันอาจจะบ้าลาบลื่นแต่เขาก็พยายามฝ่าฟันและก็เตียวไปถึงจุดหมายในระหว่างทางอาจจะมีเสียงหมาเห่าหมาหอนมันต้องมีเพราะนาจิตตังเนี่ยจิตใจคนเฮาตึงวันเนี่ยมันพอนาบ่ฮู้ใจเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดอันหยังเพิ่นคิดให้คิดดีกับเฮาเพิ่นมาโดยจุดประสงค์อันหยังเฮาบ่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นบ่ต้องไปสนใจมันเฮามีหน้าที่เดินหน้าไปหมาเห่าหมาหอนข้างต่างเล็กๆน้อยๆหมามันอย่าได้ก็ตามเฮาบ่ต้องไปเสียเวลาบ่ต้องไปเสียเวลาโดยการก้มเก็บใบหินแล้วก็ไปควางหรือไปถือไปเสาะไม้มาเอามาไล่บุกหมามันเสียเวลาบ่ได้เฮาไม่ต้องไปสนใจมันใครเฮาก็เฮาไปเฮาก็เตียวเดินหน้าไปตราบใดที่มันบัดลนมาคบเฮาถึงตีก่อนมันคบเฮานี่ก็ว่าไปมันเห่ามันหอนมันไข่เห่าไข่หอนสัญชาตญาณของหมามันตึงมีอันดูเฮาเดินไปติ๊กเตียวไปตั้งหน้าหือถึงเป้าหมายที่เฮาตั้งเอาไว้ก่อนเฮากายไปมันไข่เห่าก็เห่าไปก่อนมันขี้ข้านเห่ามันก็ยุดของมันเองอันนี้เปรียบเปยเป็นคติธรรมศรัทธาญาติโยมลองนำไปกึดเพราะว่ามันเป็นอย่างอี้แต่บ่มีไผหรอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่บ่เคยโดนนินทาบ่เคยด่าบ่เคยโดนว่าโดนนินทาว่าให้มันหนีบ่พ้นสักคนแม้แต่พุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีมารคอยคัดขวางคอยว่าคอยคอยสอดแนมเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเทวทัตแล้วอย่างโตเฮาคนมนุษย์ธรรมดาโอ้ยบาใจมีไผ่เลยทำพ่อมาหลังจากเกิดมาแล้วก็มีพ่อกูสิ่งกูอย่างบ่มีอันอย่างผิดพลาดบ่มีอันอย่างตีหือเป็นติฉินนินทาได้มันต้องมีมดเกิดออกมาปุ๊บเอาละเง่ออกมาเอาละสิบกันมึงยังประจายเป็นได้มั้งอย่าอันอย่าอีนะเริ่มละเนี่ยล่าตามล่าแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์ในวิหารก็ยังเอาไปนินทาตังนอกเอาไปว่าตังนอกมันตึงหนีแบบป้นเพราะฉะนั้นแล้วถึงบอกว่าเฮาใจความอดทนอดกลั้นบ่ว่าเสียงน้อยเสียงใหญ่เสียงยามหัวเป็นติดีพองติให้พองเฮาก็ฟังพองบ่ฟังพองแต่บ่ได้ไปสนใจมันต้องมาเก็บใส่ใจก่อนเก็บใส่ใจมันก็นักโหบ่ได้ก่อนเฮานักโหปุ๊บทีนี้เป็นกำกึดละแล้วเฮาก็เป็นตุกบ่ได้เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายปีใหม่ปีหวานมาแล้วอะหยังที่มันบ่ดีอะหยังที่มันผิดพลาดไปเฮาเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์เก่าให้ใหม่เปลี่ยนแปลงมาที่ผ่านมาแล้วปีที่แล้วทำยังบ่ดีปอเตอปีนี้เริ่มใหม่เอาใหม่หือดีหรือเก่าปีที่แล้วเฮาผิดพลาดอะหยังไปเฮาทำอะหยังตีข้างคาเอาไว้หรือผิดพลาดอะหยังเฮาก็ปิกมา
มาเริ่มทบทวนแล้วก็นำมาปรับใหม่นำมาปรับแล้วก็หับเอาสิ่งใหม่ๆตีมันดีเข้ามาในชีวิตของเขาก็จะพบปะกับสิ่งใหม่ๆวิสัยทัศน์ที่ใหม่บ่ใจทำตัวเหมือนกบในกะลาอยู่ในบ้าหับหู้อะไรอย่างสังนั่นเปิ้นจะไปตังใดมาตังใดเดินดาวโบหันเดินหันดาวเนี่ยกบในกะลางมโคงอยู่ทีเดียวงมโคงก็อยู่ทีเดียวบ้าหับหู้เนี่ยก็เป็นเอาอย่างก็มาปุ๊บเอาละเมื่อใจมีบ่เคยมีเนอะสมัยก่อนบ่มีเนอะก็สมัยก่อนมันพศอะไรอย่างนะบัดเดียวมันพศอะไรอย่างเป็นไปกันถึงไหนแล้วเฮายังอยู่ตีเก่าเป็นห้องว่าบ้าพัฒนาสมองบ้าพัฒนาจิตใจร่างกายโตเก่าเป็นเปลี่ยนแปลงไปปีมันผ่านไปแต่ละปีอายุมันลดลงอายุคนเฮาอายุบ่ได้ลดลงแต่ว่าร่างกายของเฮามันเริ่มอ่อนแอลดลงแต่อายุมันเพิ่มขึ้นเหลือน้อยลงไปติ๊กเฮาก็ต้องมาใจเวลาที่เหลือเนี่ยทำคุณประโยชน์ทำอะไรอย่างดีเอาตามที่แหงของเฮามีเอาตามที่แหงของเฮาพอทำได้ทำไปเถอะก่อนเยอะยังบ่ได้เยอะยังบ่ลุกแต่ก็ฟังน้ำสิ่งฟังทำไปตุเจ้าพระเนนเป็นเตเป็นธรรมะยังเฮาก็ฟังลงไปสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลจะไปทำโตเป็นแก่แล้วแก่เลยยิ่งแก่ยิ่งงกก็มีนะตัวอันนี้มันก็ไปแหมอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าไผ่เนอสระญาติโยมเอาตามเน้อผ่าที่เคยหันมานี่ว่าตุเจ้านี่ยังปากเจ็บลำเลยไปว่าเปิ่นว่าใจว่าไผ่เอาตามเน้อผ่าตามที่หันมาเนี่ยบางคนก็แก่แล้วมันเราอ่อนเป็นดีด่าว่าเล่นเป็นห้องแก่กะโหลกกะลาแก่แรงแก่ลมแก่ไปตามธรรมชาติแต่นิสัยใจคอบ่พัฒนาบ่ทำโตเป็นเคารพนับถือบุญก็บ่เอาพระเจ้าก็บ่ไหววัดก็บ่เข้าถือกะโคดเหล่าเตียวตามกลางกอง เนี่ยสนาญาติโยมตั้งหลายปีใหม่ปีหวานแล้วเฮาก็พัฒนาเพราะว่าโลกวิวัฒนาการตึงวันมันพัฒนาขึ้นไปติ๊กมันไม่ได้อยู่ตีเก่าแต่เฮาก็เหมือนกันจะไปอยู่ตีเก่าจะเฮาพัฒนาจิตใจยอมรับบางสิ่งบางอย่างตีหูว่ามันถูกมันโคนของใหม่ก็เอาของเก่าเฮาก็บ้าละเฮาก็เอามาผสมประสานกันเอามาผสมประสานมาปรับใจในชีวิตประจำวันของเฮาก็เอาหู้ตันหู้เกมแล้วเนี่ยชีวิตเฮาก็จะมีความสุขศรัทธาญาติโยมเฮาจะอยู่อย่างมีความสุขเพราะว่าเฮาหู้ตันหู้กับเหตุการณ์ต่างๆอย่างตั้งวันเป็นพัฒนาไปถึงไหนเฮาก็ต้องปรับเฮาก็ต้องหับหู้พองก่อนเฮาหับหู้เนี่ย
ชีวิตเขาก็จะมีความสุขเพราะว่าเขาปรับสถานการณ์เปิ้นบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นได้เหอธรรมะว่าเฮาอยู่กับปัจจุบันในขณะนี้เปิ้นพัฒนาอย่างใดเปิ้นไปถึงไหนอย่างใดเฮาก็ต้องพัฒนาเฮาก็ต้องปรับโตเก่าของเฮาเนี่ยนั่นแหละเปิ้นถึงบอกว่าถึงจะเป็นคนเฒ่ามีอายุแต่จิตใจยังหนุ่มจิตใจยังสู้ยังแข็งแรงอยู่พอคนเฒ่าบางคนเนี่ยโอ้ยเป็นกระฉับกระเฉงเป็นโอ้ยช่วยกันเจ้านี่นั่นเป็นคือเป็นหู้จักปั๊บโตเก่าเข้าก็เหตุการณ์ปั๊บโตเก่าเข้ากับเหตุการณ์ไหนมันก็เลยอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเหตุการณ์นั้นได้ยอมรับได้พอสังเกตบัดเดียวเนี่ยคนเฒ่าสมัยบัดเดียวนี่พอต้องโทรศัพท์นี่สไลด์กันนะ ลุนสไลด์กันนะใจโทรศัพท์กันเป็นใจโทรศัพท์จามโทรเข้าโทรออกได้นั่นสมัยแต่ก่อนมันมีที่ไหนสมัยบัดเดียวมีพ่อมดนี่แหละถึงบอกว่าโลกของเรามันพัฒนาขึ้นไปติ๊กวิวัฒนาการขึ้นไปติ๊กเฮาก็ต้องพัฒนาจิตใจของเฮาผสมประสานกันเข้าไปประเพณีดั้งเดิมของเฮาก็เก็บไว้เฮาก็ยังใจอยู่แต่เอามาปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์เนี่ยแล้วก็เฮาจะเป็นคนตีตันสมัยตีตันเหตุการณ์แต่บ่ใจว่าล่ำไปแหมเอาหมอกปล่อยปอสมโคนของเฮาตามอัตภาพของเฮาตึงวันค่ากองชีพมันสูงการใช้จ่ายมันก็หนักสมัยแต่ก่อนเนี่ยเก็บพักเก็บไม้ตามโห่ตามห้าวนี่กินได้แล้วตื่นเจ้ามาก็เอาไปตื่นเจ้ามาไปใครใดพักยอดปลายแบบปุ่นตื่นเจ้าหน่อยไปเก็บพักเก็บไม้ตามข่างโห่ข่างเฮาตามโซนเอามากินมานี่พออยู่พอกินสมัยบัดเดียวนี่อายังก็ซื้อเฮกูสิ่งกูอย่างเคยมีนะสลายญาติโยมพักป้อมต้นเนินเป็น5 บาท10 บาทพักกำปืนนี่ต้นเดียวจะมาใส่ตาเนี่ยเกิดพอแต่ของกูสิ่งกูอย่างมาเดียวมันเป็นราคาแต่เฮาต้องใจมันใจเงินใจทองมันคุ้มค่าจะไปใจสินเปิงจะไปใจแบบสุรุ่ยสุร่ายเกินโต50จ่าย20หา50จ่ายเป็น100มันก็เป็นตุกเฮาอันใดอดออมได้เฮาก็อดออมเอาอันใดที่ประหยัดได้เฮาก็ประหยัดไปเพราะอย่างน้อยอันใดที่เฮาตามบ้านตามจ้องพอมีทูๆไทยๆกินไปอันหยังเฮาก็ทำไปมันก็มีชีวิตแบบพอเพียงแบบครอบครัวที่อบอุ่นปลูกผักปลูกไม้หาปูหาปลากินมันก็ค่อยเป็นนี่การใจชีวิตมีความสุขแบบอบอุ่นมีอย่างห้องกินกันโตยกันกินไปก่อนเฮาไปโลนโตยครับของตีบ่เป็นเริงเดี๋ยวก็อันนั้นมาเดี๋ยวก็อันนี้มาเดี๋ยวก็อันนั้นมันก็ใครได้ตาหันกับตัณหาเกิดมันไปป่อหิตะใดหาตะใดป่อไปกู้ไปยืมไปเป็นหนี้เป็นสินเป็นแหนม
เดือดร้อนปมาโทงบ่มีก็เดือดร้อนข่าฟันกันตีตบตีกันสารพัดสารเพเฮาจ่ายปอหู้โตว่าเฮามีลิมิตเต่าอีกเฮาจะจ่ายเหอะมันถึงต่ออันเต่าอีกนี่เฮาต้องมีกฎเกณฑ์ต้องเอาใจตนเอาชนะใจของเฮาเนี่ยเหอะมันใหญ่จะไปตามใจโตเก่าใครได้อันเนี้ยต้องได้ใครได้อันนั้นต้องเอาอิดไผ่อิดโตเก่ามีก็ต้องไปหาต้องไปยิบไปยืมเฮาก่อยเป็นก่อยไปมันของนอกกายสทาญาติโยมปัจจัยสี่กูสิ่งกูอย่างสิ่งแวดล้อมสิ่งรอหูรอตามีเยอะแยะมากมายแต่เฮาก็บ่ต้องไปลนโตยให้กูอย่างเอามามันใจประโยชน์อย่างใดก็มันใจประโยชน์ใดหรือจำเป็นต้องใจเฮาก็ตัดสินใจเอาตึกต้องเอาบ่ใจว่าโทรศัพท์อันนี้รุ่นใหม่มาใหม่ราคา 40,000 ปลายต้องเอาหือได้บ่มีเป็นหยังยืมนะแล้วถามแต่ไอ้โทรศัพท์รุ่นเก่าๆไอ้มันโทรเข้าโทรออกได้มันก็ใจได้แต่เฮาไปโลนโตยวัตถุโลนโตยสิ่งของถึงบอกว่าตาหันก็ตัณหาใครได้ใครมีหันเปิ้นมีก็ใครมีเหมือนเปิ้นใครโอดเปิ้นลดราคาหลายล้านโอ้ยหันข่าววันนั้นสทาญาติโยมตัวปีพอข่าวราคาหลาย10 ล้านเอามาจากเมืองนอกขับมาปิ้วอย่างก็จะโหลดเนี่ยไปถึงปุ๊บจนกระรถบ้านเฮาโครมเดียวต้องเอาเศษเอาไปขายพิเศษเล็กอะเวลาซ่อมเวลาประกันต้องไปตรงเมืองนอกมันเป็นอย่างนี้เอาหมอกปอให้ปอดีหมอกปอโคนเป็นมีใจเฮามีใจก็ดีละไม่ต้องไปโลนโตยเป็นเหกูสิ่งกูอย่างเป็นหนี้เป็นสินเป็นมาโทงบ่มีพัดไปพัดมาพัดก็บ่ได้กันตบตีกันบางคนก็ยิงกันด้วยเงินบักกี่บาทเอาชีวิตมาทิ้งมาขวางหันแล้วมันก็น่าอนาถใจเนี่ยศรัทธาญาติโยมฟังแล้วลองเอาไปกึดพอว่ามันก็เป็นอย่างแต่ตึงวันสังคมตึงวันนี่สังคมตึงวันนี่มันชิงดีชิงเด่นกันพอให้พอดีกันเพราะอะไรอย่างเพราะความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่นทั้งที่โตเก่ามีบ่มีบ่ฮู้ก็ทำไปโดยตามเป็นไปกันเป็นใดเป็นดีเป็นบุญเป็นกุศลของเปิ้นเพราะว่าบุญเก่าเปิ้นมีเปิ้นถึงได้รวยเปิ้นถึงได้หิหามก้าหมานเปิ้นถึงได้มีเงินมีทองก็บุญเก่าเปิ้นสั่งสมเอาไว้มันมีแต่เฮาเนี่ยมันคอยไปอิจฉาคอยไปว่าคอยไปมุ่ยปากใส่เปิ้นก็เพราะอะไรอย่างเพราะกรรมเก่าของเฮาเนี่ยเพราะว่ากรรมเก่าของเฮามันไม่ได้สร้างความดีไม่ได้สร้างบุญบารมีอะไรอย่างเอาไว้เลยเกิดมามันก็เป็นตุกเป็นจนอยู่เนี่ยเกิดมาก็มาคอยแควะคอยว่าคอยอิจฉาตาห้อนเปิ้น
มันก็จะเป็นอย่างเอี้ยก่อนเฮาบ่พัฒนาจิตใจก่อนเฮาบ่เปลี่ยนแปลงจิตใจโตเก่าถึงบอกปีใหม่ปีหวานแล้วเฮาเคยเยะอย่างที่มันบาดีบาดักเฮาเป็นมาไหมบาเดียวเฮาแก่โตลงแล้วเนอะจะทำคุณงามความดีจะสร้างบุญบารมีเอาไว้พบเอาเป็นหน้าแสงนำต่างไปสู่พบหน้าพบในจะเกิดเป็นอย่างได้เฮาบ่ฮู้แหละเพราะกรรมของแต่ละคนมันบ่เหมือนกันเนาะไผสร้างกรรมอันใดไว้กรรมนั้นมันก็ได้อย่างอันน่ะมันต้องหนีบ่พ้นแต่อย่างน้อยเนี่ยเฮายังมีบุญบารมีติดชีวิตของเฮาติดดวงวิญญาณข้ามภพข้ามชาติไปได้นี่แสดงว่าบุญเก่าเฮามีก่อนบ่มีสะเบงติดโตเฮาไปยามตายไปแล้วเนี่ยบ่มีบุญบารมีในชาตินี้และชาติเก่าเปิดที่จะเปิดที่จะเป็นแสงนำต่างเป็นสะเบงนำต่างของเฮาเนี่ยพอเฮาตายไปแล้วเฮาก็บ่มีอันหยังติดเนื้อติดโตไปโตยเลยอย่างน้อยก็เฮาได้สร้างคุณงามความดีในชาตินี้ไปเฮาตายไปไผจะทำบุญหือบาททำบุญหือยังได้ก็ตามเฮาได้ทำบุญไว้แล้วเฮามีสะเบงไว้ปลายหน้าแล้วนั่นเวลาตานโกเข่าเพิ่นบอกว่าตานหาไผตานหาเจ้ากรรมนายเวรตานไว้ปลายปากหน้าน่ะตุเจ้าเพิ่นกล่าวมาของหมู่นั้นก็เป็นอาหารติดเป็นของละเอียดไปรอเฮาอยู่ตั้งบนไปเป็นสะเบงเป็นแสงนำต่างเราไปสู่ภพภูมิที่ดีในบรรปลายชีวิตคนเฮาวันแก่ลงมันแก่ถึงวันหนึ่งวันบ่ฮู้จะตายวันใดวันหนึ่งบางคนกำลังหันกันอยู่เผื่อกำเดียววันสองวันตายแล้วมันเอาแน่นอนบ่ได้กับชีวิตของคนเป็นถึงบอกว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตในแต่ละวันบ่ใจว่าโอ้ยยังหนุ่มยังแน่นยังบ่ตายตัวก่อนล้านที่เป็นขายโฮมศพเป็นไม่ได้เอามาว่าขายเฉพาะคือคนแก่ตายเนาะเป็นไม่ได้บอกตัวเล็กตัวน้อยแหละเอ็กเราอ่อนไม่ยิงพอใจคนรวยคนจนคนผอมคนโอนตายได้ทุกเวลาก็เอามึงกันเดียวมันเอาไปละบัดตั้นอย่าไปตายเหรอนั่นยิ่งหนาวคนเฒ่าคนแก่นี่ตายนอนรับตายแข็งกึ่งดึงเนี่ยนะด้วยความหนาวด้วยความเย็นมันเอาแน่นอนบ้านไหนสัทญาติโยมเฮาเนี่ยจะไปลาสาจะไปประมาทมันทำบุญสั่งสมบุญเอาไว้เล็กๆน้อยๆเอาทำไปบุญอะไรอย่างก็ตามก็ตุเจ้าก็บอกก็บุญก็ตั้งก็บ่มีเนี่ยจะไปเข้าใจผิดอิมปออีแม่ทั้งหลายการทำบุญเพียงแต่ว่าเฮายกมือโถมโหตั้งสัจจะอธิษฐานปนแห่คนตามามงปออุ้ยแม่ปออีแม่อยู่บ้านไปบ่ได้เนาะตั้งก็มียกมือโถมโหตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาสาธุตัวเนาะนั่นบุญก็เกิดขึ้นแล้วบุญเกิดขึ้นอย่างไรก็บ่ได้เอาตั้งไปใส่ว่าต้องเป็นการเข้าใจผิดบุญเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำบุญแต่เราบ่พร้อม
นั่นคือบุญเกิดจากใจตรงกันข้ามกันนะตรงกันข้ามตรงว่าบางคนนี่ก่อนจะทำบุญนี่พอซ้ายพอขวาพอหน้าพอหลังมีไผพอก็มีช่างกล่องก็บางคนก็เดี๋ยวจะทำบุญนะไปตั้งกล่องหือกำเนอะไปถ่ายรูปหือกำเนอะนั่นอันนี้ก็บ่ได้ว่ามูลี่ไผนะบ่ได้ไปว่าไปพอให้พอดีเปิ้นอันนี้มันส่วนลมโดยลมตีหันมาแต่ดูความตั้งใจจริงเปิ้นก็มีแต่ไอ้ประเภทสร้างภาพมันก็มีอันนี้โดยลมแล้วเขาบ่ได้ว่าไผออกโตให้ก่อนก็เดี๋ยวโทรลงมาตุเจ้านี่แนมคนนั้นคนนี้บ่ได้จื้อบ่ได้บอกบ่ได้ว่าไผแต่เต่าตีหันมาเดี๋ยวจะถ่ายรูปเนี่ยพอซ้ายพอขวาไปถ่ายรูปเปิ้นเอิ้นคนไปถ่ายรูปเอาควักสตังค์มาก่อนมีคนพอนักๆหน่อยก็เพิ่มเข้าไปหน่อยใส่แล้วเนาะโอ้สาธุอย่างมันก็เป็นการดีเพิ่นก็ยังมีความตั้งใจที่จะทำบุญทั้งนี้ทั้งนั้นศรัทธาญาติโยมไม่ว่าจะทำอย่างใดจะต้องใส่ปัจจัยกูโตกับการทำบุญหรือบ่ใส่กันเนี่ยคือมันบ่จำเป็นอันนั้นมันเป็นเพียงแต่ว่าเพื่อให้เฮาเนี่ยได้สบายใจหนักขึ้นมีความมั่นใจมันหนักขึ้นมั่นใจอย่างไรเฮาใส่บาตรปุ๊บบางคนนี่ตัวเจ้ากำลังปั่นป้อนมาบาตันจะใส่บาตรมาตันสักกรรมก็เดี๋ยวรอก่อนยืนรอเป็นปั่นป้อนอย่างเสร็จทำอย่างก็มาใส่ใหม่มันบ่จำเป็นศรัทธาญาติโยมเพียงแต่ว่าเฮาก็เฮามีความตั้งใจเฮาจะใส่หลังใส่ก่อนใส่หน้าใส่อย่างใดเฮาก็ได้เพราะว่ามีความตั้งอกตั้งใจแล้วบุญมันเกิดจากใจโตของเฮาแล้วเกิดจากความตั้งใจของเฮาก็ได้บุญได้กุศลบุญเกิดแล้วแต่เฮาได้รับปอนได้หยาดน้ำไปอันนั้นคือเป็นห้องว่าคือมันแน่นอกแน่นใจแห่งกรรมหนึ่งนี่มันเป็นอย่างคนบ้านเฮามันเป็นอย่างอันดูสังเกตพอคนตั้งเหนือเฮานี่ชอบให้ตู้เจ้านี่สัมโมยาวสัมโมอันหยังก็คือปั่นป้อนยาวๆแล้วก็อันหยังที่มันได้เจือนอกจืนใจที่จริงแล้วอย่างที่บอกก็คือมันทำให้มันแน่นอกแน่นใจบ่ได้ก็เป็นกล่าวจะกล่าวก็ได้บ่กล่าวก็ได้เพียงแต่ว่าที่กล่าวไปศรัทธาญาติโยมเป็นพอเป็นห้องว่าภาคภูมิใจใจโป้งป้องขึ้นมาใจมันปองขึ้นมาว่าสะใจเนาะวันนี้ได้ทำบุญไปแล้วตูเจ้าเป็นปั่นป้อนโมนปั่นป้อนยาวนะลองพอภาคตั้งภาคกลางขึ้นไปเนี่ยลองเอาใส่บาตรใส่อย่างไปปุ๊บมี 3-4 คำอายุวันโนสุขังพลังไปละปุ๊บบ้านเฮานี่โปดเอวังหนตุสัมปติคาอิมินาปุตตะไปยาวจากแม่น้ำต่างหากตุเจ้าปออิดเนี่ยไปป้อนี่เขียนจือมาให้โป้ได้ปานหาคนนั้นคนนี้โอ้ยธรรมโมสังโฆยาวเป็นหางว่าวเนี่ยกันเอาศรัทธาญาติโยมลองมาฟังว่ารักความจริงเป็นอันมันอยู่ที่ความเจอและก็ความภูมิใจทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าเฮาได้ตั้งใจแล้วที่จะทำบุญเฮาจะต้านไปอย่างใดพระจะกล่าวบากล่าวปัญญาอย่างใดบางครั้งก็ความรวดเร็วพอมีคิวยาวหรือปัจจัยได้ก็ตามบุญกุศลมันเกิดขึ้นแล้วก็ไปถึงที่เฮาได้ตั้งใจเอาไว้เพราะว่าอย่างเว
เวลาเราทำกับข้าวกับป๋าวันนี้จะใส่บาตรวันนี้วันเกิดจะใส่บาตรหาเจ้ากรรมนายเวรให้หน่อยนั่นเฮาเกิดแล้วแค่เฮาเกิดว่าจะใส่บาตรจะต้านไปหาเจ้ากรรมนายเวรเกิดจากบ้านแล้วเพื่อตู้เจ้ามาเพื่อตู้เจ้ากล่าวแห่งกรรมหนึ่งวันนี้วันเกิดค่อยจะต้านไปหาเจ้ากรรมนายเวรพอเกิดแม่เกิดตู้เจ้าก็เกินเหือแห่งกรรมหนึ่งนี่บุญเกิดจากใจเขาแต่บานแล้วมาได้บุญได้ปอนจากตุเจ้าพระเนรนี่แห่งกรรมหนึ่งมันเกิดความสะใจเกิดความอิ่มใจเนี่ยรักความจริงสลายญาติโยมแต่หลายการทำบุญคือเฮาเพียงแต่เฮาตั้งอกตั้งใจมันอยู่ที่ใจของเฮานั่นแหละตั้งอกตั้งใจทำไปเถอะมันต้องไปเลิกว่าตัวเจ้านี่ปั่นป้อนสั่นบ่าวตัวเจ้านี่ปั่นป้อนยาวมอนเป็นถึงหมดเลยโคตรเงาสักกะลาด คนมาหมด ก็กันถึงเรื่องการทำบุญการปีใหม่ปีหวานแล้วเฮาพัฒนาจิตใจพัฒนาปรับอารมณ์ปรับไม่เสร็จของตัวเก่ามันพัฒนาขึ้นจะไปงมโคงจะไปเป็นกฎในกาลาโดยบ้าหับหู้อย่างเวลาเป็นนำสิ่งใหม่ๆเป็นเสนอสิ่งใหม่ๆยังคนรุ่นใหม่เพราะประเดี๋ยวนี้สังเกตพอบ่ว่าปอหลงบานหรือว่าตุเจ้าอาวาสประเดี๋ยวเป็นเอาวัยรุ่นเอาแต่รุ่นหนุ่มตึงหมดเอามาคืนเพื่ออย่างเพื่อห้องหับกับสถานการณ์ห้องหับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาได้ที่จะเข้ามาจะได้ง่ายจะได้พัฒนาจะได้มีความก้าวหน้าเจริญขึ้นไปแฮมสังเกตว่าตุเจ้าก็เดียวตุเจ้าอายุตะเอียดเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะไปฟังดูถูกสลายญาติโยมเพราะประเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอี้มดเพราะอย่างตุเจ้าประเดี๋ยวต้องพัฒนาต้องแข่งขันกันแข่งขันไม่ใช่ว่าไปชิงดีชิงเด่นแข่งขันตีจะพัฒนาเพราะว่าเราอ่อนรุ่นใหม่มันคล่องแคล่วว่องไวสมัยแต่ก่อนตุปูตุปอก็ถึงจะเอามาเป็นเจ้าอาวาสจะทำอย่างที่กรรมการไปตั้งใดหมดห้องกรรมการมาไปพิมพ์อันนี้หน่อยแล้วไปนิมนต์อันนั้นหันหน่อยแล้วจะสร้างอันนี้มันเป็นอย่างมันบัดตันตุปูตุปอที่อยู่วัดวาอารามก็เฝ้าวัดเฝ้าวาไปเป็นตุปู่ตุปอเป็นติเคารพนับถือตุเจ้าพระเนรรุ่นลูกรุ่นหลานปล่อยมูรุ่นลูกรุ่นหลานพัฒนาเพราะว่าเราอ่อนมันโหเร็วเพราะประเดี๋ยวมัน5Gมันคล่องแคล่วว่องไวมันไปสั่งงานอย่างมาปุ๊บหับงานมาปุ๊บไม่ต้องไปจ้างไม่ยังมานั่งพิมพ์คอมเลยปุ๊บกำเดียวออกมาแล้วนี่จะนิมนต์นะมาเอาใบนิมนต์มาจะนิมนต์ใบบ้องใบมาพิมพ์ปุ๊บออกใบนิมนต์ได้แล้วนี่จะมีงานวัดกะจะทำอันนั้นอันนี้ตุเจ้าพระเนรทุกมนต์แต่งดอกกะมัดผ้ากะจัดสถานตีกันรวมกันปุ๊บเสร็จแล้วนี่ถึงบอกว่าเราอ่อนบัดเดียวมันไฟแรงแล้วก็เขาเฮนหู้มาเขาพัฒนาไปติ๊กเป็นพัฒนาไปแล้วก็เป็นสามารถเป็นผู้นำที่คล่องแคล่วว่องไวได้พอหลงบ้านเหมือนกันพอหลงบ้านบัดเดียวนี่ก็ส่วนมากจะอายุน้อยทุกมนเพราะว่าทำงานคล่องแคล่วมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางสามารถนำมาเป็นผู้นำได้ก่อนเอาคนเฒ่าคนแก่ก็คุขะนาโมกันอยู่หันนี้
จะไปไหนเถอะโอ้ยไปไหนเถอะโอ้ยเอามือลุนตะลุกนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ เนี่ยเอามามาเป็นตะกินนะกะศรัทธาญาติโยมเอาไว้เป็นข้อคิดปีใหม่ฟ้าใหม่มาแล้วพัฒนาจิตใจกันขึ้นไปอันใดที่ว่ามันจะดีไปตั้งหน้าอันใดที่ว่าผ่านมาแล้วมันยังอยู่ที่เก่าเฮาก็พัฒนากันไปพัฒนาจิตใจโดยเฉพาะในจิตใจของคนนี่ต้องพัฒนาขึ้นมาก่อนแล้วก็มาพัฒนาตั้งนอกพัฒนาจิตใจของตัวเก่าให้มันดี เดี๋ยวชมท้ายรายการเราจะเปิดสายหน้าไมค์ศรัทธาญาติโยมได้มามามาตักมาตายวันนี้ฟังแล้วเป็นยังได้พองนี่เดี๋ยวชมท้ายรายการแหมสักเกินชั่วโมงเดี๋ยวจะเอานิทานกล่อมมาเล่าสู่ศรัทธาญาติโยมฟังสักเกินชั่วโมงแล้วก็จะเปิดสายหน้าใหม่ไปที่กำลังเข้ามาฟังใหม่ฟังดังคืนใดก็ตามก็จดเบอร์โทรเอาไว้จดเบอร์โทรเอาไว้เนอะหาสมุดปากกามาหรือว่าไผมีเบอร์โทรแล้วก็เกมโทรเข้ามาเกมกดแล้วก็โทรเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์เนอะก็ตอนนี้ไปฟังโทรมาเตอนะ อยู่คนเดียวแล้วก็มันหับบัดตันเดี๋ยวก็พุดเกิ่งพุดกลางใช่ไหมสติสตางแตกหมด ก็เดี๋ยวเปิดสายหน้าไม้แล้วเนอะก็ค่อยโทรเข้ามามามาหือกำลังอกกำลังใจกันวันนี้ตั้งใดหนาวพองเนี่ยวันนี้ตั้งใดห้อนกันปกติกันนี่แต่ต้องปัดสร้างนี่เมื่อเจ้านี่ไปออกไปกุมบาทต้องกุมผ้าต้องไอ้ห่มผ้าไปโตย อากาศมันเย็นสลายญาติโยมเมื่อเจ้านี้17 องศาตีอำเภอป่าซางไปกุมบาทเมื่อเจ้านี่ยังยินสั่นพับเหมือนกันแต่ตอนนี้ตามบนดอยบนเขานี่บางตีก็ลดลงมาก็ยิ่งหนาวหรือเก่าก็ยังได้อย่างหนึ่งก็ไปลืมสุขภาพร่างกายเวลานอนก็ห่มผ้าห่มนี่ปิดหน้าอกปิดหน้าต้องเอาไว้พองเพราะอากาศมันเย็นสมเตอร์รับเพิ่มไปรับแล้วก็ลืมตื่นขึ้นมาแข่งกดบก ร่างกายของเราเพราะอากาศมันเย็นนะศรัทธาญาติโยมมันรับไม่เคยตื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ก็นอนรักษามันดีเมื่อก่อนป้าเอาไปได้กูตีกูต่างก่อนเครื่องยนต์ลุกต่อมีรถได้มาก็ต้องไปไหนบ้าได้ร่างกายคนเฮาเหมือนกันเฮาใจงานใจการมันมาหลายปีแล้วใจการใจงานมาหลายปีดีดักมันก็พุก็ก่อนไปตามกาลเวลาเพิ่นถึงบอกว่าสังขารคนเฮามันบัดเตงแต่แน่นอนมันยอมพุพังย่อยสลายไปตามกาลเวลายิ่งเฒ่ายิ่งแก่มาปุ๊บเอาละก่อนบ่พอหรือว่าดูแลสุขภาพร่างกายโตเก่าเริ่มมาละอดแอดเจ็บเข่าอ่ะกงโกยจะลุกเติงก็ตะลุกโอ้ยเนาะเนาะ
นี่แหละเป็นห้องว่าโลกคนเฒ่ามันเป็นไปตามกาลเวลาในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็ต้องพยายามรักษาดูแลมันรักษาดูแลสุขภาพตัวเก่ากินของอะไรอย่างก็ตามกินก็ที่มันช่วยบำรุงร่างกายของเฮาได้กินยาหนักล่ำก็บดีลูกกินยาหนักล่ำมันก็ทำให้เฮาบางคนก็ดื้อยาไปเหมันมีตึงคุณตึงโทษเพราะฉะนั้นแล้วอย่างตุปีนี่ตึงวันนี่ก็ต้มยาสมุนไพรเนี่ยเจ้ามาก็กินแก้วนึงก่อนนอนก็กินแก้วนึงก่อนออกไปข้างนอกก็กลางวันก็กินนะกินน้ำอุ่นน้ำร้อนน่ะมันดีแล้วกินน้ำอุ่นน้ำร้อนมันทำให้เลือดของเฮาอากาศข้างนอกมันเย็นเลือดของเฮามันก็จะกระจายพอโดนน้ำร้อนไปมันบักเกาะเป็นก้อนเป็นกลุ่มเลือดมันเดินตามร่างกายของเฮามันไปกระตุ้นเลือดให้มันเดินก่อนเลือดมันเดินดีร่างกายของเฮามันก็จะมีภูมิต้านทานร่างกายของเฮาจะเคลื่อนไหวคล่องแคล่วเนี่ยกินน้ำอุ่นกินน้ำอุ่นธรรมดาก็ได้ตื่นเจ้ามาก็เอาน้ำอุ่นกินเนี่ยอย่างน้อยมันช่วยให้ร่างกายของเฮาได้อบอุ่นร่างกายภายในของเฮาได้อบอุ่นได้ตัวปีก็กินกูเจ้ากูแรงแต่อันนี้จะเพิ่มสมุนไพรไปสมุนไพรบ้านเฮานี่แหละข้างโหข้างเฮานี่แหละอันอย่างที่มันเป็นว่าเป็นยานั้นยานี่ก็เอามาใส่กับต้ม มันก็เลยสุขภาพมันก็เลยบ่ใครเป็นอย่างก็เป็นเรื่องสุขภาพสถายัดอยู่บ่ใจว่ามาโอดมาอ่างโตเก่าตั้งแต่ปอของตุปีอ้ายของตุแม่ตุแล้วก็โตตุปีนี่บ่เคยได้เข้าโรงพยาบาลว่าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ความดันเบาหวานอะไรอย่างบ่เคยถามหาตึงวันเลยก็เตียวของแคลวองไวบ่เจ็บบ่ปวดบ่ไข้แม่ตุปีนี่80ปลายก็ยังโตได้ยังเนี่ยแต่บ่เคยเป็นอะไรอย่างปุ่นปีปลายหมดอันหมอปนัดไปเฮ็ดเตอ ไปโกรธสุขภาพก็ปกติมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งเป็นบุญอย่างที่เฮาบ่มีโรคภัยไข้เจ็บปอตูที่เป็นเสไปนั่นก็อันนั้นก็บ่เคยเป็นอันหยังเลยเหล้าบุหรี่ก็บ่สูบบ่กินก็แข็งแรงแก่โตมากก็ตายแบบธรรมดาไปบ่มีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวถือว่าโชคดีเนี่ยก่อนเฮามันดูแลสุขภาพร่างกายใส่ใจมันให้หน่อยนะมันจะแก่แล้วจะมันเตะไปตามนี่มันก็ถูกแต่ว่าเฮาก็ต้องดูแลตัวเพราะอย่างน้อยมันก็จังได้ยืดไปให้หน่อยนะอย่างน้อยมันก็ทำให้เฮาสบายใจจะมาปล่อยมันเจ็บปวดบัดจะมันเตะตายก็ฟังยังก็เล่งมันก็ถูก แต่ว่าตอนเฮาอยู่เนี่ยมันทรมานเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพร่างกายกันตัว เอาล่ะสถาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ทุกปีได้นำเอานิทานก่อนมาเล่าสู่เป็นคติเตือนใจของสถาญาติโยมได้นำไปคิดนำไปบอกกล่าวหรือไปเล่าเป็นนิทานให้เราอ่อนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ฟังก็ได้ลงก็มีอยู่ว่ามีครอบครัวหนึ่งพ่อชายคนเนี่ยมีเมย์ด้วยกันอยู่4 คนนะ
อยู่ร่วมกันหั่นนะปัจจัยคนนี้มีเมตั้งหมด4คนอยู่ในครอบครัวเดียวกันเมคนหนึ่งเมคนแรกนี่นะคนที่หนึ่งนี่ปัจจัยคนนี้หักที่สุดไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตามอกตามใจตลอดใครได้อะไรยังก็หามาให้กูสิ่งกูอย่างอันนี้เมคนแรกส่วนเมคนที่สองอันนี้ก็หักเหมือนกันเมคนที่สองนี่ก็หักเหมือนกันเขาก็ทำกูสิ่งกูอย่างเปอร์เมคนที่สองนี่แล้วไปไหนมาไหนก็จะแวะเวียนไปหาเมคนที่สองเหมือนกันเสมอภาคกันส่วนเมคนที่สามอันนี้หักลองลงมาหน่อยหนึ่งแต่ก็บ่ปล่อยปะละเลยหักลองลงมาหน่อยก็ดูแลเอาใจใส่ก็พอให้พอดีแต่ก็ไปแวะเวียนไปมาหาสู่อยู่เหมือนกันนะอันนี้คนที่สามส่วนคนที่สี่คนสุดต้องคนใต้ปัจจัยคนนี้บาเกยหักเมคนที่สี่เลยบาเกยสนใจบาเกยดูแลบาเกยเอาใจใส่บาเกยไปมาหาสู่แม้แต่จะกึดเติงหาก็ยังบ่มีเนี่ยฟังให้ดีเมสี่คนก็ปัจจัยคนนี้3คนแรกนี่หักม้นแก้วตาดวงใจส่วนคนสุดใต้ตึงบ่สนใจเลยปล่อยเลยตามเลยบ่ได้สนใจว่าจะอย่างใดแม้แต่จะกึดตรงจะแวะเวียนหาบ่มีเลยคนสุดใต้เขาก็อยู่ใจชีวิตอยู่กันมาเรื่อยๆมีอยู่วันหนึ่งปอใจไปทำความผิดร้ายแรงยังก็บ่ฮู้ไปทำความผิดร้ายแรงโดนตำรวจยับปอใจคนนี้นะโดนตำรวจยับไปปุ๊บเอาไปติดขอติดตารางขึ้นลงขึ้นศาลสุดท้ายมาปุ๊บศาลตัดสินให้ประหารชีวิตปอใจคนนี้ให้ประหารคำสั่งถูกประหารละ4คนจะอยู่กันอย่างใดปอใจคนนี้อยู่ในขอกึดขึ้นได้มีเมอยู่4คน3คนแถมคนเนี่ยบ่กึดเติงหาหรอกมีเมอยู่ตั้งหลังไหนๆก็จะตายแล้วก็เลยไปต่อรองกับนายเวรไปขออนุญาตจากศาลไหนๆข่อยก็จะตายแล้วขอไปลำลาเมที่บ้านหน่อยได้ก็ขออนุญาตเถอะแล้วก็ปีกมาแล้วก็มาประหารชีวิตจะยอมตายโดยความเอ็นดูศาลก็เลยอนุญาตเธอไปเยี่ยมภรรยาหรือว่าไปเยี่ยมเมที่บ้านพอไปถึงบ้านปุ๊บไปปะเมคนแรกไปหาเมคนแรกก่อนเพราะเป็นหักหนักดูไปถึงปุ๊บก็ไปกอดเมคนแรกแล้วก็ถามสารทุกสุขดิบเราเหตุการณ์อะไรต่างๆเมคนแรกฟังว่าจะตายแล้วเนอะเป็นจะประหารแล้วเนอะจากนั้นประชาชนคนนี้ก็เลยถามว่าถ้าค่อยตายถ้าปีตายแล้วถามคนแรกนะถามเมคนแรกถ้าปีตายแล้วเฮาจะเยะอย่างใดเฮาจะอยู่อย่างใดถามเมคนแรกก็ได้ฟังอันปุ๊บฮู้ว่าโพจะตายเพิ่นจะเอาไปประหารแล้ว
ก็โดยก็ตอบโดยความโดยเสียงที่เย็นชาตอบง่ายๆเลยถ้าปีตายความสัมพันธ์ของเรามันก็จบกันไปง่ายๆถ้าเธอตายเราก็จบกันไปนั่นเป็นง่ายดีทั้งนั่งดีประตูประจายนี้หักหนักหักหนาหักก่อนเปิ้นกันเดียวก็โทรมาเนอะอันขออนุญาตวางสายก่อนตอนนี้เพราะว่ายังบัสะดวกครับก็เดียวก็หับใหม่ก็เดียวก็โทรมาเดี๋ยวนิทานมันจะปุ๊ดตอนไป เมตีสองเมตีคนแรกเนี่ยหันเนอะ เมคนแรกตอบโดยความเย็นชาว่าถ้าเธอตายเราก็จบกันไปเต้าอันแหละพอใจได้ฟังเมยิงคนแรกเมคนแรกเธออีกเหมือนสายฟ้าฟาดลงมาเปี้ยงกลางอกกลางใจบันนึกบ่ฝันว่าจะได้ยินคำนี้ขึ้นมาฟาดเปี้ยงลงมากลางอกกลางใจพอใจคนนี้รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจอย่างยิ่งแล้วก็ยังนึกว่าหลงหักคนผิดบันนึกบ่ฝันว่าจะได้คำตอบคำนี้ออกมาอุตส่าห์หักหนักหักหนามีอย่างก็เถิดทูนหัวมดเม4คนนี้มากตีสุดแต่ได้คำตอบตีว่ามันน่าจะเป็นไปได้ฟาดเปี้ยงลงมาเลยว่าถ้าเธอตายเราก็จบกันนั่นเป็นเฮาจะกึดอย่างใด จากนั้นประจายคนนั้นก็ทำหน้าเราห้อยทำหน้าเศร้าๆก็เลยได้คำตอบจากเมคนแรกไปแล้วจากนั้นประจายคนนี้ก็เลยไปหาเมคนที่สองก็เลยเหมือนเก่าไปหาเมคนที่สองก็เลยไปเล่าอาการเล่าเหตุการณ์อย่างต่างๆนานาว่าตัวเก่าจะโดนประหารแล้วประจายคนนี้ก็เลยถามเมคนที่สองว่าถ้าปีตายแล้วน้องจะได้จะทำอย่างใดต่อไปเมคนที่สองอันนี้ก็หักลองลงมาปอก็หน่อยเดียวกับเมคนแรกเมคนที่สองได้ฟังอย่างอันปุ๊บก็ทำหน้าตาเฉยแล้วก็ตอบแบบง่ายๆเหมือนกันเหมือนคนแรกเลยแต่อันนี้คำตอบบ่เหมือนกันมันก็ทำหน้าตาเฉยๆตอบโดยอาการ บอกว่าถ้าเธอตายฉันจะมีใหม่นั่น อันนี้ก็เจ็บนักเลยเก่าสดายาดโยมโดนฟ้าผ่าลงมา2 เปี้ยงเลยเนี่ยเปี้ยงแรกเลยมั้ยถ้าเธอตายเราก็จบกันนะ คนที่สองบอกถ้าเธอตายฉันก็จะหาใหม่หาผัวใหม่เปี้ยงลงมาธัมโมสังโฆสดายาดโยมตั้งหลายจากที่เปิ้นหักเสแห้งตีหักตีไว้ใจเป็นคนลองตีหักลองลงมาหน่อยสุดท้ายได้คำตอบตีสุดช่ำใจบอกถ้าเธอตายฉันก็จะหาผัวใหม่นั่นจากนั้นพอใจคนนี้ก็เลยได้ฟัง2 คำตอบมาแล้วก็เลยไปหาคนที่3ต่อเหมือนกันพอไปถึงไปปะเมคนที่3เราเหตุการณ์ยังฟังเรียบร้อยก็เลยถามเมคนที่3ว่าถ้าผัวตาย
น้องคนที่สามถ้าพี่ตายเนี่ยเธอจะทำยังไงต่อไปไอ้แม่ยิงคนนี้คนตีสามนี่อันนี้ยังแควนหน่อยก็ตอบว่าถ้าพี่ตายฉันจะไปส่งที่ป่าช้าว่าจะไปส่งที่ป่าเหี่ยว อันนี้ยังดีเลยยังดีละสองคนแหลกนะบอกถ้าเธอตายฉันจะไปส่งเธอที่ป่าช้านะจากนั้นพ่อชายคนนี้ก็ใจจื้นขึ้นมาหน่อย ใจจื้นขึ้นมาหน่อยยังดีหน่อยเป็นยังไปส่งไปเผาผีง่ายๆไปเผาผีที่ป่าช้าเพื่อสามคนได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วกำลังจะปีกไปหือเป็นประหารนึกขึ้นได้ศรัทธาญาติโยมนึกขึ้นได้ว่ายังมีเมย์แห่งคนหนึ่งที่เฮาบ่เคยสนใจดูแลยังอยู่แห่งคนหนึ่งปล่อยไปตามมีตามเกิดก็ไหนๆก็จะตายแล้วไปสั่งล่าให้หน่อยพ่อชายคนนี้ก็เลยขออนุญาตไปหาเมฆคนตีสี่พอไปถึงปุ๊บพ่อชายนี่ก็เล่าเหมือนเก่านั่นแหละถ้าพี่ตายเธอจะทำยังไงนั่นเราเสร็จก็ถามเสร็จไม่ยิงแล้วก็นึกบ่ใจว่านึกยาวนึกเนี่ยพอไม่ยิงคนนี้ได้คำถามมาปุ๊บไม่ยิงคนนี้ก็เลยอึ้งไปคำหนึ่งหัวโผจะตายไม่ยิงคนนี้ก็เลยตอบไปเลยถ้าเธอตายฉันจะตามไปด้วยจะยอมตายตัวพอชายคนนี้ได้ฟังขึ้นมาปุ๊บแทนที่ว่าเขาจะดีใจกำนึกเสียใจนักขึ้นไปแทนที่จะดีใจที่ว่าจะมีคนไปตายตัวคนสุดท้ายเนี่ยไม่ยิงคนสุดท้ายจะตายตัวแต่กับเสียใจพอชายคนนี้กับเสียใจอย่างหูก็ศรัทธาญาติโยมเสียใจที่ว่ามาเกิดขึ้นได้เมื่อสาเหตุแล้วมาเกิดขึ้นได้เมื่อสาเหตุแล้วโชงที่เขามีชีวิตอยู่โชงที่ว่าเขายังใจชีวิตในครอบครัวอยู่เนี่ยเขาบอกเคยหันคุณค่าของแม่หญิงคนนี้เลยบอกเคยหันคุณค่าบอกเคยหันว่ามีโตตนอยู่ในบ้านหลังนี้เลยง่ายๆว่าเบิ่งกาอย่างสักอย่างเลยปล่อยตามธรรมชาติตามมีตามเกิดไปเพราะว่าแม่หญิงคนนี้ถูกทอดทิ้งมาเมินแล้วแต่ได้คำตอบที่ว่าซึ้งใจได้คำตอบที่ว่าจูนใจกว่า3คนแรกคนแรกบอกถ้าเธอตายก็จบกันไอ้คนที่สองตอบเมย์คนที่สองตอบถ้าตายเมื่อใดก็ไปเอาโผใหม่เมื่อนั้นนะคนที่สามลงมาคนที่สามบอกเป็นยังตายเมื่อใดก็ไปส่งพระเจ้าแต่คนเมย์คนที่สี่ที่เป็นทอดทิ้งกับตอบว่าถ้าเธอตายเมื่อไหร่ฉันก็จะตายตามทั้งที่เป็นเมย์ที่ถูกทิ้งถูกทอดทิ้งพระเจ้าคนนี้เสียอกเสียใจแต่เมื่อเกิดขึ้นใดมันสายไปเสียแล้วนั่นตอนเป็นยังอยู่ตอนเป็นยังมีอยู่ด้วยกันบ่เคยหันกาหันนิเปิ้นสุดท้ายแล้วเมื่อลำลาถึง4คนเรียบร้อยไปแล้วก็เลยปิกไป
หับโตตามโตที่ได้สั่งได้ทำเอาไว้นิทานเรื่องนี้เป็นคติสอนใจให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังแล้วให้กึดตามคนเฮากูคนมีโทษประหารเหมือนกันหมดกูคนที่มีชีวิตอยู่มีโทษประหารเหมือนกันหมดโทษประหารอะไรอย่างนั่นก็คือความตายคนเราเกิดมาบนโลกมนุษย์นี่มีชีวิตกูชีวิตเกิดมามีโทษประหารหมดโทษประหารก็คือความตายนั่นถึงเวลามาปุ๊บมันต้องมาไผ่ตัดสินถึงเวลาตายหมดถึงบอกว่าคนเฮากูคนมีโทษประหารเหมือนกันหมดนั่นก็คือความตายที่รอเฮาอยู่ถึงวันนี้และถึงวันนี้กูคนบ่ว่ามีพอใจมีเมสี่คนตัวกันที่อยู่ในร่างกายของเฮาและภรรยาคนแรกหรือว่าเมคนแรกเนี่ยก็คือร่างกายของเฮานั่นเองเพราะร่างกายของเฮาเองเมคนตีแรกฟังให้ดีศรัทธาญาติโยมคนแรกคือร่างกายของเฮาเพราะว่าเวลาเฮามีชีวิตอยู่เนี่ยเฮาจะชอบบำรุงบำเรอโดยสิ่งของต่างๆใครใดอันยังก็สรรหามาแต่พอร่างกายตายไปแล้วเรียบร้อยปุ๊บเมื่อตายไปแล้วร่างกายของเฮาก็มีกาเท่ากับต้นไม้ต้นหนึ่งต่ออันส่วนเมื่อคนตีสองศรัทธาญาติโยมคิดว่าเป็นอะไรอย่างเมื่อคนที่สองก็คือทรัพย์สมบัติเพราะเวลาเขามีชีวิตอยู่นะเขาจะทำกูสิ่งกูอย่างเพื่อที่จะหามาได้ที่จะหามาให้ได้แต่พอเขาตายไปแล้วเนี่ยมันกลับแบบไปกับเขามันตกไปเป็นของคนอื่นไปนี่อันนี้เมคนที่สองเมคนที่สองก็คือทรัพย์สมบัติที่เฮาสรรหามาเนี่ยมีตาใดก็หามาโอ้ยอิดเหนื่อยล่าสักตาใดก็ตามหามากองไว้โปโตบ่ยอมกินยอมใจตายไปปุ๊บเป็นของคนอื่นไปก็เหมือนกับติบโผมันถามเมมันถ้าฉันตายเธอจะทำยังไงไอ้แม่ยิงคนที่สองบอกว่าฉันก็หาผัวใหม่นั่นก็คือไปตกเป็นของคนอื่นไปนี่ส่วนคนที่สามศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนที่สามก็คือภรรยาคนที่สามคือพ่อแม่ลูกเมญาติพี่น้องพอเวลาเขาตายไปแล้วเนี่ยเพิ่นก็จะทำบุญส่งศพทำบุญเขาส่งศพไปป่าจ้านั่นเองเพิ่นก็มาตายตัวเฮาดูพอจะมาถึงเวลาให้หอนว่อนตุกจะได้ไปถึงปุ๊บเพิ่นเผาปุ๊บปีกบ้านนี้นะนี่คือพ่อแม่ญาติพี่น้องเปิ้นฝูงภรรยาคนที่สามที่เพิ่นตอบว่าถ้าเธอตายฉันจะไปส่งเธอนั่นส่วนภรรยาคนสุดท้ายศรัทธาญาติโยมเป็นไผไปบ่ได้ภรรยาคนสุดท้ายที่บ่เคยใส่ใจดูแลบ่เคยไปสนใจบ่เคยอันหยังเลยจนลืมไปเลยศรัทธาญาติโยมลองตายมันคืออันหยังภรรยาคนที่สี่ก็คือจิตของคนเฮานี่เองจิตของคนเฮาเนี่ยศรัทธาญาติโยมเมื่อเฮาตายไปแล้วเฮาบ่สามารถเอาอันอย่างไปได้สักอย่างแม้แต่ร่างกายแม้แต่ทรัพย์สมบัติแม้แต่ญาติพี่น้องลมโตยก็บ่มี
ไปส่งถึงกับไปเฮียวท่านตึกป่องเมนมาปุ๊บปิดป่องเมนหนีปีกบานกันหมดแหละแต่คนตีสี่นี่จิตของคนเฮาเนี่ยเมื่อตายไปแล้วติดเฮาข้ามภพข้ามชาติคือดวงจิตของคนเฮาหรือว่าวิญญาณเฮานี่แหละที่เป็นว่าถอดจิตจิตของคนเฮาตอนอยู่นี่เฮาบ่ได้ไปบำรุงบำเรอบ่ต้องไปบ่ได้ไปใส่ใจดูแลลืมไปเลยแต่เวลาตายไปเป็นโตยเฮาไปข้ามภพข้ามชาติแต่ละคนส่วนมาจะละเลยบ่เคยอบรมข่มจิตบ่เคยฝึกสมาธิสร้างบุญสร้างกุศลและกว่าเฮาจะมาหู้สึกแห่งกรรมมันนึกถึงบุญตอนตายแล้วจะเอาทรัพย์สมบัติอะไรอย่างมาเป็นเสบียงเนี่ยบ่หันลงศพบ่หลั่งน้ำตาเฮาไม่ได้ฝึกจิตฝึกสมาธิฝึกสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเพื่อจะเป็นแสงนำต่างหรือเป็นแสงส่องนำต่างไปข้ามภพข้ามชาติอย่างที่ได้เกริ่นให้ฟังเมื่อตอนต้นรายการและตอนนี้เฮาฮู้แล้วว่าปัจจัยกับเมสี่คนครอบครัวเนี่ยคืออันยังคือร่างกายของโตคนเฮานี่เองร่างกายจิตใจของคนเฮานี่ในเมื่อเฮามีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครบ32ประการเฮาสามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้เฮาสามารถที่จะทำอันอย่างที่เป็นประโยชน์ที่เป็นบุญที่เป็นเสบียงจะนำต่างเฮาได้เฮามีโอกาสมากกว่าสัตว์เดรัจฉานต่างๆในเมื่อเฮามีโอกาสที่เฮาทำไปกะสั่งสมบุญเอาไว้ทำบุญเอาไว้หนักๆเป็นเสบียงติดโตบ่ใจมาฮู้สึกโตก็ต่อมือเฮาไก่ตายแล้วมันเยอะอย่างบัดตันศรัทธาญาติโยมอย่างตอนนี้ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนั่งฟังธรรมะอยู่นี่อันนี้ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเอาธรรมะเป็นตีปึงฟังธรรมะไปเป็นแสงนำส่องนำต่างไปนี่สร้างบุญสร้างกุศลอยู่ในบ้านในจองนะเพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮาฟังไปแล้วเนี่ยเฮาได้คัดเกลาจิตใจเวลาตุเจ้าพระเนนบางรูปบางตนครูบาอาจารย์บางรูปบางตนเนี่ยบางคนเพิ่นก็จะเตะธรรมบางรูปเพิ่นก็จะนำโสดมนต์นี่เฮาได้คัดเกลาจิตใจเฮาได้ฝึกจิตของเฮาบางรูปเพิ่นก็นำนั่งสมาธินี่แหละคือศรัทธาญาติโยมสร้างบุญสร้างกุศลโดยเบาหู้โตไม่ต้องไปสร้างบุญจะทำบุญเท่านั้นก็ต้องไปวัดมันบ่จำเป็นอยู่ที่ไหนก็ได้ฝึกจิตฝึกใจของเฮาให้มันสงบฝึกจิตฝึกใจของเฮามองโลกในแง่ดีฝึกจิตฝึกใจของเฮาให้มันกว้างนั่งอยู่กับบ้านเฮาก็นั่งฝึกไปสงบสติอารมณ์ไปฟังธรรมะไปตามครูบาอาจารย์เพิ่นได้จี้แนะแล้วก็นำไปใจไปปฏิบัติกับบ้านเฮาอยู่กับบ้าน
มันต้องเตอไปไหนมันต้องไปฟังธรรมะไปโดยก็ฟังแล้วก็ใส่ใจก้อนใกล้เอาสิ่งดีๆนำมาปรับใจกับชีวิตแล้วบุญกุศลมันก็จะเกิดกับโตของเราเวลาเรานอนตายไปเราก็ตายตาลับมันว่าต้องหูเป็นมาเอามือมาปิดตาเนี่ยยังโหงหันโหงนี่อยู่สันเตอร์ปิดโตเดียวยังแบบนี้มึนเพลอเลยไหมครับอันนี้โหงนักไปหน่อยก็มาปิดรอบสองเห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมันฝึกจิตฝึกใจปั๊บไม่เสร็จปั๊บชีวิตจิตใจโตเก่าเหอะมันใหม่ปั๊บเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในสิ่งดีๆว่าแต่สิ่งดีๆนี่แหละเป็นการต้อนรับปีใหม่ดีๆเอาละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็ได้ได้ได้เล่านิทานศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันฟังแล้วเป็นอย่างใดนะฟังแล้วรู้สึกว่าวันนี้ตุปีเป็นได้เข้าใจบ่เข้าใจอะไรอย่างใดโทรเข้ามาได้นะตอนนี้เปิดสายหน้าไมค์ของศรัทธาญาติโยมได้มามามาตักมาตายฟังกันเป็นอย่างใดพอฟังอยู่ตั้งใดอากาศร้อนหนาวอย่างใดรายงานกันมาบอกกันมาไม่ใช่ว่าตุเจ้ามานั่งอยู่รูปเดียวตนเดียวงอมเหมือนกันนะตุเจ้าก็งอมจางเหมือนกันนะ โทรมาเนอะเปิดสายหน้าไมค์แล้ว0826112245ก็โทรมามาฟังนิทานทุกปีวันนี้เข้าใจมากน้อยอย่างใดก็โทรกันเข้ามาระหว่างรอนี่ก็ทุกปีก็จะได้ได้ไปเรื่อยๆไผที่สะดวกก็สามารถโทรเข้ามาได้นะมาเป็นกำลังอกกำลังใจกันตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่แฮมเกิงชั่วโมงเฮาก็ยังได้ได้กันเมินอยู่เจริญปอนมาแล้วฝึกไม่ขาดเต้ามาแล้วแฟนพันธุ์แท้ภาษาลากลางมาแล้วเป็นได้วันนี้ฟังพูดรายงานอากาศก่อนเนาะเชียงใหม่นี่หนาวกว่าประซางนะเจ้า13 องศา13 องศาขนาด17นี่ยังสั่นเลยแดดเกิดล้างต้นไม้นี่มันแบบหนาวเนาะยิ่งเนื้อหาสาระเนื้อธรรมคำสอนเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยเนาะฟังแล้วเข้าใจด้วยเนาะเข้าใจดีเจ้าแล้วก็โดยเฉพาะนิทานโป่งต้นจะมาจ้างแห่จ้างแผ่ขยายม่วนฟังแล้วได้ความรู้สนุกสนานนักเด็ดเจ้าสาธุสาธุโดยเฉพาะประชายคนที่4มีเมียคนที่4นั่นน่ะคนเนี่ยคนที่4นั่นเปิ้นบอกว่าค่อยได้ไปหาเขาบอกว่าบ่มีเวลาบ่มีโอกาสจนเลยบ่ค่อยได้ไปหาสาธุนะเจ้าสาธุบุญรักษาเนอะเจ้ากับขอบพระคุณเจ้าอันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้นะฟังรายการโทรมาตลอดไปฟังอยู่ตั้งใดก็โทรกันมาเนอะรายงานกันมา0826112245ฟังแล้วเป็นอย่างใดพองเข้าใจก็หรือว่าอย่างใดก็โทรกันมามาขออนุญาตรับสายจากตั้งใดนะวันนี้เจ็บคอเจ็บคอทำไมเจ็บคอเสียว่าวันนี้ไปไม่ได้ก็วัดต้นนี้อย่างนั้นโยมจะไปตานเนี่ยกับป้นก็ไม่ได้ตานขอนเบอร์โทรป้นน้อยแล้วเจ้าตัวนี้ได้ค่ะเดี๋ยวได้รายการเนาะเดี๋ยวจะโทรไปหาเนาะจะโทรไปบอกเอาเบอร์นี้เนาะเดี๋ยวโทรปีกไปเนอะเดี๋ยวจะไปบอกวันนี้เป็นบัสบายเจ็บคอเสียงแบบนี้ว่ะใช่อ่ะ
อู้ไม่นักกัน เปิ้นชอบรูไม้นี่แหละกำโต้ยตันเหมือน เปิ้นนอนฟังอยู่เดี๋ยวนี้นะ เจ้าก็ฟังตึงวันนะตุ๊พี่ แล้ววันนี้เป็นได้ชัดเจนกันเนาะ เจ้าชัดเจนดีเจ้า อ๋อชัดเจนดีหนาวเจ้าปุ้นน่ะ เจ้าโอ้ตุ๊พี่อู้ได้ดีขนาดเลย ครับ โดยเฉพาะนิทานนี่จะเนาะ เจ้า ดีละเจ้าฟังกันไปเลยเดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวจะโทรไปหาเนอะจะโทรไปบอกเบอร์หูพอมันอยู่ในโทรศัพท์ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเบอร์อะไรอย่างเดี๋ยวโทรกลับเนอะสาธุบุญหักษาตอนนี้ตุปีเคเป็นไปเสียงเป็นเป็ดเดี๋ยวนี้เฮาดูต่างวันนี้มีไผรู้ใหม่เฮาดูต่างขนาดวันนี้เต็มตีเลย นอนฟังเนี่ยกินยาแล้วก็นอนฟังอยู่วัดพุ่นนะไล่บอกไปกินน้ำห่อเนี่ยกินยานอนนี่หลักฟังวิทยุว่าเราจะเล่าขวัญได้อย่าง ก็โทรกันเข้ามาได้นะ0826112245ก็โทรมามากันมาหือกำลังอกกำลังใจกันยังมีเวลาเหลืออยู่เนอะสรญาติโยมตั้งหลายฟังแล้วเป็นอย่างใดพงนี่ก็โทรมามากันไปเรียนติดตามแล้วก็หือกำลังอกกำลังใจกันได้เนอะสรญาติโยมไปดีละบดีลืมบดีควางกันเนอะทุกๆวันเสาร์วันติดพบกับรายการวาทธรรมกำยองกับตุเจ้ายองป่าสร้างรูป2 ตนตุปีเควัดสปุงน้อยตุปีแดงตนตีอยู่ตีวัดโมงน้อยผ่านไปผ่านมาไข่มาแอวหาไข่มานี่ก็แวะมาได้เนอะแวะมาแอวมามาจ๋ากันได้ตีวัดสปุงน้อยก็วัดโมงน้อยนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันตรง4 แยกสปุงนี่นะมาตรงแยกสปุงนี่ก็เข้ามาเลยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอยู่คนละฝั่งถนนมาได้ก็แวะเวียนมาแอวหรือจะมาทำบุญทำทานเนี่ยก็แล้วแต่ก็น้อมเจริญปอนกันได้ฝากรายการกันไว้ว่าติดตามกันไปเรื่อยๆทุกๆวันเสาร์วันติดตั้งแต่เวลา8 โมงจนถึง10 โมงโดยประมาณก็2 ชั่วโมงเต็มนี่เขาก็จะได้นำเอาปกิณกะต่างๆมามามาเล่านิทานพอเป็นเก็ตความรู้เป็นคติสอนใจเตือนใจคือเขาได้นำเอาไปใช้ในชีวิตเขาก็จะบาประมาทในการใช้ชีวิตก็ติดตามกันไปหรือว่าสนญาติโยมท่านใดพอตั้ง Facebook ติดตามตั้ง Facebook YouTube หรือว่าติดตามตั้งไลน์กลุ่มต่างๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะเป็นการกันเฮาได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาก็ได้บุญได้กุศลเฮาแชร์เอาสิ่งดีๆเป็นการเผยแผ่ธรรมะไปในตัวเผยแผ่ธรรมะไปในตัวกดไลค์กดแชร์จากคนที่เป็นบ่เคยได้ฟังเป็นบ่เคยหันบ่เคยได้ยินเป็นก็จะได้ยินได้หันได้ฟังบางคนไปตรงอกตรงใจเป็นกำลังนี่เป็นก็จะได้ติดตามแล้วก็จะได้นำไปปฏิบัติเขาก็สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยง่ายๆเป็นบุญเป็นกุศลทั้งมวลสัทญาติโยมเป็นบุญเป็นกุศลทั้งมวลเพราะฉะนั้นแล้วไผสะดวกตั้งใดฟังตั้งวิทยุก็เราสู่หรือว่าเปิดดังๆให้คนข้างบ้านข้างจองเป็นได้ยินตัวเองบ่ต้องไปออมไว้เปิดถือเป็นได้ยินเป็นการเผยแผ่ธรรมะไปพอตั้ง Facebook YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดไปนั่นหรือว่าไปกดไลค์ไปหือคนตีเฮาหักเฮาใครหือเปิ้นฟังเนี่ยแล้วก็สามารถพอย้อนหลังได้ตัวกดไปเข้าไปใน Facebook ของตั้งสถานีหรือว่า Facebook ของตุปีแดงวัดมงน้อยหรือเข้าไปใน YouTube ก็ได้พอย้อนหลังฟังย้อนหลังได้
บัดเดียวถึงบอกว่าเป็นวิวัฒนาการเป็นตันสมัยสามารถพอได้ช่องหลายช่องทางไม่ต้องมานั่งฟังหลังคดหลังแข็งอยู่ในวัดเนี่ยฟังอยู่ที่บ้านนอนฟังก็ได้นั่งฟังก็ได้เหตุการณ์ไปโตก็ฟังไปโตอย่างก็ได้ขับรถก็ฟังได้นี่หลายช่องทางสะดวกสบายสถานญาติโยมทั้งหลายก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันติดไปหลายเครือข่ายของตั้งสถานีที่เป็นหับสัญญาณไปก็ฟังอยู่ตั้งใดสะดวกตั้งใดก็ฟังตั้งนั้นก็ฝากกันเอาไว้ตัวโทรกันเข้ามาได้เนอะยังมีเวลาเหลืออยู่0826112245หรือว่ากำลังนั่งผิงแดดกันอยู่ ตึ้มพอคนผิงแดดเผาข้าวหลามมันโอ้บรรยากาศเป็นโมนบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานี่มันมีความสุขนั่งก่อเป็นห้องว่าก่อไฟเห็นก่อกองไฟเจ้ามาก็เอามือไปพิงไฟกันนั่นนั่งล้อมหน้าล้อมหลังกองไฟก็เผาข้าวหลามไปด้วย มันลำป้าพ่อมีเพื่อนร่วมโลกไงน้องหมาน้องแมวไปนั่งกันหนาวก็อยู่ เป็นบรรยากาศดีๆบัดเดี๋ยวนี้หาบ่ใครมีล่ะแต่บางพื้นที่บางต้องตีเป็นยังมีอยู่เนี่ยใครเห็นบรรยากาศเป็นอย่างอันศรัทธาญาติโยมอนุรักษ์เอาไว้ว่าแขกบ้านแขกเมืองเป็นมาหันใส่เป็นบักเกยหันไปก็โอ้เป็นว่าตังนี้เป็นอย่างอีกเป็นบ้านเป็นห้องบ้านเมืองลมเย็นคนตั้งเหนือเฮานี่เป็นเมืองบุญเมืองล้านนานี่เมืองบุญพอไปทางใดก็จุมก็เย็นมีกระเสงไข่โหมีการยิ้มแย้มแจ่มใสตักกันไปบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเผ่าพันธุ์ใดก็ตามมันก็คือคนไทยบ้านเฮาคนบ้านเฮานี่แหละบ่ต้องไปแยกบ่ต้องไปว่ากกนั่นกกนี้เหล่านั้นเหล่านี้มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละมีพื้นแผ่นดินเดียวกันอาจจะเป็นคนละเจ้าจาดแต่มันก็คือมนุษย์เหมือนกันศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นปองดองกันเอาไว้มันต้องไปแบ่งมันต้องไปว่าอันนั้นอันนี้คือกูคนเป็นมนุษย์เกิดมาโลมโลกเดียวกันต่างคนต่างก็ดิ้นรนตามหน้าที่การงานของแต่ละคนเกิดมาใจกรรมเหมือนกันหมดเศษกรรมถ้ามาเราเกิดมาได้ใจกรรมเก่าแต่เรามีกรรมดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยหลังจากที่เราได้ใจกรรมบนยมโลกต่างๆมาแล้วเนี่ยบอกว่าไผจะเคยเป็นนันสัตว์นรกมาก่อนไผจะเป็นเทวบุตรเทวดามาก่อนก็ตามพอตายจากปุณใจกรรมจากปุณเรียบร้อยเสร็จลงมาปะมาปบกันมาเป็นมนุษย์เดินดินด้วยกันนี่มาใจชีวิตใจกรรมเก่าที่มันค้างอยู่มาใจกรรมเก่าที่มันค้างอยู่ตามที่เราได้สั่งได้ทำเอาก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอให้สามัคคีกันปีใหม่ปีหวานอะไรอย่างที่มันลงเกินกันไปอะไรอย่างที่มันได้ล่ำเกินกันไปก็อภัยกันไปเฮ้มันต้องไปผูกอาฆาตกันเดี๋ยวกลายไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันตายไปก็มันอาฆาตก็เหมือนข้ามภพข้ามชาติบ่ฮู้จักจบจักสิ้นเพราะว่าจิตที่ว่าไปตัวกันนั่นแหละจิตนั่นแหละมันจะผูกอาฆาตมันก็จะฝังอยู่หั่นพอฝังจิตฝังใจไปเกิดที่ไหนไปปะกันที่ไหนก็มันไส้กันนั่นนั่น อันนั้นก็มันถึงได้บ่ฮู้ไผเป็นไผโมสเตอร์บ่ฮู้จักกันตัวก็จังกันในปอโตเข้ากระดูกดำหมดนี่มันเป็นไผนะจังหันหน้าก็จังนั่นคือเจ้ากรรมนายเวรจากที่แล้วผูกอาฆาตกันเอาไว้มันเป็นนะสลาญาติโยมมันผูกอาฆาตข้ามภพข้ามชาติกัน
ทั้งนี้ว่าไผก็บ่ฮู้หันหน้าก็จังอ่ะขนาดจื้อยังบ่ฮู้จักจังปนนี่ปนก็บ่ได้เยะหยังหือ เจ้ากรรมนายเวรกันมาปบมาปะกันในชาตินี้ก็นี่กันเพราะฉะนั้นแล้วปีใหม่ปีหวานแล้วเฮาก็ปล่อยวางปงให้อย่างที่บอกนั่นแหละที่เคยเข็ดแค้นเคยอาฆาตกันมันข้ามปีแล้วก็สู่มาอภัยกันไปเล็กๆน้อยๆก็สู่มาอภัยกันไปมันจะได้มาจองวัดล่างจองผ่านกันอันอย่างที่มันบดีก็คือมันจบไปเห็นจาดนี่ตายไปก็เฮาจะได้ไปพุทธไปเกิดไม่ต้องมีอันอย่างมาโหหาอะไรไม่ต้องมีอันอย่างที่ต้องมาภาวะพะวงเฮาไปก็จะไปด้วยดีในเมื่อเฮาหมดกรรมหมดเวรแล้วก็อย่างที่บอกเฮามีแต่จิตแต่อันจิตดวงวิญญาณของเฮาจิตใต้สำนึกดวงวิญญาณของเฮาเนี่ยที่จะล่องลอยไปพร้อมกับบุญกับบาปเท่านั้นก่อนเฮาไปผูกอาฆาตมันก็จะติดไปอันติกเพราะฉะนั้นขอสู่มาอาภัยขอโทษขอโพยกันไปนักนิดเบาหน่อยมันอยู่โซนโล่มลูกหลายปอหลายแม่ต่างการเล่งดูการเล่งดูมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นในเมื่อมาอยู่ในโซนโล่มอยู่โล่มกันแล้วเนี่ยเฮาก็ปรับจิตปรับใจเข้าหากันกระทบกระทั่งกันหน่อยเฮาก็อภัยสู่มาอภัยกันไปบ่ต้องไปถือโทษโกรธกันบ่ใจว่าเลิงคอขาดบาดตายอันหยังที่มันไล่แรงก็มันไล่แรงคอขาดบาดตายอันหยังที่เฮาช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปเป็นมนุษย์เกิดมาดิ้นรนตามวิถีทางของตัวเก่าหันไปที่ว่าเดือดร้อนตกทุกข์ใดอยากไปช่วยใดก็ช่วยเหลือกันไปแบ่งปันกันไปมันต้องมาโหงไว้มันต้องเอามาเก็บไว้ไม่ต้องมันใจลูกหลานไม่ใจอย่างอันอย่างเงี้ยไปกึดอย่างอันศรัทธาญาติโยมก่อนเฮากึดอย่างอันมันเป็นคนหันแก่โตเฮาเนี่ยมีอย่างช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปแบ่งปันกันไปแนะนำกันไปแนะนำกันไปในทางที่ดีในทางที่ควรที่ถูกบ่ใจไปจักโจรในสิ่งที่บดีอันนั้นก็ลงเหวลงดอยกับไปติ๊กเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเฮาสร้างแต่คุณงามความดีสร้างแต่กรรมดีแล้วก็สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาในช่วงต้นส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่เนี่ยเฮาก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮาก่อนไผเกิดดีทำดีเฮาก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนก็เฮาเกิดบ่ดีเกิดให้จะเอาสิ่งดีๆมันเป็นไปบ่ได้มันบ่มีสิ่งดีๆไหนที่จะมาช่วยเหลือเฮาได้เฮาต้องทำเองต้องช่วยเหลือตัวเฮาเองก่อนเฮาเกิดดีทำดีนี่ป้นมันต้องไปวิงวอนมันต้องไปบนบานศาลกล่าวความดีมันจะมาเองเฮาจะฮู้จะหันก็ต่อมือเฮาได้ถึงข้าวที่ว่าตกตุกได้ยากถึงข้าวที่เฮาหาตั้งออกอย่างบ่ได้มันจะมีอันดีๆเข้ามาช่วยเฮานั่นแหละคือคุณงามความดีที่เฮาได้สร้างแต่เฮาทำความคุณงามความดีแล้วบ่ต้องรอวันนี้ไปทำบุญมาแล้วไปใส่ตู้มา20 บาทยอดตู้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วถึงเวลาวันที่16ก็เดี๋ยวความดีจะตอบแทนแล้วเนอะมันบ่ใจนะ ใส่20 บาทแล้วไปตั้งจิตอธิษฐานขอแล้ววันที่1แล้วไปนั่งรอนอนรออยู่กับบ้านถึงวันที่16จะออกแล้วเนอะมันไปใจจ้ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องทำตัวบ่ต้องนอนรอนั่งรอวาสนามันบ่มีสตังค์ที่ไหนโต๊ะมาจากบนฟ้ามาหือเฮามาถึงกลางบ้านเอาไปใจมันก็เป็นไปบ่ได้ในเมื่อร่างกายของเฮาพร้อมร่างกายของเฮาครบ32ประการเฮาก็สามารถที่จะ
ช่วยเหลือดูแลสร้างสรรค์สิ่งอันอย่างที่มันเป็นที่ทำให้เฮาชีวิตของเฮาได้อยู่รอดได้บัดทำแล้วก็มารอลาปลอยอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้มันบ่มีหรอกเฮาก็ต้องทำใครได้ก็ต้องหาต้องทำเล็กๆน้อยๆอันยังก็ได้ตามวิถีชีวิตของแต่ละคนทำไปเถอะทำคุณงามความดีทำมาหากินกันไปตามวิถีชีวิตก่อนเฮาบ่ทำมันก็บ่ได้เฮาบ่ทำมันยังก็จังขอซื้ออันหน่อยเนาะบุญน่ะจะตายแล้วมันก็บ่มีขายก็เหมือนในปัจจัยเม4คนเพื่อจะฮู้โตก็เยอะอย่างบ่ได้แล้วจะไปขอซื้อบุญหน่อยนะจะตายแล้วเนี่ยไผขายเหมือนมันมี ไผใครได้ก็ทำเอาเองไผใครได้บุญเฮาก็ต้องทำบุญใครได้สตังค์เฮาก็ต้องไปเยะทำมาหากินไปรอวาสนารอมันตกจากฟ้ามามันบ่มีหรอกตราบใดถ้าเครื่องบินมันบ่โจงลงมาหื้อนั่นก็เครื่องบินมันผ่านหลังคาบ้านแล้วตึ้งแล้วโจงหับตังค์เลยอันนั้นน่ะมันจะลอยมาจากฟากฟ้าแต่มันจะมีอยู่ เนี่ยสาธุญาติโยมทั้งหลายไปก็โมนไปฟังไปก็พิจารณาไปตัวยังมีเวลาเหลือสัก10 นาทีมาถึง10 นาทีก็โทรกันนะยังมีหับสายสักสาย2 สายถ้าบ่มีแต่ก็กำเดียวจะไปเรื่อยๆใกล้ถึงเวลาก็จะได้ปั่นป้อนเหือสราญาติโยมกันก็ฝากกันนะสราญาติโยมฝากกันไว้กับรายการวาทธรรมกำยองตุเจ้ายอง2 รูป 2 ตนนะต่างสถานีวิทยุ 104.50 วัดฝายหินนะก็หรือว่าเครือข่ายต่างๆที่เป็นได้กระจายเครือข่ายไปฟังอยู่ตั้งใดก็ฟังกันเป็นแฟนรายการติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็ติดตามรายการธรรมะหลายๆรายการหลายๆกับครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตนแต่ละรูปแต่ละตนเพิ่นก็มีเด็ดๆมาให้ศรัทธาญาติโยมนี่ฟังอยู่กับบ้านหมดอกหมดใจมันต้องไปเตียวมันต้องไปตากแดดตากลมอย่างที่ไหนมันต้องไปเบีดอย่างกับไผสบายอากาศร้อนก็เป่าพัดลมก็เปิดวิทยุฟังปกขากันง่อนนอนปกขากันง่อนนี่ก็ ฟังธรรมะไปมีการไม่งานอันนี้ใส่ก็แล้วแต่ไผแต่มันบ้านไผบ้านมัน มันก็เต็มเอาเองสั่งสมบุญไปทำบุญไปเตอะบาเสหายสดาญาติโยมอย่างที่บอกนั่นแหละเป็นมาบอกบุญอย่างเล็กๆน้อยๆมี5 บาท10 บาทก็หอมไปมีก็ยกมืออนุโมทนาสาธุวันนี้บ่พร้อมเนาะขออนุโมทนาสาธุเตอเนาะบุญกุศลก็เกิดเนี่ยเพราะว่าเขามีความตั้งใจมันอยู่ที่ใจของเราอารักษณญาติโยมทั้งหลายเลย6 นาทีก็เดี๋ยวทุกปีจะได้ปั่นป้อนหุสราญาติโยมกันเดี๋ยวก็ฟังรายการต่อไปก็มีหลายรูปหลายท่านครูบาอาจารย์เป็นรอคิวกันอยู่ก็ตอนนี้ตั้งใจอกตั้งใจฟังแล้วก็หับปอนจากตุปีเนอะ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอจุผู้จุคนจงอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจให้บุญปกปักรักษาคุ้มครองจะเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วขาดปลอดภัยและก็ให้โชคดีมีใจกันทวนหน้าเนอขอเจริญพร
ระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอยกมือที่นิ้วไว้หาอาทิตย์รัตนเจ้าเจ้าต่างๆอันนี้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์ข้าเจ้าน้อมไม่สามงามบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะรัฐการสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพตลอดจนถึงญาติธรรมท่านผู้ฟังแฟนรายการทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปปะเรื่องเมืองล้านนาวันนี้พระอาจารย์พระนานนะครับก็ได้มาอูจ๋าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังกันแถมวันหนึ่งนะครับวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา10 โมงมาเจ้าหน่อถึง11 โมงนะครับก็มาฟังรายการสัปปะเรื่องเมืองล้านนานะครับจัดขึ้นที่สถานีวิทยุขึ้นพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินนะครับขึ้น 104.50 นะครับตั้งอยู่ที่ในวัดฝ่ายหินในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวันนี้พ่ออาจารย์พนั้นนะครับก็จะได้บรรณังอุจาพ่อแม่พี่น้องเรื่องฮิตของบอกเก่าเนาะเรื่องปัญญาภูมิปัญญาพ่องกาเรื่องคาถาพ่องกาเรื่องมนต์คาถาเรื่องกระทงกระถายคนบอกเก่าโบราณเปิ้นแปลงดีไปฮือลูกแป้งถูกไปฮือหลานเราเป็นผู้น้อยผู้หนาเท่ากับสืบทอดมาถึงวันเป็นสิ่งดีพ่อแม่เป็นน้องท่านฟังที่เราได้เรียนได้สืบได้ทอดมานี่มันเป็นสิ่งดีนะเพราะนั้นก็อยากจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ลูกหลานตานเต้าพระสงฆ์องค์เน้นนะมาสืบมาเรียนแหละคาถามนต์น้ำกะมนต์ทุ่มบ่อยแก้กะคาถาบักเก่าโบราณกะคาถาแก้มนต์ดำกะคาถาเมตตามหานิยมกะแม่นขายมันอีน่ะแปลงยันเตียนกะทำน้ำมนต์กะเนี่ยทำพิธีกรรมปืนบ้านล้านนาเป็นเป็กตุบทพระขึ้นบ้านใหม่ตั้งสรรพระภูมิหามือจันบันดีเนี่ยมูลนี้แหละอยากจะให้คนสืบทอดมือจันบันดีจะทำเป็กตุบทพระขึ้นบ้านใหม่จะยกเสาเอกกตั้งสรรพระภูมิต้องหามือจัดบันดีฉะนั้นเราจะต้องเรียนหูเราต้องเรียนหูอันพื้นฐานก่อนเพียง5 9จะติดกับจันนี่60จะทำมาเดือนนะครับต้องเรียนหูพื้นฐานก่อนอันนี้แหละพ่อหนานอยากจะเยาวชนคนรุ่นใหม่พ่อน้อยพ่อหนานพระสงฆ์องค์เนนทั้งหลายที่อยากให้เข้ามาศึกษานะครับไอ้เรื่องเหล่านี้มันจะได้อยู่อยู่คู่พื้นบ้านล้านนาคู่กับศาสนาพระพุทธเจ้าของเราต่อไปเนาะถึงวันนี้พ่อหนานก็ได้ทำอยู่ช่วยเหลือคนทั้งหลายในศาสนาพระพุทธเจ้านี่เสกน้ำทำเป็นสมป่วยกันแล้วไปยงตนยันเตียนกันสืบชะตาส่งจนหน้าจงหลังกันส่งพวกเกิดแม่เกิดกันหมดเนี้ยขึ้นเต้าตั้งสี่อย่างตั้งหลายนี่แปลงห่อย่อเงินแปลงกรรมขานแปลงห่อย่อเงินเนี่ยได้เลยพ่อแม่เป็นน้องท่านฟังตั้งสรรพระภูมิกันหรือสรรพระภูมิได้หมดถ้าเรามีขันครูขันบานี่นะบางคนนี่บาทำเนอะถ้ามันมีครูบาอาจารย์นี่ไปลื้อสรรพระภูมินี่มาได้เขากลัวมากๆเลยถ้าเอามีครูบาอาจารย์ท่านเจ้าเขามีขันครูเขาไว้นะมันต้องกลัวเลยทำมันยังก็ทำไปได้ตามครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคนได้สั่งไว้ยกสรรพระภูมิลื้อสรรพระภูมิตั้งสรรพระภูมิยกย้ายสรรพระภูมิตั้งใหม่กันอย่างกันเนี่ยโอ้มันต้องกลัวคือกลัวจากลัวไอ้สิ่งชั่วร้ายคือนัจันไรอย่างมาหาเฮาเลยเขามีของดีหรอเขามีขันครูขัน108ขัน108พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขามีขันครูไว้กับตัวโอ้เนี่ยได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยไปงานวะมงคลมันศพมันสั่งนี่นะไปกำศพไปช่วยเหลือไปอย่างคนได้หมดไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็นย่างเป็นสิ่งบดีคนเพื่อนตายบาค่าดีตกรถตกลามเป็นเลือดเป็นยางเพื่อนห้องว่าตายโหงคนเมืองเนาะบางคนกลัวแบบประยุกต์เราฝีตายโหงกลัวติดมือกลัวติดตาที่ก็มีนะแต่เฮามีข้าท่องคาถาไม่กันไว้เนี่ย
ไปยุบไปกำได้เลย ขนาดว่าคนที่เพิ่งทำเก็บศพมูลนิธิอปพรเนี่ยเขามีนั่นน่ะจะว่าเขามีอย่างอยู่ไปกำศพไปยกศพไปอย่างตั้งหลายนี่ศพแต่พี่แต่แห่แต่โหงไอ้คนตั้งหลายที่เพิ่นได้รับอุบัติเหตุนี่นะเขามีคาถาเนอะที่บอกก่อนคนพวกนี้นะขอหาท่องคาถากันตัวเก่าไว้ก่อนต้องกันตัวเก่าไว้ ถ้าว่าประกันตัวเก่าไว้เนี่ยได้คนนี้ดีล่าก็ได้นะเขาฟังกันนะเรื่องไอ้มูลนิธิอปพรเนี่ยเพราะว่ามันเจ็บคนไข้คนป่วยโรงพยาบาลบางทีก็ตายในรถในรางเนี่ยบางทีไปเมื่อค่ำดึกเดินเมื่อคืนมันเขาว่านะถ้ามามีกระท่องกระถาได้อยู่ในรถก็ได้นะเขาว่าเพราะว่ามันเก็บศพเก็บไปอย่างตั้งหลายเก็บคนป่วยคนไข้เนี่ยเป็นเลือดเป็นย่างเนี่ยมันติดในรถในลามันเป็นอันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งแบบให้ดีเขาก็ไม่สิ่งป้องกันของเขาเหมือนกันนะอันนี้ได้ถามเขาละเขามีคาถากันตัวเก่า เอาง่ายๆก็ได้อิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งกุมารพระขวติก็ได้ได้กูอย่างเลยอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งกุมารพระขวตินะไปยกศพยกศาสตร์ยกมนยกหันยกนีไปอย่างทั้งหลายนี่ไปในปัจจาเนี่ยกลัวมันติดตินมือบัญชเนี่ยจันไลกลัวมาฝันบัดดีไกนะอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งกุมารพระขวติอย่าว่าติเดียกันตัวเก่าไว้ก่อนอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งกุมารพระขวติเนี่ยว่าติเดียมาทำกลัวอย่างไปในปัจจุบันปัจจาอย่างเนี่ยเพื่อนจะมีน้ำขมิ้นชมปล่อยไว้ตัดดังปัดตูปัจจาเนาะเอาออกมาเอาน้ำขมิ้นชมปล่อยลูกตีนลูกมือลูกหน้าลูกตาไปเสียล้างเสนียดจันไรสิ่งบดีเขาขอไปฝันบางคนนี่ขวนมันอ่อนเจ๊ไปฝันเวลามันเปิดหน้าศพหน้าล่องอย่างเนี้ยไปส่องไปบอกว่าเมื่อคืนมาตาติดตานอนมันรับอย่างนี้นะคนขวนอ่อนก็ไม่เป็นน้องท่านฟังถ้าคนทำมาโดดาที่ก็เป็นอย่างหันก็หันนั่นละเพิ่นที่เพิ่นกำหนดจิตได้เพิ่นมากลัวนะบางท่านบางคนนี่ขวนอ่อนเนาะไปหันหน้าศพในร่องในลงเพิ่นว่าผู้หยัดพ่อแม่พี่น้องมาพ่อให้เน้ยนะเพิ่นจะปานากิจเพิ่นจะเผาล่างทิ้งละอาภายไข่หันกับมาพ่อแย่นะญาติพี่น้องลูกหลานตานเต้าตั้งใดเพิ่นก็เปิดร่องเปิดเจ้าเพื่อพ่ออันนี้เป็นพิธีเบิ้ลบ้านล้านนาของเราคนจะเอาน้ำมาเปล่าเบาโหลดรถต่างหน้าใส่ตาศพอันนี้มันเป็นปริศนาธรรมเหมือนกันนะเอาเปล่าล้างหน้าที่นะอันนี้คุณบ้านล้านนาของเราพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเราต้องการตัวเก่าไว้ก่อนการตัวเก่าด้วยก็ท่องคาถาด้วยคุณพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าก็ได้อิสวาสุนะโมพุทธญะสะสุมังนี่ก็ได้อิสวาสุนะโมพุทธญะสะสุมังอีนะกันตัวเก่าไว้หรือว่ามันจะมีบนเรื่องยานะพุทธังจิตตะของไร้ปันทนังพระขวติอย่างนี้ก็ได้กันตัวเก่าไว้เขาต้องมีกระทงคาถาโลกเขาต้องมีดีตัวเขากะทุกท่านทุกคนบอกว่าเป็นผู้น้อยผู้นานว่าคนดิบคนอย่างจ้างเถอะคนบ่ได้บวชเป็นอ่อนตอนแต้นเนี่ยไปจ้างเถอะวันจะมีคาถาไว้ดีๆพ่อแม่พี่น้องป้องกันเนาะป้องกันสิ่งเสน็จจันไรสิ่งชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาหาได้เพื่อจะป้องกันไว้ก่อนอันนี้ล้านนาของเราเพิ่งทำอยู่เรื่องเสน็จจันไรสิ่งบัดดีตั้งหลายป้องกันตัวเก่าด้วยโทรณีสารเนี่ยถ้าเป็นครูบาอาจารย์อย่างพ้นนานนี่ก็ต้องใช้โทรณีสารนะโทรณีสารเอกโทรณีสารหลวงนี่ป้องกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างตู้รองของไล่ผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพอย่างนี้ทั้งหลายนี่เกิดอาถรรพ์อาถรรพ์ถูกมนต์ดำอย่างนี้ทั้งหลายนี่ได้หมดแก้ได้หมดแก้ได้หมดโทรณีสารเอกโทรณีสารหลวงนี่พ่อแม่พี่น้องท่านฟังแก้ได้หมดแก้ยังไงต้องเป่าเสกจะดำมนต์เขาปะเสกจะน้ำส้มเป็นปล่อยลำมาซะเก้าดำหัวเขามาลูกหัวลูกเก้าเขากันไว้เลยมาทั้งขวาธรณีสารเอกธรณีสารหลวงนี่นะถ้าว่ามีไว้กับตัวนี่นะหรือว่ามนต์สมป่วยแก่เนี่ยเขาไปพวกน้อยพวกนานครูบาอาจารย์ตั้นเจ้าหรือว่าเป็นนกอุ้ยแม่อุ้ยประมอนป้อนอย่างตลายเนี่ยแต่ระหว่างไอ้อุ้ยถอนมนต์น้ำคำป่วยให้เขาบอกแม่อุ้ยไปจ้างไม่รู้ญาติข้างๆบางคนก็กึศใจได้อิสวาสุนะโมพุทธญะสะสุมังนี่ก็ได้เป่าเป่าๆกัน
เอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เข้าไปใส่แล้วก็เป่าพอฮะอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสาธุสาธุนี่ถ้ามันว่าก็ถ่ายอย่างได้เลยแหงเนาะหรือว่าจะว่าอย่างเดียวก็ได้อิสาสุนะโมพุทธยะก็ได้อิสาสุนะโมพุทธยะเสกแล้วไปเรื่อยๆเป่าไปเรื่อยๆน้ำซุปปล่อยนี่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นี่พระเจ้าห้าพระองค์นี่อิสาสุนะโมพุทธยะเป่าลงไปแล้วลูกหลานมาขอโอ้ไปอุ้ยขอเด้อเป่าน้ำมนต์สักกำเด้อโอ้ภาษาปลายนะหมูบ่อนโอ้มันใจนี่นายเอาเขาขึ้นใจได้ได้ยินคนนานกันแกสอนว่าคือว่าสั้นๆก็ได้ถ้าประจำอิสาสุนะโมพุทธยะอิสาสุนะโมพุทธยะเป่าเปี้ยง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 มนต์น้ำส้มปล่อยให้ลูกผู้หลานหมูลูกหน้าอัดก็ได้เนาะถ้าเขาว่ายาวก็ได้ทรณีสารเอกทรณีสารดวงหรือว่ามนต์ส้มปล่อยแก้มันยาวเป็นหน้า A4 ได้2 หน้ากว่านี้มันจะจำได้ง่ายๆว่าเอาง่ายๆเลยอิสาสุนะโมพุทธยะนี่เป่ากระถาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเจ้าพระพุทธเจ้า5 พระองค์นี่เป่าลงไปเป่าลงไปเป่าลงไปต้องว่าหน้าโมยก่อนแต่เสกน้ำก็ไม่สมปล่อยให้ลูกหลานนะเอาเป็นคนเฒ่าแก่เขามามีความรู้กระถาอย่างมาคัดจำไม่นะอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังอีกก็ได้อิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังบางท่านบางคนก็ว่ายาวไปหน่อยอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสัมปติฉามิยังมีนะบางท่านบางคนเอาไปแปลไปเจริญภาวนาก็มีเลยอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสัมปติฉามิก็ดึงประคำมา1 โลกอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสัมปติฉามินะโอ้ดีแต่เลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสาธุนับประคำไปเรื่อยๆบ่ต้องกลัวว่ามันจะเมินจะยังมันต้องเนี้ยเขาต้องใช้เวลากำหนดจิตนั่งให้มันเมินน้อยมากเขานั่งมาได้เขาก็นอนได้หรอกนอนสมาธินอนเหยียดท่านเอาประคำวางหน้าอกนะประคำ108นะก็ว่าอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสัมปติฉามิเอาก็ดึงประคำมาลูก 1อิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสัมปติฉามิดึงประคำมา1 ลูกนะโคตรดีเนี่ยผมให้พี่น้องท่านฟังมันมีขั้นบนมันได้พร้อมหมดบางคนบางคนบอกว่าพุทโธพุทโธเนาะกำหนดจิตเอาพุทโธพุทโธก็ได้นะถ้าว่าใครมันม่วนใจถ้ามันมีอิทธิปฏิหารเกิดปรมีขึ้นมาก็ว่าอย่างนี้พระฐานว่าเนี้ยอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสัมปติฉามินะโอ้ว่าไปดิดึงประคำมาเรื่อยๆนะโอ้มันจะเกิดสิ่งดีๆนะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเวลาเราเจริญภาวนาว่าอย่างพระฐานว่านะอิสาสุนะโมพุทธยะสะสุมังสัมปติฉามินะดึงประคำไปพุทธบางท่านก็พุทโธพุทโธเนาะสัมมาอรหังสัมมาอรหังก็มีมันมีหลายแบบบางท่านบางคนก็เอาอิติปิโส108 รอบโอ้จะดีเหมือนกันเนอะอิติปิโส108 รอบนะเขาว่าอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารานะสัมปันโนสุขโตโรกาวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารถีสัทธาเทวะมนุสานังพุทโธภคะวะติก็ดังดึงประคำมา1 รูปอิติปิโส108 รอบนี่แห้งเนี่ยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเวลาเจริญภาวนานั่งสมาธิเอาสวดมนต์อย่างเรียบร้อยนะเพราะถ้าแกได้มันนั่งมันมาได้นอนก็ได้เนี่ยไม่เนิ่งนะพ่อเนิ่งพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายนอนสมาธิก็ได้เขานั่งเมินมันปวดแข้งปวดขาปวดขาเขานอนนี่ยังแขวนหรอกนอนนี่ยังแขวนเขาเอาประคำวางหน้าอกอันนั้นตั้งนะโมก่อนแล้วก็ว่าไปเลยพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าจะคือมันหมดมันมีเกิดปรมีเกิดปฏิหารเกิดไอสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นกับตัวเท้าจะหันเทพหันเจ้าหันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายนี่ถ้าเอาว่าอันอย่างที่มันนี่นะมันจะเกิดหันองค์เทพองค์เจ้าพอรับตาเนี่ยจะหันในภพภูมิเป็นของโลกทิพย์โลกทิพย์เนี่ยเขาจะหันบ้านเมืองบักเก่าบักแก่ยังกลางเวลาเจริญสมาธิเราก็รับตาเขาจะหันบ้านเมืองบักเก่าบักแก่ต้นไม้
หลวงกวงไม่ใหญ่วัดวาบักเก่าโบราณกะเป็นหุ่นตางองค์เทพองค์เจ้าเป็นเทพเจ้าที่เปิ้นมาสาธุการที่เฮาไหวเจริญภาวนาเนี่ยเฮาจะหันรับตาจะหันเลยเฮาภาวนาอย่างที่มันนะครับปนันบอกเนี่ยอีสาโสนะโมพุทธัญญะสะสุมังสัมปติชามินะก็ดึงประคำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนอนก็ได้เนิ่นั่งก็ได้เหมือนกันได้บุญเหมือนกันนะว่าไปเรื่อยๆบางทีว่าไปก็ร่วนรับไปก็มีนะมันม่วนอ่ะร่วนรับไปอย่างมันเวลาเขาเจริญภาวนาไปนะมันม้อยรับไปก็มี มันก็บ่เป็นหยังอย่างพระอรหันต์มาเนี่ยอีสาสูนะโมพุทธัญญะสะสุมังสัมปติชามิดึงประคำไปเรื่อยๆจนได้108 รอบแล้วโอ้ดีแต่เลยเกิดบุญเกิดอานิสงส์หันทุกสิ่งทุกอย่างเลยตาทิพย์เลยนะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเวลาอย่างที่จะเกิดขึ้นกับลูกกับหลานเขา3 วัน 7 วันนี่เขาจะหูลงหน้าหรอกถ้าเจริญภาวนานะอันนี้มันเป็นเปิ้นห้องเนี่ยเป็นความสามารถส่วนบุคคลดีกว่าเนาะมาเป็นปัจจตังหูไผ่หูมันนะความสามารถส่วนบุคคลหูไผ่หูมันไผ่แบบขาดแบบคัดเจือไปตาขอยว่าอันนี้บ้าซ่ะเนี่ยนี่นะต้องก็มีนะแต่แล้วมันเป็นสิ่งดีพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเฮานั่นเจริญภาวนานี่อีสาโสนะโมพุทธัญญะสะสุมังสัมปติชามินะว่าไปเรื่อยๆมันขยาเนาะอีสาโสนะโมพุทธัญญะสะสุมังสัมปติชามิดึงประคำไปเรื่อยๆมันม่วนพ่อแม่พี่น้องท่านฟัง เขาเป็นคนมีอายุเนี่ยมันม่วนอย่างไหนมันมีความสุขเขาไปแอวโลกทิพย์ไปหันเอานิมิตเอารับไปก็ดีเขาหันบ้านเมืองบักเก่าโบราณหันสิ่งที่ดีๆนะรับดีนอนดีฝันดีบางครั้งบางทีนี่มีโชคมีลาภด้วยนะถ้าเราเจริญภาวนาไปดีๆจิตใจเป็นจิตใจบริสุทธิ์อยู่กับศาสนาพระพุทธเจ้านี่เอาสวดมนต์อย่างแล้วนะบอกว่าเจริญภาวนาเอาประคำถ้าข้าได้ประคำมามีประคำมาเอาบ้านปนานเนอะ ประคำมาหมอมีปนเนอะมีหมอนะเป็นสีขาวสีดำอย่างก็มีนะข้าได้สั่งมาจะคือปู่จาเนาว่าอันประคำนี้เอาไว้ขันครูลงมีหลายท่านหลายคนมาเอาไปเจริญภาวนาเนาะพุทโธพุทโธหายใจเข้าก็พุทหายใจเอาก็โธนะว่าไปเรื่อยๆว่ามันต้องว่าดังว่าในใจโธหรือว่าบอกว่าก็ได้หายใจกับนดจีเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะแล้วถ้าเอาอยากว่าออกปากก็ได้พุทโธพุทโธก็ว่าได้จังที่โบราณบอกนะจะว่าออกไปเสียงก็ได้อิสวาสุนะโมพุทธัญญะสะสุมังสัมปติชามินะหานองค์เทพมึงเจ้าเลยเนอะเพิ่นมาสาธุการนี่เฮานะเขารับตาพ้นนี่จะหานเลยหานมานักมาหลายพวกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเรียงกันมาไว้สาธุการมาเฮาหันนะเท่าต้องเอาหลายรอบเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังมาใช่ว่ารอบเดียวแล้วจะหันใช่นะเขาว่าจบ108 รอบแล้วก็ว่าต่อไปแต่มันต้องขี้ค้านแล้วจะหันอีสาสูนะโมพุทธัญญะชะสุมังสัมปติชามิว่าไปเรื่อยๆมันโค108 รอบผมว่าต่อแหมอีสาสูนะโมพุทธัญญะชะสุมังสัมปติชามินะว่าไปเรื่อยๆไปขี้ค้าน ถ้าใครรับใครนอนอันนี้จะไปเนี้ยเพราะว่าเฮาเท่าแก่แล้วนะต้องแสวงหาสิ่งเหล่านี้ถ้าเขาจะหันพ่อแม่พี่น้องท่านฟังหันแท้ๆไหน หันแท้ๆเลยเขาต้องจิตใจบริสุทธิ์เนอะจะไปเกิดหาลูกหาล้านบอกปงบ่วางเอาผัวกูที่ไหนลูกอยู่กูที่ไหนบัดได้ปงวางเสี่ยงเลยไผจะไปทางไหนอย่างใดจังจะฮื้อดีต้องอย่างไรจกแจ๊กจอแจบ่มีเสียงรถเสียงนางดึกๆไงถ้าเราตื่นมาสักตี 1 ตี 2นี่ถ้าบันลับเอาเลยจัดการเลยตั้งนะโมก่อน ตั้งนะโมเราสวดอิติปิโสสากโตสุปฏิปันโนเรียบร้อยแล้วก็ตั้งเจริญภาวนาเลยเราต้องเอาตามที่บทบาทที่เพิ่นบอกที่เพิ่นนั้น
นะโมพุทธะนะโมธัมมะนะโมสังฆะถ้าว่าได้ก็ดีถ้าว่าไม่ได้ก็ว่านะโมบ่ละว่านะโมเรียบร้อยก็ว่าเลยหายใจเข้าพุทโธพุทโธพุทโธได้สักรอบหนึ่งแถมรอบหนึ่งคือเอาก็ว่าใหม่บ้างยังพุทโธพุทโธ108 รอบแล้วนะแถมรอบที่2นี่อิสาสุนะโมพุทธะสะสุมังสัมปติชามินะว่าไปเรื่อยๆเพื่อพ่อแม่พี่น้องท่านฟังดีนะดีแต่พ่อหนานผ่านพ่อหนานสัมผัสได้เลยสิ่งเหล่านี้นะโอ้พ่อหนานม้วนเมื่อคืนนะดื้อสะพายบำเดือดบักอย่างทั้งหลังนะลูกหลานตันเต้าญาติพี่น้องหลานลูกหลานยังรับมาเลยนะเขาเนี่ยปันหัวลาเขาตื่นเมื่อคืนดึกๆเนี่ยเหมาะแท้เลยเหมาะแท้เลยนั่งเลยถ้ามันนั่งกับนอนภาวนาก็ได้นอนภาวนานี่มีแม่ชีแก่ๆหลายท่านหลายคนคนมาคนอ่านฟังเนาะคนนั่งเมินมาใครได้เลยหรอเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวเข่าแม่ชีเนี่ยนอนภาวนาโอ้พอดีแม่เนาะบางท่านบางคนนี่เปิ้นมากนะเรื่องการเจริญสมาธิเจริญภาวนาเนี่ยบางคนนี่เปิ้นนั่งห้องน้ำเหมือนเปิ้นอย่างรับตานึกถึงไงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพุทโธนะพุทธกำหนดจิตเวลานั่งห้องน้ำมันว่างๆนี่เนาะเมื่อนี่อย่างเขาจะมีสติอยู่ตลอดเวลาเลยนะที่เขานอนเนี่ยมันจะดีที่สุดเลยเงียบโอ้เหมาะเลยเจริญภาวนานะดีแต่เลยบางท่านบางคนก็อิติปิโสเนาะอิติปิโสนี่พุทธคุณของพระพุทธเจ้านะธรรมคุณสักขะโตได้สุปฏิปันโนกันว่านี่ก็ได้ทุกอย่างเลยศาสนาพุทธเจ้าเขานี่บางท่านบางคนอิติปิโสสักขะโตสุปฏิปันโนเนาะอิติปิโสรอบหนึ่งเอาประคำมารอบแก่นหนึ่งสักขะโตจบก็ได้แก่นหนึ่งสุปฏิปันโนเพราะว่าจบก็ได้ประคำของแกนหนึ่งดึงไปเรื่อยๆพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันเนี้ยได้หลายอย่างพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเนี้ยได้หลายอย่างทำได้หลายอย่างบางท่าบางคนนี่เกินไปพ่อแม่พี่น้องท่านฟังมันนั่งเมินได้เป็นหลายๆชั่วโมงนะเพราะนานทามันพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยที่คนมักคุ้นขึ้นสู่ลงหากันนี่เพิ่นบอกว่าเอาเพิ่นสวดชินาบัญชรนี่นะ108 รอบ108 รอบมันเมินพ่อแม่พี่น้องปวดเพิ่นปวดขาเพิ่นบอกปวดเพิ่นนั่งได้เพิ่นว่าสยาสนากตาพุทธเสตาวามารังสาวาหานังจตุสัจจาสัพพังละสังเยปิภิกษุทัลลาสัพพะจบเป็นรอบสวดเจริญภาวนาด้วยชิ้นคาถาชินาบัญชรมันสามารถที่จะทำได้บางท่านบางคนที่เพิ่นนั่งได้นะนั่งเมินได้นะกำหนดจิตนั่งปวดจังมันปวดน้อปวดหนอเนาะเฮานี่นั่งก็นั่งได้มันงั้นแต่แบบป่าเมินล้ำมาได้หมดขนาดนั้นกันนะถ้านอนภาวนาได้เนอะเอาเถอะชั่วโมง2 ชั่วโมงถ้าบัดหลับนะจักยาวเลยจักยาวเลยเจริญภาวนานะอิสาสุนะโมพุทธะสะสุมังสัมปติชามิดีแต่เลยเนอะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี่จับต้องได้เลยเป็นบัจจัยนามประธรรมสามารถจับต้องได้เราจะมีความสุขเวลาเรานั่งเจริญภาวนาสวดมนต์มาขำมาคืนนี่นะต้องปลงวางกันเนอะปลงวางใจไปเกิดอย่างนักกับลูกกับหลานกับการกับงานกับอย่างต่างหลายมันต้องเกิดนักตั้งจิตตั้งใจนั่งเจริญภาวนาสมาธิดีแต่เลยบางท่านบางคนนี่เจริญภาวนาแล้วรับไปนี่นิมิตฝันเนอะหันนั้นหันนั่นนี่สิ่งดีๆสิ่งชั่วร้ายอย่างที่มันจะเข้ามาหานี่จะสามารถที่จะหูก่อนได้เลยสมมติว่าลูกหลานบริวารเฮามันจะไปอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะหูลงหน้าเลยเฮาที่เฮานั่งสมาธิจะเจริญภาวนาเนี่ยเขาจะหูลงหน้า2 วัน 3 วันนี่จะมีไผเจ็บไผป่วยเลยนะมันจะหูมันจะหันในนิมิตฝันกะเนี่ยอย่างมาท่านบางคนก็เอาวันเกิดกำลังของวันเกิดอย่างคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเพื่อนก็จะว่ายันทุนที่ไม่ตังเนี่ยพุทโธธัมโมสังโฆนะ
ว่า18 รอบกำลังวันของคนวันจันทร์นะเพิ่นจะยันโดนนิมิตตังอาวามังคารันจะโยจะมานาโพสกุนัสสะโตปะปะกะโหทุสุปิตาการตังพุทธานุภะนาวินาสเมนตูอีกยันทูลมัน3กรรม3พุทธาธรรมสังฆาเนาะเพิ่นเอา15 รอบเนี่ยเพิ่นสวดมนต์แล้วอย่างเพิ่นก็เอานั่งเจริญสัมภาวนาก็ได้นะนั่งเจริญภาวนาก็ได้ยันทูลนิมิตต่างเนี่ยนะรับแล้วมันจะฝันดีเนอะนิมิตเกิดขึ้นมานะ นิมิตฝันจะเกิดขึ้นมาถ้ายันทูลนิมิตต่าง15 เราคนเกิดวันจันทร์นะตามวันวันติดอย่างก็ว่าไปอุทิศยันเจ้าคุมาอย่างนั้นนะมันจะมีหลายๆบทเหมือนกันเนาะยังวันสาวยะโตหังภักคณีอริยยะสติยะสโตนาภิสนามิสันติจาปานังชีวิตาวโลอย่างว่าไปกำลังวันของไปของมันอย่างพระนานนี้มันจัดในสีกันทุนนี่ไม่ต่าง15 รอบก็แม่พี่น้องท่านฟัง15 รอบแล้วก็รับแล้วก็เจริญภาวนาไปเรื่อยๆนะสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะถ้าเอาเมตตาเจริญภาวนาเนี่ยสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่ๆเลยโอ้มีแก่คนโทรหามีแก่คนคนจ๋าคนขึ้นสู่ลงหานักนาป้านนะสิ่งดีๆบางท่านบางคนนี่ทำแบบอย่างในพวกนั้นฟังเลยมาได้อันนี้บอกได้ที่ไหนนะ ไม่ได้ที่ไหนที่เนี่ยสถานีเนี่ยเวลาเพิ่นสวดมนต์อย่างแล้วเนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่งสวดมนต์เรียบร้อยเพิ่นเป็นครูบาเหมือนกันนะเพิ่นพวกนั้นฟังเนาะ เพิ่นเป็นครูบานั่นฟังว่าพระหลานสวดมนต์แล้วนะเขาเจริญภาวนา108ในเฮาไหวได้หมูก่อยหรอหมูเนอะถ้าครูบาอยู่ไหนเนาะเพิ่นก็ว่าฟังเนอะอยู่จะเฮาจะเล่าบางไหนน่ะเนาะครูบาเพิ่นฟังเนาะเพิ่นว่าเวลาเพิ่นนับประคำไม่น่ะนับประคำ108เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าพุทโธเหมือนกันนะพุทโธรอบ108นึงแล้วก็อิสสุนะโมโพธิญาณสุวังสัมปติชมิก็รอบนึงแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะยุดแล้วนะแถมรอบนี้ได้108ก็จะยุดได้นะก็จะย่างก็จะรับจะนอนจะมัดไอ้นะครูบานะผู้รู้ฟังเพิ่นไม่อะไรมั้งวะเพิ่นตั้งนะโมก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแต่ว่าตามเตื้อนะเพิ่นเจริญภาวนาแล้วเพิ่นได้108 รอบแล้วเพิ่นจะรับอะไรนะเพิ่นจะจำวัดอะไรได้เพิ่นว่าบทอันนี้บทเจิญเทวดาอันต้นบ่ายนั่นครูบานะเพิ่นฟัง เพิ่นบอกว่านับประคำน่ะเพิ่นจะเอาเจิญเทวดาต้นบ่ายนะมานับประคำ108 รอบนะเพิ่นว่าอย่างไรอาธรรมสาวนากโรอยัมพัทันตาขอหันทันตาขอเกิดปฏิหารของมีจบมีใจขอเกิดปรเมเนสาธุเนี่ยธรรมสาวนากโรอยัมพัทันตาขอหันทันตาเกิดปฏิหารเกิดปรมีกับคนตัวเองข้าเนสาธุนะว่า108 รอบก็แม่พี่น้องท่านฟังหันทันตาเลยจะบอกก่อนไม่ใช่ธรรมดานะเจริญภาวนานี่ครูบาขนาดถึงขั้นครูเป็นครูบาละมันเอานี่แหละบทนี้เลยธรรมสาวนากโรยัมพัทันตาขอหันทันตาก็เกิดปฏิหารขอเกิดบุญบารมีกับตัวเองข้าเนื้อสาธุจำกว่าที่บ้านบ้านน่ะฟังหักไม้ปกตันเนาะใครจดใครจำยังโทรมาหาพ่อหนานเนาะโทรมาหาพ่อหนานทราบไหมเนาะโอ้จะจดนี่ ธรรมสาวนากโรอยัมพัทันตาขอหันทันตาเกิดปฏิหารเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดปรมีกับตัวเองข้าเนื้อสาธุเนี่ยอันนี้เพิ่นเอาบทครูบาเนี่ยเพิ่นเอาพระเจริญภาวนาประคำเนี่ยแต่ละคำแต่ละกรรมแต่ละเม็ดที่เพิ่นว่าเนี่ยมันจะยาวน้อยเนาะธรรมสะวนากโรยัมพัทันตาขอเกิดหันทันตาเกิดปฏิหารเกิดปรมีกับตัวเองข้าเนื้อสาธุเนี่ยว่า108 รอบก็แม่น้องท่านฟัง108 รอบเต้าประคำคุณพุทธพึงพระธรรมคุณพระสงฆ์นะธรรมสะวนากโรยัมพัทันตาขอหันทันตาเกิดปฏิหารเกิดสิ่งดีๆเกิดปรมีกับตัวเองข้าเนื้อสาธุเนี่ยพอม่วนพี่น้องไม่น้องท่านฟังถ้าเราเจริญโดยตามกับศาสนาพระพุทธเจ้านะ
มันม่วนมีความสุขใจมีความสบายใจโปร่งโล่งใจเต้นใจบ่มีอย่างที่มันมาตะกิดคงใจเขาเลย เอาเจริญภาวนาแบบนี้นะธรรมัสสะวนกโรยังพระทันตาขอหันทันตาเกิดปฏิหารเกิดปรมีกับตนตัวข้าเนื้อสาธุสะดุยนะอันนี้คนเฒ่าแก่เราต้องทำมาว่าเขาต้องแก่คนหนุ่มก็ทำได้นะคนหนุ่มนี่ก็เกิดปรมีเหมือนกันมันจะว่าเกิดคนหนุ่มคนกำลังบาทำบารมีมาได้มันต้องมีปรมีขึ้นมาปรมีอย่างไรเขาจะได้มากล้าขึ้นมีปริวานมีเข้ากองเงินคำเงินไหลน้องท่องไหลมาใช่คนสู่ลุงหาคนนับหน้าถือตาชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกโลกาเลยดิ เอาเจริญภาวนาเนี่ยต้องหาข้อมูลที่มันเอาคิดเอาเองก็ได้หรอน่ะมันได้หมดอะศาสนาพุทธเจ้าเรานี่เพิ่นบ่มีลิขสิทธิ์ไม่ใช่ว่าตุแล้วทำอย่างนี้แล้วมันไปเงี้ยเพียนเพิ่นบ่ได้บ่ใช่ลิขสิทธิ์บ่มีศาสนาพุทธเจ้านี่เขาจะแปลงตรงแปลงเทียนครูบาอาจารย์นั้นนี่อ่ะทำได้บ่มีลิขสิทธิ์ไม่ใช่ว่าโอ้นี่ห้ามไผเทียนแบบนั้นบ่ใช่เขาสามารถจะ modify จะแต่งเติมจะแปลงให้มันดีขึ้นมาเขาทำมันอย่างที่มันใช้สมองเขานี่อย่างที่ปนานว่ากับครูบาน่ะครูบาพระเจริญภาวนาธรรมัสสะวนกโรอยัมพทันตาขอให้เกิดหันทันหูทันตาเกิดปฏิหารเกิดปรมีกระตดตัวเองข้าเนื้อสาธุเดี๋ยวว่าไปเรื่อยๆดูม่วนนะ ม่วนมันจะเกิดจิตปฏิหารเกิดมีอย่างที่ดีๆขึ้นในจิตในใจจะมีความสุขความสำนันบันใจธรรมสะวนกโรอยัมพทันตาของหันทันตาของเกิดปฏิหารของเกิดปรมีครับตนตัวเองข้าเนื้อสาธุนะว่าไปเรื่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังญาติธรรมแฟนรายการของผู้จารย์ผู้นั้นน่ะเจริญภาวนานิมนต์ธรรมสะวนกโรอยัมพทันตาขอหันทันตาขอเกิดปฏิหารเกิดปรมีก็ตดตัวเองข้าเนื้อสาธุนี่ว่าไปจริงๆเด้อดีแต่เลยสัมผัสได้เลยว่ามันจะเป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นเลยอันนี้มันเป็นความรู้พิเศษความรู้ส่วนบุคคลความเชื่อส่วนตัวธรรมสะวนกโรอยัมพทันตาขอเกิดหันทันตาเกิดปฏิหารเกิดปรมีก็ตนตัวข้าเนื้อสาธุนะเจริญภาวนาไปเรื่อยๆว่าไปด้วยความสุขอกสุขใจพ่อแม่พี่น้องท่านต่ำเขานอนบนหลับนี่เหมาะเลยอ่ะปล่อยประดำบนหลับเขาก็ว่าไปเรื่อยๆนะมีความสุขเขาจะเกิดปรมีเกิดแท้ๆพ่อแม่พี่น้องท่านบังของมาล่างได้ก็ได้ของมาล่างมีก็มี อันนี้เกิดแท้ๆเลยพ่อหนานเกิดกับพ่อหนานเลยต้องคลิกไก่เลยโอ้มาล่างได้จะตังรักหมื่นรักแสนต้องก็ได้เนี่ยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อปรมีมีปริวานมีปรมีอยากได้อันใดอยากกินใดเขามาหยุดมาถวายมายงคนก็จู่ลงหานักหนาป้านนะอันนี้คือปรมีพ่อแม่พี่น้องท่านฟังพระสงฆ์องค์พระเจ้าแต่ที่ขึ้นสู่ลงหากันนี่นะเขายังบัดต้านหันเพิ่นรับถามว่าโอ้วันนี้คนหานมาไงโอ้โหสาธุที่กันหลายท่านนะปัญหาหนาวเพิ่นตักเข้ากันคนตักดีถือตั้งหายหน่อยพระสงฆ์ตักเป็นขั้นเหมาะพระสงฆ์องค์พระเจ้านี่หลายท่านหลายคนขึ้นสู่ลงหากันนี่โอ้หันยังบัดต้านหันตัวด้วยนะโอ้คนหานมาด้วยกันสาธุอีกหน่อยนั่นอย่างพระนานบ้านน่าเจริญภาวนานะเอาสวดมนต์อย่างชักนิดหน่อยพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็นั่งเจริญภาวนาหรือว่านอนก็ได้นอนภาวนาคนเฒ่าแก่นั่งบนบันไดแม่เจ็บหัวเข่าไอ้เนาะตีนแม่เป็นเน็ตไอ้เนาะนอนนะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังนอนแล้วกำหนดจิตภาวนาเลยพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะบางทีก็หลับไปเลยก็มีลายย่างง่ายจะได้ก็ได้บางท่านบางคนกล้าขายนะกล้าขายเพิ่นอยากจะกล้าแม่นตายมาแน่นอนเพิ่นก็ว่าเอาคาถาศิวลีมาเจริญภาวนานะมาพัทะนะชาลิตินี่นะนะมาพัทะนะชาลิติดึงประคำไปเรื่อยๆอันนี้กล้าแม่นขายมาเป็นผู้กายน่าขายดีแต่เลย
นามะพะทะนะชาลิตินามะพะทะนะชาลิติว่าไปติว่าประคำดึงประคำไปเรื่อยคนที่เพิ่นค้าขายเพิ่นมีการค้าการขายนะนามะพะทะนะชาลิตินามะพะทะนะชาลิติว่าไปเรื่อยๆก็ลูกหลานตัดเต้าเขาเนี่ยการทำงานการนู่นค้าค้าขายอันใดมันกับการแม่นขายหมานมาเฮาเป็นเป็นปริวารเป็นพวกเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเฮาว่าเนี่ยมันบริวารเขาได้หมดหรอกลูกหลานเขาค้าขายเนาะเขาก็ว่านามะพัทธนะชาลิตินามะพัทธนะชาลิติว่าไปจริงๆมัดประคำไปเรื่อยๆนะการค้าการขายนะนี่เป็นเมตตามหานิยมการแม่นขายหมานพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเมตตามหานิยมเขาต้องเจริญภาวนาเจริญภาวนาสวดมนต์เจริญภาวนาทุกวันเลยอาจจะไปปล่อยเวลาว่างไปเปล่าใครรับใครนอนง่วงเงาหาวนอนจะนอนร้อนอ่อนเปรี้ยเป็นแรงปวดเนื้อปวดตัวเจ็บแอวเจ็บแหล่เจ็บหลังเจ็บแข้งเจ็บขาปวดต้องเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคลมในกระเพาะเป็นโรคลมในท้องแค่หลับเราเวียนหัวเวียนเก้าจะนอนได้นะก็อย่างนั้นก็มันคือเฮากำหนดจิตยังไม่ได้เถอะถ้ากำหนดจิตได้กูจะนั่งสมาธิกูจะสวดมนต์ไว้ได้สั้นๆก้มๆกูจะมันเตอะน้อยเดียว 2-3 นาทีก็ได้เนาะต้องเอาเมินอย่างเปิ้นเปิ้นนี่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเปิ้นมาเจริญภาวนาสวดมนต์กันเขาบอกไว้แล้วเขาจะรับไว้ มันมีคนเฒ่าแก่นี่อ่อนเปรี้ยไปอะไรบ้างเลิกสารอาหารกินมาครบอ่ะอ่อนเปรี้ยไปแรงปวดหลังปวดเอวปวดยังตั้งหลายปวดหัวปวดเข่าปวดเจ็บในท้องในไส้ปวดแขนปวดยังเนี่ยปวดในกระดูกต่อข้อตามนี้อ่ะมันมีหรอถึงขั้นเงี้ยๆละแค่นอนอย่างเดียวเนี่ยรับตาจะนอนอย่างเดียวรับตาจะไปรับบันไดนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปคนเฒ่าคนแก่ไว้นะรับตานี่นะรับตาพุทโธเนอพระธรรมโมเนอสังโฆเนอพระพุทธเนอพระธรรมพระสงฆ์เนอนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รับตานี่นะนึกถึงสิ่งดีๆนะสิ่งดีๆแล้วเราจะมีความสุขนึกถึงที่ดีๆรับตาจะไปรับบันไดนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายองค์เทพองค์เจ้าการกินการทานบุญกินบุญทานเขาเคยทานเป็นพระป่ากฐินไปหอมเปิ้นติ้นไหนสร้างวัดสร้างวาสร้างวิหารศาลาบาทหอระฆังทั้งกับแปลงที่ไหนตั้งใดเขาเคยได้ทำบุญทำทานเขาก็ตึกถึงบุญกุศลที่เขาได้เนี่ยได้ทำนึกถึงบุญกุศลที่เขาได้เนี่ยได้ทำเขาได้ใส่บาตรเขาได้ช่วยงานกฐินงานที่นี่ช่วยพระบาทที่งานที่นี่สร้างศาลาสร้างน้ำบ่อก่อศาลาแต่งโน่นแต่งนี่ซื้อที่ดินถวายวัดอย่างกันเขาก็ถึงงานการกินการทานของเราที่เขาได้ทำไว้นะสิ่งดีๆจะมาเราอันนี้แหละพ่อแม่เป็นน้องทางฝั่งหลายท่านหลายคนนะคนนอกแก่บางคนนี่วัดบักเข้าพระเจ้าบอกไว้นะคนแก่นะพระนานหันหลายคนอ่ะอยู่วันนี้นะอย่างนั้นก็นอนเลยบัดตึกถึงบัดใส่บัดจัดพวกยังซักอย่างเมื่อคืนบ่าวใบพระเนี่ยก็ยังอ่ะเวลานอนก็นอนจบละผ่านพระส่งมายังไหวแล้วก็มีก็แล้วแต่ท่านเนาะเราลงรับขานเนี่ยมันก็บอกป้นพระสงฆ์พระเจ้าอยู่ดีบางท่านบางคนเป็นงานแต่นะวัดบักเข้าพระเจ้าบอกไหวหันตู้เจ้ายังบอกไหวเลยหันท่อไปได้นะเขานี่มันได้เลยกายตู้เจ้าได้อะยกมือจะตู้เจ้าที่ไหนไปจ้างเขาหันเขาไหวละสาธุคนน่ะพระสงฆ์พระเจ้านี่ไหวกันนะสาธุนะครับอันนี้แหละสิ่งดีๆพ่อแม่เป็นน้องท่านฟังเขาเป็นคนเฒ่าเป็นสวเป็นคนสูงวัยนี่นะเขาต้องคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเขาไหวสวดมนต์เจริญภาวนานี่มีความสุขแต่เลยเขาเจริญภาวนาเขาสวดมนต์ถึงวันนะมีความสุขเกิดบารมีนะขณะนี้ชอบแต่เลยชอบที่จะนั่งไหว้พระสวดมนต์มันเกิดบารมีแต่เลยนะครับคนเฒ่าแก่เฮาเด้อจะไปขี้ค้านเฮาไปวัดไปว่าไหว้บ้านเฮาเนี่ยหิ้งพระบ้านเฮาก็มีอย่างก็มีหน้าบ้านเฮาตุเจ้าก็กายพระเนรอย่างมาใส่บาตรเขาก็ใส่บาตรหน้าบ้านเฮานี่ก็ได้ต้องไปวัดแข้งขาบดีนะคนที่เปิ้นแข้งขาดีลูกหลานเปิ้นมีพวกกับป้าไปเนาะแต่มีหลายท่านหลายคนเปิ้นไปที่ไหนไม่ได้นะเพิ่นก็ไว้สายอยู่ที่บ้านมาหิ้งพระเพิ่นก็มีหนะนี่นะ
อันนี้แหละครับศาสนาพระเจ้าของเราเนี่ยบุญกุศลเกิดขึ้นในกุฏิกุฏางเลยเปิ้นบันเล็กกระซิบกันนะใครอยากทำอย่างใดก็ได้แต่บ่ฮื้อผิดแผกแตกต่างจากครูบาอาจารย์ตั้นเจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นสั่งเพิ่นสอนมาทำอย่างนี้เน้ออย่างนี้เน้อเนี่ยแต่บ่ฮื้อผิดแผกไปอันนี้แหละดีแต่เลยพ่อแม่พี่น้องท่านตอนออนไลน์สิ่งดีๆเนี่ยคือศาสนาพุทธเจ้าของเนี่ยพระสมณะโคดมบรมครูเนี่ยที่เขาไหวจากกันหนึ่งมาเนี่ยมันมีบารมีสูงส่งมากๆเลยอาจจะใครได้ป่วยเขานี่ยังเงาเป็นงานอวะมงคลอย่างนี้พระเจ้าพุทธเจ้านำหมดทุกการทุกงานงานอวะมงคลงานมงคลอย่างทั้งหลายนี่งานอวะมงคลงานศพงานสร้างงานปล่อยอย่างทั้งหลายนี่งานตาม100 วัน50 วันอย่างเนี้ยพระเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นประธานหมดงานมงคลขึ้นบ้านใหม่มงคลสมรสทำโน่นทำนี่อย่างทั้งหลายงานเสกซ่อมยองยกอย่างเนี้ยเอาพระพุทธเจ้าเป็นประธานหมดเพิ่นจะขอน้อมอัญเชิญเน้อเจ้าภาพเราไปถวายพระพุทธเน้อขันเขาตกดอกไม้เอาปัจจัยใส่ในขันเนี่ยถวายพระพุทธเน้อเอาพระพุทธเจ้าเป็นประธานหมดทั้งวันนะอันที่สองก็เป็นประธานสงฆ์เนาะลุงตู้ปู่ตู้อุ้ยตู้ลุงอย่างกันก็จะนั่งหัวแถวนั่นนะพวกห้องประธานสงฆ์ผู้นำสวดมนต์อย่างเนี้ยเป็นห้องประธานสงฆ์ภาษาพระจะสงฆ์ความว่าคนจะสงฆ์มันก็ท่านพระครูบาทัดคำเนี่ยถ้าไปทำพิธีกรรมเนี่ยพวกจะต้องนั่งเป็นประธานสงฆ์เลย เป็นเจ้าพิธีเลยท่านพระครูอดุลศิริกิติ์นี่เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อหนังไกรสอนเป็นครูบาอาจารย์ของพ่อหนังไกรสอนก็จะนั่งเป็นประธานเลยเป็นเจ้าพิธีเป็นกระทงกระตาเป็นคำกล่าวคำหลายคำมันยางทั้งหลายแก้คืดแก้จาตู้ลงของไล่ผีใส่คนใส่ลมปัดลมเพยอย่างคนใดหมดท่านพระครูนะโอ้พระเจ้ามาให้บัดดีเป็นมนต์ดำตู้ลงของไล่ผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพยเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามต้องเทียงแล้วพ่อนางก็ได้ไปซื้อทอดมาสิ่งเหล่านี้ซื้อจากท่านพระครูมาครูอดุลศิริกิติ์นี่นะโอ้พ่อนางไหวเนอะไหวพระครูพ่อนางไปบวชก็เป็นพระอุปชฌาย์ของพ่อนางเนาะบัตรคำนะพ่อนางเราไหวสาตลอดท่านพระครูนี่ว่าคำหูอย่างทั้งหลายนี่ที่พ่อนางบอกหูพ่อนางก็ถามเหมือนกันนะว่าพระครูมาเวลาอ่านอย่างหนังสือล้านนาตัวใดที่มันอ่านมาออกพ่อนางก็เอาไปที่ท่านพระครูแปลนะบางตัวมันก็อ่านมาออกเนาะเพราะว่าคนตะกอนก็เขียนไว้เนี่ยมันซับซ้อนคือเพิ่นไปพิจารณาว่ามันจะเป็นกรรมอันนี้มันจะออกมาคำว่าอย่างใดนะเอาไปคือเพิ่นดูว่าชื่อเนี้ยมันจะอ่านว่าอย่างใดดีนะบางทีมันคนพระสงฆ์องค์เจ้าสมัยก่อนนี่เพิ่นจะเขียนตามที่เพิ่นเขียนไว้เนาะตั้งแต่2-3 กรรมน่ะรวมอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยเขาต้องไปถามครูบาอาจารย์ตั้นเจ้านะอันนี้แหละครูบาอาจารย์ตั้นเจ้าที่พ่อหนาการสอนได้ห้ามได้เฮียนได้นับถือมาไอ้ปืนบ้านล้านนานี่โอ้หลายท่านหลายโคงเนอใช่เล็กน้อยโอ้ครูบาอาจารย์ตั้นเจ้าหลายท่านหลายคนพ่อหนาไปไหว้ไปสาบารมีสึงกันนี่นะตามน้ำบุญนี่นะนะครับก็เป็นสิ่งดีในล้านนาของเราในพื้นบ้านล้านนาของเราที่เราได้เกิดมาประศาสนาพระพุทธเจ้าได้กินห่วมตันหามได้ตันพระป่าตันกฐินตันศาลาวิหารตันโบสถ์ตันหอระฆังตันกำแพงแก้วอย่างทั้งหลายนี่โอ้เขาได้มาปะในศาสนาพุทธเจ้านี่ปุ่นเขาหรอกฮอนได้อาบอยากได้กินอยากได้อันใดก็ได้กินอยากได้ไปทางใดก็ได้อยากปรารถนาอยากอันใดก็ได้อันนั้นน่ะโอ้อยากจะได้สิ่งใดมันมาหานะถ้าบารมีเราถึงนี่มาหาเขาอยากได้อันไหนอันใดที่เขาอยากได้ของขลังอันใดอยากได้ของอันใดที่เขาอยากได้มันมาเขาปรารถนาไว้ด้วยปรารถนาไว้ว่าโอ้พวกนั้นอยากจะได้พระประคำไหนดีๆที่มันแปลงๆอย่างนี้นะเพราะว่าปรารถนาอยากได้สิ่งใดมันจะได้สิ่งนั้นเลยเขาบะหมี่ที่อยู่ที่กินอยากได้บ้านสักหลังเขาปรารถนาไว้มันได้นะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังถ้าบารมีเราถึงเรามีจิตใจบริสุทธิ์นี่ได้เลย
เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นบ่าวเท่ามาเหมือนเขาได้เมียนะปรารถนาขอได้เมียดีๆสักคนเต้ยนะได้คนเฒ่าคนแก่ปรารถนาไม่ว่าอยากจะให้ลูกหลานอยู่ถ้อยพังกำอยากจะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นี่นะสถาบันครอบครัวที่ดีเอาปรารถนาไว้มันได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังพระพุทธเจ้าของเรานี่เปิ้นฮื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยเปิ้นฮื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นปัญหานี้พร้อมคนละเลยมาก่อนไม่ใช่อู้อวดตัวหรอกบ้านรถร้านร้านที่ทำกิจกรรมนี่เสกน้ำมนต์อันอย่างขายตรงขายเทียนปูจาเทียนอย่างทำพิธีรถเคาะทำพิธีสืบจัตตาทำจับพิธีเกิดส่งจนหน้าจนหลังผู้ส่งพวกเกิดแม่เกิดรถน้ำมนต์ตู้รองของร้ายแก้มนต์ดำอย่างทั้งหลายนะเป็นล้านขึ้นมาตั้งเป็นล้านขึ้นมาปรารถนาอยากจะได้มันก็ได้นะคนกับเพื่อนโจลงหันนักแต่เขาก็มาเอาอย่างละนาตีกับปอดเขาได้ช่วยคนม่วนหรอกถึงวันนี้เขาได้ช่วยคนในม่วนนะเพื่อนได้มาถาเราคนทุกอกทุกใจวัดบานหรอกเพราะนั้นผัวเจ้านะมันอย่างไปบอกเพลงเนี่ยขออธิษฐานจิตคือเขามาขอทำพิธีสักหน่อยหรอกคือเขาพลิกมาอยู่กับครอบครัวมีนะปรารถนาเนาะอยากจะได้อันใดก็ได้อันนั้นโอ้ขนาดนี้ก็มาท้ายปีมาเชิงลงท้ายปีเก่านี่นะอากงอาม่าจากกรุงเทพกรุงทางมาโอ้มันมีที่นั่งเลยพ่อแม่น้องท่านฟังที่ร้านขนาดเนี่ยจัดกว้างนะกลายเป็นกีดนิ้วเดียวคนมันเต็มเตี้ยวว่ามันได้โอ้ไอ้จะมาเชื่อแล้วมาขี้โม้ขี้ลมเข้าไปในโฟนในเพจในไลน์ขนาดนั้นนะเข้าไปดูที่ไกรสอนนาคาผู้ปู่ฤาษีไกรสอนนาคาเข้าไปดูจานคนกรุงเทพอากงอาม่าอย่างตั้งหลายนี่เอามานักแต่มากว่าพ่อหมีที่จดแล้วบ่มีที่นั่งเลยอันนี้แหละเพิ่นเกิดศรัทธาหันเชื่อพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเพิ่นเชื่ออย่างไรเพิ่นมาหลายครั้งแล้วเพิ่นว่าเพิ่งเกิดประสบความสำเร็จเพิ่นมาที่ฐานจิตเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเจ้าขันครูของพวกนั้นเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นสำเร็จนานนี่มันจะอวดอุตริมนุษยธรรมอยู่นะเพิ่นบอกจริงๆเลยถ้าบัดนี้จริงเพิ่นมาหรอกถ้าบัดนี้จริงนี่กลุ่มทั้งหลายเพิ่นมาหรอกกลุ่มอาม่าเจ้าของโรงงานใหญ่โตมโหฬารนะมีทางถ้าว่าโอ้เนี่ยแล้วว่ามาหันอย่างสักอย่างนี่นะเพิ่นหันหันเป็นรูปธรรมเลยเพิ่นว่ากิจการอย่างงานดีอย่างนี้เพิ่นมาสมนาคุณเพิ่นมาไหว้ครูมาใส่ขันครูเขาบ่ได้เรียกร้องนะของอีบ่ได้เรียกร้องพ่อแม่พี่น้องท่านฟังอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะไปเรียกร้องต้องป้านอนเต้าอี้บ่ได้เพราะว่าช่วยคนนี่คือช่วยยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างเรื่องขันครูนะสมมติว่า199เลยก็ได้199นะโอ้อากงอาม่าเพิ่นมาเฮาว่าใส่ไปได้มีศรัทธาความเชื่ออย่างไรก็ใส่ไปได้เพิ่นใส่เป็นหมื่นเลยนะใส่เป็นหมื่นหลายหมื่นเลยเพราะว่าเงินทองเพิ่นบ่เกี่ยวแล้วเพิ่นรวยแล้วเพิ่นฮือตลอดเลยคือครูบาอาจารย์แต่ละปีเพิ่นจะมาไหว้เนาะผลหมากหลักไม้อย่างตั้งหลายของดีๆตั้งหลายเพิ่นนำมายื่นมาย่อโอ้ดีแต่เหมือนกับทุกเจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเพราะนั้นนะสมมติเด็กบางท่านบางคนนี่จะขนาดนี้ยกมือไหว้เดี๋ยวจะไปเมียอย่างอันหมอม่อนะธรรมดาก็ได้เนาะเพราะนั้นอันลูกข้าเจ้าแบบนี้นี่ว่าไปกันอันนี้ยกมือไหว้เดี๋ยวเอาว่าไหว้ครูบาอาจารย์คนเนิร์ก็ไหว้ปัญหาได้เนาะครูบาอาจารย์เขามีขันครูเขามีปุ่นไหว้ไปทั้งปุ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องท่านฟังบารมีมันเกิดนะเขาจะไม่ว่าเอาตอันที่มาได้ไปเป็นการกล้าไปตั้งใจเรื่องขันครูปู่จาครูนี่ของมีครูต้องปู่จาครูเนอะนะได้ปัจจัยเหล่านี้เอาไปทำบุญทำทานไปทำเตียนทำซื้อทำซื้อสมป่วยซื้อเตียนอย่างมาแปลงฮือสืบต่อยอดกันไปนะนั่นแหละก็มีอย่างพ่อแม่พี่น้องท่านฟังตีแต่เลยเกิดบารมีแต่เลยเป็นวันนี้รับโทรศัพท์ที่ขาห้ามก่อนคนนั้นก็จะมาคนนี้ก็จะมามาเตอะคนนั้นมาได้เรียกร้องอย่างนอก
เป็นดีคนตุ๊กว่าแบบไปน้องท่านฟังคนตุ๊กนี่นะมันเพื่อเพิ่นครั้งเพิ่นมามีตังนะเพิ่นมามีตังเพิ่นหาสตังมีสตังเงินเดือนสวคนเท่าเนี่ยแค่600 700 800เนี่ยเขาจะไปห้องเพิ่นอันนี้มาได้ตามใจเพิ่นจะใส่ขันครูพ่อแม่พี่น้องท่านฟังแปลงใจฮะเพิ่นกับเขาจะไปเอาคิดเป็นย่านบดีเพิ่นเป็นจะเป็นการก้าไปช่วยคืนคือช่วยคนคือช่วยคนจะไปหานแก่อันนี้สิ่งจ้างมาได้แต่ก็เอาไปซื้ออยู่ไปต่อยอดอยู่ถ้าเพิ่นจะใส่มาเพิ่นมีความภูมิใจมีศรัทธาความเชื่อแต่ต้องใส่เนอะบางท่านบางคนใส่กันครูละมีท่านหนึ่งเป็นแม่ยิงแม่ไม้เนาะมาไว้พนักพนันเจ้าอย่างมาตุกว่าเนาะอ๋อพี่ทำให้เจ้าดีกำตึกเนาะมันดีคือมันมีพลังมีบุญญาบารมีได้อยู่กับลูกกับหลานที่มาก็ขึ้นด้วยนะโอ้ไปเธอก็ให้ด้วยโอ้เว้ยปัญหามาถามปัญหาใส่ขันพูดใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะเนาะจกใส่100ประธานอย่าง100ปัญหานะฮื้อคืน150เอาคืนเอาคืนเปิดแถมมือมา50กระโดดติ๊กตังมาเอานะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังจะไปคิดว่าต้องทำได้เท่านั้นเท่านี้ไม่ไม่รับนะไม่เอาไม่รับนะทำคือทำช่วยคือช่วยนะอันนี้แหละเป็นบารมีพ่อแม่พี่น้องท่านฟังโอ้บัดได้บอกเบอร์โทรบัดเต้าบัดเดียวก่อนโจทย์เถอะเนอะโจทย์เถียบนบ่าวบ่ได้จะบอกเบอร์โทรได้อีนะ0828815 นะเบอร์พ่อหนานเนอะเบอร์พ่อหนาน082888175 นะใครโทรมามาจามาหามือจันวันดีเรื่องฮีดป้องของบักเก่าอยากจะสืบทอดกระท่องกระถาหามือจันวันดีจะเป็กตุบทพระขึ้นบ้านใหม่เสริมดวงเสริมกิจการงานให้มันดีขึ้นมาผู้โจมผู้จาเตียนอย่างตั้งหลายกันน้อมเจอเนื้อโทรให้ก่อนบางทีบัดโทรสุ่มมานะโอ้พ่อหนานบัดได้ปะสักกรรมเสียเวลาอย่างเหมาะบ้านพ่อหนานนี่ตั้งอยู่ที่ข้างปัจจาหายาที่เปิดขายต้นดอกต้นไม้ขายลูกหมาลูกแมวขายอาหารหมาอาหารแมวนี่กัดทิพเนตรเนี่ยข้างปัจจาหายาที่เปิดขายต้นดอกต้นไม้ที่นี่เพิ่นฮ้องว่าการเกษตรเทศบาลทิพเนตรบัวรายเนอะบ้านพ่อหนานอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะธงชาติปักหน้าบ้านเนอะมาหาพ่อหนานกระโทรให้กลับเนอะพ่อหนานนี่เขาไปเอาอาหารนะครับก็เป็นสิ่งดีๆเลยที่พ่อแม่พี่น้องท่านฟังได้ท่านหลายคนเพิ่นก็มากันอยู่นะเลยเวลา4 นาทีหน่อยจะได้คืนเวลาให้ตั้งสถานีเพิ่นไปก็ขอขอบคุณยินดีเนอะท่านผู้ฟังญาติธรรมทั้งหลายที่ฟังรายการติดตามตัวพ่อหนานวันไหนพ่อหนานจะได้ออกให้เพิ่นโทรมาทวงละพ่อหนานจะมาออกรายการถ้าฟังมันติด10 องค์เนี่ยมาได้ยินว่าแม่มันมาตันเนาะปีใหม่ปีส่งท้ายปีใหม่ต้องรับปีส่งท้ายปีเก่าต้องรับปีใหม่งานมันยุ่งนี่เนาะมันโทรถามทวงเลยนะก็เป็นอย่างป้านันไปไหนแล้วเลยมีเวลาอย่างเงี้ยก็อัดก็ส่งก็รายการให้ตลอดเลยนะท่านพระครูสมุวิสุวัตเวลาส่งไปเพิ่นก็ออกรายการให้ปกติแต่สีว่าเนาะก็ควรสถานีวิทยุ 104.50 วัดป่าหินนี่นะเวลาเพิ่นนานส่งคลิปส่งไลน์เสียงไปเพิ่นก็ออกคือทุกวันอาทิตย์เลยวันอาทิตย์ตั้งแต่10 โมงถึง11 โมงเนี่ยเพิ่นมาฟังกันโลกนะครับหลายท่านหลายคนก็ฟังกันอยู่เป็นแฟนรายการญาติธรรมของพ่อหนานนะครับก็ยินดีกันทุกท่านทุกคนใครอยากจะมาหาพ่อหนานก็น้อมเชิญนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนจะไปเกิดอย่างนักบ่มีสตางค์บ่กล้าไปมันถ้าเกิดบ่มีซักบาทก็มาเด้อพ่อหนานบ่ใช่ว่าจะนึกถึงสิ่งนั้นเปล่าเพิ่นก็มาหลายแต่นะลำพูนลำปางแพร่น่านแม่ฮ่องสอนที่ไหนมาหลายที่แล้วตั้งหน้าแผ่พิษณุโลกสุโขทัยพุ่นน่ะชัยภูมิอยู่คนมากรุงเทพก็มาอากงก็มากรุงเทพ
มากันเนิ่กันหลายเพราะความศรัทธาความเชื่อพ่อแม่พี่น้องท่านฟังศรัทธาความเชื่อนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบางท่านบางคนผมเชื่อแล้วมีคนที่เข้ามาถึงเทพถึงเจ้าถึงสิ่งของดีๆกับที่เขามีนี่นะเขาจะมา คนที่มันเข้าถึงเทพถึงเจ้าสิ่งที่เขามีของดีของเขาเนี่ยมันจะมาทันทีเลยถึงวันนี้จะมาวันเนี้ยวันพุธมาวันพุธอันนี้ฟังอะไรเนาะเหลือแค่2 นาทีนะก็มาฟังกันเนอะพ่อแม่พี่น้องท่านฟังทุกวันติดนำมาฟังพ่อหนังไกรสอนเนอะนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้พิมพ์ไปตัวไทยที่ว่าไกรสอนนาคาน่าจะหันหูปพ่อหนังมีนายหั่นพ่อหนังทำบุญเนี่ยยังตั้งได้ทำพิธีกรรมยังได้ใจกระถาบนใดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ปีหั่น108,900พ่อแม่พี่น้องท่านฟังไปดูเด้อมีเป็นคลิป20 คลิปใน YouTube เข้าไปดูคนเข้าดูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนเข้าไปดูเยอะมากเลยนะครับสิ่งดีๆทั้งนั้นพ่อแม่ไม่ต้องท่านสั่งเขาทำมาสร้างไปในผลโลกนี่นะพ่อหนังไปสอนไปสอนนาคาเนี่ยสร้างสิ่งดีๆไว้ให้ลูกคุณหลานตัดเต้าในวันเป็นข้างหน้าเพิ่นจะได้ดูเฟซดูไลน์ดูอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กว่าพ่อหนังเพิ่นทำวิธีอย่างนี้เลยนะเนี่ยเป็นสิ่งดีๆพ่อแม่ไม่ต้องท่านฟังนะครับก็น้อมเจิญกันเนิกเข้าไปคือลูกหลานไปดูในเฟซบุ๊กในอย่างเรา YouTube นี่ก็ได้รายการของพ่อหนานี่นะมีในมือถือนั่นแหละ วันนี้จะได้คืนเวลาทางสถานีเพิ่นไปเลยขออนุโมทนาบุญกับท่านพระครูสมุทรวิสุวัฒน์วรกิจโจนะครับรองเจ้าอาวาสวัดรักษาการเจ้าอาวาสวัดสายหินเป็นนายสถานีควบคุมดูแลสถานีขึ้น 104.50 วัดสายหินซึ่งเป็นสถานีของพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ท่านเจ้าทั้งหลายไปออกรายการที่นี่วันนี้ยกมือทีนี้ไว้สารตินหน้าปักกันไม่วันนี้ขอยกมือ10 นิ้วไว้สารลาไปก่อนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะดังข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมทำบุญถวายผ้าป่าสามัคคีเนื่องจากคณะผู้ดำเนินรายการธรรมะคลายเครียดและผู้ฟังรายการทางสถานีวิทยุศรัทธาสาธุชนทั่วไปมีจิตศรัทธาจะได้จัดตั้งต้นผ้าป่าสามัคคีประจำปีเพื่อทอดถวายณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำรายได้บำรุงสถานีเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์และเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆของทางสถานีต่อไปก็ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน15 มกราคม 2566 เวลา 9:09 นาทีณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตามวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันช่วยกันเอามาทอดผ้าป่าสามัคคีข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศิลนักบุญทั้งหลายร่วมทำบุญฉลองถาวรวัตถุและเสนาสนะปล่อยหลวงฉลองสมโภชการก่อตั้งวัดวังสิงห์คำครบ149 ปีณวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่15 กุมภาพันธ์ช่วงเช้า 9 นาฬิกาเป็นวันถวายตาลจ้อตาลตุง22 กุมภาพันธ์ช่วง 19 นาฬิกาพิธีเจริญพุทธมนต์เทศนาธรรมสมโภช23 กุมภาพันธ์ 9 นาฬิกา 9 นาทีโอกาสเวียนตาลถวายสิ่งก่อสร้างถวายเครื่องทยทานแด่พระสงฆ์24 กุมภาพันธ์เป็นวันตกแต่งดาเครื่องทยทานวันหอมตาลวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่25และ26 กุมภาพันธ์ 2566ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปคณะศรัทธาวัดวังสิงห์คำและหัววัดต่างๆแห่เครื่องทยทานเข้าร่วมทำบุญ
ในโอกาสนี้ก็เชิญชวนศรัทธาสาธุชนร่วมทำบุญรับเป็นเจ้าภาพสังฆทานถวายพระมหาเถรานุเถระที่นิมนต์มาเจริญพุทธมนต์สังฆทานถวายหัววัดและขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานและร่วมทำบุญในครั้งนี้โดยทั่วกันติดต่อบริจาคร่วมทำบุญได้ที่วัดวังสิงห์คำ08178365ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมเป็นศาสนาสำหรับชาติเราศาสนาในสมัยนี้เป็นของที่แยกจากชาติไม่ได้เป็นความจำเป็นที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทยจะต้องมั่นคงอยู่ในศาสนาพระพุทธซึ่งเป็นศาสนาสำหรับชาติเราพระพุทธศาสนาก็ดีหรือศาสนาใดก็ดีที่ตั้งมั่นอยู่ได้ก็ด้วยความมั่นคงของผู้เลื่อมใสตั้งใจที่จะรักษาและข้าพเจ้าพูดทั้งนี้ก็เพื่อชักชวนท่านทั้งหลายอย่างเป็นเพื่อนไทยและเพื่อนพุทธศาสนิกชนด้วยกันทั้งนั้นเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาข้าพเจ้ารู้สึกว่าได้ทำหน้าที่สมควรแก่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเราจะตั้งใจรักษาศาสนาของเราด้วยชีวิตและถ้าท่านตั้งใจจะช่วยข้าพเจ้าในกิจอันใหญ่นี้แล้วก็จะเป็นที่พอใจข้าพเจ้าเป็นอันมากเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่จะช่วยกันบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมสูญไปการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาเราต้องรู้สึกก่อนว่าหลักของพระพุทธศาสนาคืออะไรเราจะถือว่าเราเป็นไทยด้วยกันหมดเราจะต้องรักษาความเป็นไทยของเราให้ยั่งยืนเราจะต้องรักษาพระพุทธศาสนาให้ถาวรวัฒนาการอย่างที่เป็นมาแล้วหลายชั่วโคตรของเราทั้งหลายพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6พระบรมราโชวาทก็ดีพระราชนิพนธ์ก็ดีหรือพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ถือเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายทั้งหมดทั้งสิ้นการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งกฎหมายและทางโบราณราชประเพณีการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญย่อมเป็นหลักค้ำประกันให้กับประชาชนคนไทยว่าตนได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแท้จริงการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญมิได้เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้ใดแต่เป็นการยืนยันความจริงตามกฎหมายและประวัติศาสตร์ชาติไทยการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้พระพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์และคุ้มครองจากรัฐดุจเดียวกันกับที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงกระทำมาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะป้องกันพระพุทธศาสนาไม่ให้ถูกลัทธินิกายนอกศาสนากระทำการใดๆได้ด้วยอุบายต่างๆนานาการบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญจะทำให้สังคมไทยมีแต่ความสุขร่มเย็นเป็นธรรมทั้งต่อคนศาสนาอื่นและคนสัญชาติอื่นได้อย่างแท้จริงแต่ถ้าไม่บัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในรัฐธรรมนูญในอนาคตประเทศไทยจะต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังโดยที่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของเราทั้งตามความศรัทธาเชื่อมั่นของข้าพเจ้าเองก็เห็นเป็นศาสนาที่ดีศาสนาหนึ่งเนื่องในบรรดาสัจธรรมคำสั่งสอนอันชอบด้วยเหตุผลจึงเคยคิดอยู่ว่าถ้าโอกาสอำนวยข้าพเจ้าควรจักได้บวชสักเวลาหนึ่งตามราชประเพณีซึ่งจะเป็นทางสนองพระเดชพระคุณพระราชบูรพการีตามคตินิยมด้วยและนับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ครองราชสืบสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระเชษฐาธิราชก็ล่วงมากว่า10 ปีแล้วเห็นว่าน่าจะถึงเวลาที่ควรจะทำตามความตั้งใจไว้นั้นแล้วประการหนึ่งอันหนึ่งการที่องค์สมเด็จพระสังฆราชหายประชวรมาได้ในคราวประชวรครั้งหลังนี้ก่อให้เกิดความปีติยินดีแก่ข้าพเจ้ายิ่งนักได้มาคำนึงว่าถ้าในการอุปสมบทของข้าพเจ้าได้มีองค์สมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปชาแล้วก็จะเป็นการแสดงออกซึ่งความศรัทธาเคารพในพระองค์ท่านของข้าพเจ้าได้อย่างเหมาะสมอีกประการหนึ่งจึงได้ตกลงใจที่จะบรรพชาอุปสมบทในวันที่22 เดือนนี้วันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการนี้อย่างไม่พลาดโอกาสได้โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ในโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันนั้นมีชื่อว่าสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนก่อตั้งขึ้นมาด้วยความร่วมมือกันของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติหลายคลื่นในจำนวนหลายคลื่นดังกล่าวนั้นมารวมลงไว้ในแอปพลิเคชันเดียวกันนี้ออกอากาศตลอด24 ชั่วโมงมีสาระธรรมะปฏิบัติดีๆมากมายหลายประการให้ท่านสาธุชนเลือกรับฟังได้โดยสะดวกรายการคดีโลกคดีธรรมรายการนี้ก็ออกอากาศผ่านแอปพลิเคชันนี้ทางสถานีวิทยุต่างๆด้วยท่านสาธุชนสามารถดาวน์โหลดได้ใครที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระบบ Android และระบบ iOS ดาวน์โหลดได้ทันทีนี่คือนวัตกรรมใหม่ของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในโลกยุคปัจจุบันพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาในเมืองไทยของเรานั้นเราไม่ได้วิ่งตามเทคโนโลยีแต่เราวิ่งตามธรรมโมโลยีหมายความว่าอย่างไรวิ่งตามธรรมโมโลยีคือใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยใส่ธรรมะเข้าไปแล้วก็วิ่งตามธรรมะเพราะธรรมะนั้นนำชีวิตเราไปสู่ทางที่ดีเราจึงใช้ธรรมโมโลยีเผยแผ่ธรรมะแอปพลิเคชันนี้ก็คือธรรมโมโลยีนั่นเองใครดาวน์โหลดธรรมโมโลยีนี้ไว้จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตไม่มีที่สิ้นสุดใครบอกต่อๆกันไปอีกก็ได้อานิสงส์ผลมากขึ้นเข้าไปอีกด้วยนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำบุญได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินหรือควักกระเป๋าแล้วได้อานิสงส์มากมายมหาศาลอย่าลืมพากันทำนะโยมนะการให้ปัญญาให้ความรู้
ให้ความคิดกับผู้คนในสังคมให้เดินถูกทางถูกทำนองคลองธรรมมีปัญญาสัมมาทิฏฐิถือว่าผู้ให้นั้นได้บุญมหาศาลนี่คือเรื่องจริงรายการคดีโลกคดีธรรมรายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้กับประชาชนคนไทยโดยไม่เลือกว่าท่านจะเป็นใครแต่สิ่งที่นำมาเสนอนี้คือความรู้อันเกิดจากความจริงของประเทศนี้ประเทศเราอยู่กับความจริงมาโดยตลอดแล้วบรรพบุรุษไทยของเราก็ช่วยกันรักษาความจริงนี้ไว้ให้แก่พวกเราชนรุ่นหลังได้รับความจริงนี้มาเป็นมรดกเราก็ต้องรักษาสืบต่อไปให้ลูกหลานเยาวชนของเราในอนาคตที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่รับต่อไปแล้วก็ส่งต่อกันไปเช่นนี้ทุกชั่วอายุคนไม่ว่าจะยุคไหนสมัยใดก็ตามอย่าทิ้งสิ่งนี้เป็นอันขาดสิ่งนี้คืออะไรคือพระบวรพุทธศาสนาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นองค์พระศาสดาองค์ศาสนธรรมศาสนทายาทหรือศาสนบุคคลศาสนพิธีศาสนวัตถุทั้ง5ประการนี้รวมเรียกว่าพระพุทธศาสนานี่แหละคือมรดกอันล้ำค่าที่เราทุกคนต้องทำหน้าที่รักษาสืบสารกันต่อไปแล้วรายการคดีโลกคดีธรรมนั้นก็มิได้พูดอะไรต่างๆขึ้นมาด้วยตัวเองแต่มีผู้ที่ได้กล่าวไว้จัดทำเป็นหลักฐานเอาไว้ชัดเจนว่าเป็นขององค์บูรพมหากษัตริย์ทั้งนั้นพระราชกรณียกิจอันสำคัญประการสำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือว่าพระองค์ใดก็ตามที่ขึ้นครองราชย์เป็นองค์พระมหากษัตริย์บนแผ่นดินสยามแผ่นดินไทยผืนนี้จะต้องยกพระพุทธศาสนาเท่านั้นต้องแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะอย่างเป็นทางการด้วยนั่นก็หมายความว่าโบราณราชประเพณีกฎมนเทียนบานกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างกำหนดเอาไว้เช่นนี้แล้วก็สืบมาจนถึงวันนี้พระมหากษัตริย์ต้องทรงเป็นพุทธมามกะเท่านั้นเป็นอื่นไม่ได้ถ้าองค์พระมหากษัตริย์ทรงเปลี่ยนเป็นอื่นเมื่อไหร่เกิดอาเพศทันทีเพราะนี่คือกฎมนเทียนบานและกฎหมายของบ้านเมืองที่พระราชบรรพบุรุษไทยของเราใช้เลือดเนื้อและชีวิตปกปักรักษาคุ้มครองไว้มาจนถึงพวกเราจึงเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดใครมาทำลายไม่ได้ต้องมีอันเป็นไปทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าลืมนะว่าดวงพระวิญญาณขององค์บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงเฝ้ารักษาพระพุทธศาสนาอยู่แล้วทรงปกป้องคุ้มครองผู้ที่ดูแลรักษาพระพุทธศาสนาด้วยอย่างพวกเราทุกท่านทุกคนที่ฟังรายการนี้แล้วเกิดจิตสำนึก
เกิดอุดมการณ์ขึ้นในใจเหมือนอย่างที่รายการคดีโลกคดีธรรมเป็นนั่นแหละได้รับการคุ้มครองจากดวงพระวิญญาณขององค์บูรพมหากษัตริย์แล้วนี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นไม่มีบุญกุศลใดก็แล้วแต่ที่จะมีคุณค่าและสูงส่งเท่ากับการรักษาพระพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราเอาไว้ให้ได้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่19แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตรัสยืนยันไว้เช่นนี้จริงๆรายการคดีโลกคดีธรรมจึงไม่มีการลังเลใจและไม่มีการสงสัยเลยตัดสินใจทันทีว่าขอทำหน้าที่นี้โดยไม่ต้องมีใครสั่งโดยไม่ต้องมีใครบังคับทำเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรายการคดีโลกคดีธรรมรายการนี้เนี่ยอาตมภาพพระครูปลัดนรงฤทธิ์อุปรักขิโตรูปเนี้ยตัดสินใจตั้งใจตั้งปณิธานปฏิญญาณตนเองขอทำหน้าที่ในลักษณะนี้แล้วก็ประกาศให้โลกรู้โดยทั่วไปแล้วว่ารายการนี้เป็นรายการอนุรักษ์นิยมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษแล้วรายการนี้มีหน้าที่รักษาไว้ให้แก่ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังได้รับต่อไปแล้วช่วยกันรักษาสืบต่อไปใครจะคิดจะพูดอย่างไรรายการนี้ฟังแล้วเก็บไว้จะตำหนิก็ดีจะชมก็ดีจะยกย่องก็ดีจะเหยียบย่ำทำลายก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างขอเก็บไว้ในใจทั้งหมดโดยไม่ให้มาเป็นอุปสรรคและเครื่องขัดขวางในการทำหน้าที่ตรงนี้เพราะชีวิตนี้เชื่อมั่นแล้วว่าไม่มีบุญกุศลใดที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งเท่ากับการปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาประจำชาติไทยอีกแล้วเพราะนี่คือความมั่นคงสมดังพระราชดำรัสในบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ตรัสไว้ทุกประการความตอนหนึ่งพระองค์ตรัสว่าต้องเข้าใจพุทธศาสนาในเวลานี้ไม่มีแห่งใดในโลกที่จะถือจริงรู้จริงเท่าในเมืองไทยเราเมืองไทยเราเปรียบเหมือนป้อมอันใหญ่ซึ่งเป็นแนวที่สุดของพระพุทธศาสนาแนวที่หนึ่งแนวที่สองร่อยหรอเต็มทีแล้วยังแต่แนวที่สามและแนวที่สุดคือเมืองไทยเราทั้งหลายเป็นผู้รักษาแนวนี้ถ้าเราไม่ตั้งใจรักษาจริงๆแล้วถ้ามีอันตรายอย่างใดมาถึงพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ได้รับความอับอายด้วยกันเป็นอันมากเหตุฉะนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องตั้งใจที่จะรักษาความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยอย่าให้มีอันตรายมาถึงได้ผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวัง
รู้เท่าไว้จึงจะควรจึงเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่เป็นเชื้อชาตินักรบต้องรักษาพระศาสนาอันนี้ให้คงอยู่ในเมืองไทยอีกต่อไปต้องรักษาไว้เพื่อให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานของเราทั้งหลายให้เขารักษากันต่อไปยั่งยืนเป็นเกียรติยศแก่ชาติของเราชั่วกาลปวสานท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านหัวหน้าส่วนราชการในประเทศไทยทั้งหมดผู้ที่ทำหน้าที่บริหารกิจการบ้านนี้เมืองนี้ทุกท่านทุกคนได้โปรดอัญเชิญสิ่งนี้ใส่เกล้าใส่กระหม่อมกันให้ด้วยอย่าละเลยอย่าละทิ้งเป็นอันขาดรายการคดีโลกคดีธรรมขอเทิดทูนบูชาพระราชปณิธานของพระองค์ท่านในส่วนนี้ด้วยชีวิตแล้วจะไม่ขอคิดทำอะไรเพื่อตัวเองอีกแล้วหมดคุณค่าหมดราคาถ้าเทียบกับสิ่งนี้ชีวิตข้าพเจ้าหรืออาตมาภาพไม่มีคุณค่าเลยราคาก็ไม่มีด้วยแต่จะขอสละชีวิตนี้เพื่อบูชาเทิดทูนสิ่งนี้ที่พระองค์ทรงพระราชทานไว้ให้นี้ด้วยชีวิตจริงๆนี่พูดออกอากาศนะโยมนะอาตมาไม่ใช่หล่อแหละโลเลเอาจริงทำจริงพูดจริงด้วยจึงได้จัดตั้งสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสาขึ้นมาก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะใครจะว่าอย่างไรจะติจะฉินจะนินทาแบบไหนเก็บไว้ในใจหมดนำเข้าไปขบคิดพิจารณานำเข้าไปรีไซเคิลเรียบร้อยหมดแล้วถ้ามีมาอีกมันก็จะรีไซเคิลสิ่งเหล่านี้ของมันเองในใจของอาตมานี่แหละจะไม่โทษใครจะไม่ว่าใครทั้งสิ้นเพราะชีวิตนี้ประจักษ์แจ้งชัดเจนแล้วว่าองค์บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทุกพระองค์เนี่ยทรงมีแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาไว้อย่างนี้ไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลยการที่รายการคดีโลกคดีธรรมออกมารณรงค์ให้บัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้โดยกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นจึงสอดรับกับแนวพระราชดำรินี้ทุกประการคนที่คัดค้านประเด็นนี้ต่างหากที่เป็นผู้กระทำการขัดแย้งกับแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านแล้วอย่างนี้ท่านผู้ฟังคิดว่าท่านผู้ฟังจะยืนอยู่ข้างไหนระหว่างข้างที่สนับสนุนให้ประเทศไทยบัญญัติศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไว้ในรัฐธรรมนูญกับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่คัดค้านหัวชนฝาแล้วก็เอาสีข้างเข้าถูมาโดยตลอดท่านผู้ฟังจะยืนข้างไหนท่านต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ท่านไม่ต้องรอไม่ต้องไปรอว่าขอคิดอีก80 ปีไม่ต้องนะท่านมันหมดเวลาที่ท่านจะคิดแล้วตอนนี้ทำอย่างเดียวท่านทำยังไงทำอย่างที่รายการคดีโลกคดีธรรมเสนอและแนะนำท่านขึ้นทะเบียนเขียนใบสมัครปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะตามรอยเบื้องพระยุคลบาทกับสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสามาเป็นข้าแผ่นดินของพระองค์ด้วยกันนี่แหละคือข้าแผ่นดินผู้จงรักภักดีต้องแบบนี้เท่านั้นท่านมันไม่ใช่อย่างอื่นโดยเฉพาะสิ่งต่างๆที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมอัญเชิญมาอ่านให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเนี่ย
ต้องแนวนี้เท่านั้นท่านประเทศไทยเราต้องอยู่แบบนี้ต้องแนวนี้ส่วนการพัฒนาวัตถุอะไรต่างๆที่มันเป็นไปอยู่เนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรเลยนะเราไม่เคยขัดแย้งกับใครตถาคตไม่เคยขัดแย้งกับใครมีแต่คนอื่นเท่านั้นแหละที่มาขัดแย้งกับตถาคตองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้เช่นนั้นจริงๆเหมือนกันเราดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในการรณรงค์เรียกร้องให้มีการบัญญัติรับรองพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไว้ในรัฐธรรมนูญก็ดีให้พี่น้องประชาชนมาขึ้นทะเบียนเขียนใบสมัครปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะตามรอยเบื้องพระยุคลบาทก็ดีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ผิดแม้แต่นิดเดียวแล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเหมาะสมที่สุดกับบ้านกับเมืองนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นคนที่คัดค้านต่างหากเล่าเป็นคนที่พยายามสร้างความขัดแย้งให้กับบ้านนี้เมืองนี้ท่านสาธุชนคงเห็นภาพชัดเจนถ้าติดตามรับฟังรายการนี้รายการคดีโลกคดีธรรมขอย้ำกับทุกท่านว่าสิ่งที่ทางรายการทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำตามอำเภอใจไม่ได้ทำตามคำสั่งของใครไม่ได้ทำโดยที่ไม่รู้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทมาโดยตลอดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเรื่องศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยไม่ได้ฟังคำสั่งใครมาเลยจริงๆท่านแม้แต่จะมีคำสั่งจากใครที่ไหนเป็นข่าวเป็นคราวมาจนกระทั่งเงียบกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ตามรายการนี้ก็ยังทำหน้าที่นี้อย่างไม่หยุดยั้งมาโดยตลอดในขณะที่คนอื่นหยุดแต่รายการนี้ไม่เคยหยุดอะไรมันจะเกิดก็ไม่กลัวมันจะเป็นอะไรก็ไม่กลัวเพราะเชื่อมั่นว่าดวงพระวิญญาณขององค์บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงคุ้มครองปกเกล้าปกกระหม่อมอยู่ข้างบนทรงเล็งเห็นด้วยข่ายพระญาณของพระองค์ถึงการทำการพูดการคิดของรายการคดีโลกคดีธรรมตลอดมามีความเชื่อมั่นถึงขนาดนั้นนี่คือรายการคดีโลกคดีธรรมอุดมการณ์เนี่ยสำคัญที่สุดอุดมการณ์นั้นถึงแม้ว่ามันจะกินไม่ได้เหมือนข้าวปลาอาหารท่านสาธุชนฮะแต่มันคืออาหารที่สำคัญที่สุดที่คนในปัจจุบันนี้หรือคนในอดีตไม่เข้าใจก็เยอะคนบางคนบอกว่าอุดมการณ์มันกินไม่ได้แล้วก็ละเลิกทิ้งอุดมการณ์ชาติตัวเองไปหมดเสียสิ้นก็มีเยอะแยะแต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาด้วยปัญหามันอยู่ที่ว่าคนที่มีอุดมการณ์ชาติในลักษณะเช่นนี้เนี่ยยังมีอยู่ในสังคมไทยเราเนี่ยอาตมาภาพเชื่อมั่นว่ายังมีอยู่เยอะมากปัญหามันก็อยู่ที่ว่าท่านทั้งหลายที่มีอุดมการณ์ทั้งหลายที่ฟังรายการอยู่เนี่ยทำไมไม่แสดงตัวออกมาเสียทีล่ะแสดงตัวยังไงขึ้นทะเบียนเขียนใบสมัครประกาศตนเป็นพุทธมามกะเข้าร่วมเป็นสมาชิกสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสานี้ไงเล่านี่แหละคือการแสดงตัวจะไปอยู่กันนิ่งๆเฉยๆนิ่งๆเข้าเรียบร้อยท่านพวกเดียรถีมันยึดบ้านยึดเมืองเราเกลี้ยงหมดเลยถ้าเรายังปล่อยอย่างนี้กันอยู่การรวมตัวกันเป็นภาคประชาสังคมนี่แหละคือทางออกที่ดีที่สุดท่านอย่าไปหวังพึ่งในระบบ
พูดอย่างนี้คงเข้าใจดีนะข้าราชการทั้งหลายที่เป็นน้ำดีท่านอย่าไปหวังพึ่งในระบบบอกได้แค่นี้จริงๆฮะอย่าให้พูดเหตุผลนะพูดไม่ได้บอกได้แต่เพียงว่าอย่าไปหวังพึ่งในระบบมันพึ่งไม่ได้เพราะเราพยายามพึ่งมานานแล้วไม่เคยได้สักครั้งหนึ่งเลยล้มเหลวไม่เป็นท่าหมดเลยโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยในระบบช่วยไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวและจะไปหวังพึ่งทำไมนี่ประชาชนของแท้เป็นเจ้าของแท้ๆเลยของบ้านของเมืองพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราต้องช่วยกันเองแล้วเราจะเป็นใหญ่ในบ้านเมืองเกี่ยวกับกรณีนี้เราไม่ยุ่งอย่างอื่นนะไม่ยุ่งเกี่ยวอย่างอื่นนะเรายุ่งอย่างเดียวคือเรื่องศาสนาเราจะเป็นใหญ่ในเรื่องศาสนาของเราแล้วเราเมื่อศาสนาของเราเป็นใหญ่แล้วมีอิทธิพลมีศักดิ์ศรีมีเกียรติในบ้านเมืองนี้แล้วเนี่ยศาสนาพุทธของเราจะเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องต่างศาสนาได้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยฮะแล้วเขาจะมีความสุขมากมายมหาศาลเลยนี่คือเรื่องจริงท่านคิดว่าศาสนาพุทธเมื่อมาเป็นใหญ่ในบ้านเมืองนี้แล้วจะไปทำลายพี่น้องต่างศาสนางั้นหรือใครคิดเช่นนี้ก็บ้าแล้วล่ะไม่บ้าก็เพี้ยนแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตมาจากที่ไหนถ้าคุณพูดว่าการบัญญัติรับรองให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วจะทำให้พี่น้องต่างศาสนาเดือดร้อนเนี่ยคนที่พูดแบบนี้เนี่ยแหละไปกินยาไม่เขย่าขวดหรือไม่ได้กินข้าวมาหลายวันหิวหน้ามืดแล้วก็เลยพูดออกมาไร้สาระคนที่พูดแบบนี้ไร้สาระแต่คนไทยจำนวนไม่น้อยก็หลงเชื่อก็แปลกดีเหมือนกันที่หลงเชื่อนั่นน่ะรู้นะว่าเป็นเพราะอะไรเพราะไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ชาติของตัวเองอย่างเข้มข้นเข้มแข็งมาก่อนก็เลยไม่รู้กรรมพืชของตัวเองของบรรพบุรุษของตัวเองว่าเป็นมายังไงและศาสนาพุทธเนี่ยคืออะไรมีความสำคัญเพียงใดแค่ไหนอย่างไรทำไมคุณไม่เคยศึกษาแล้วก็ไม่เคยรู้เหตุผลสิ่งนี้เลยคุณจึงได้คล้อยตามพวกที่มันคัดค้านตะพึดตะพือเหล่านั้นไปคุณค่าแท้ของพวกคุณไม่มีเลยมีแต่คุณค่าเทียมทั้งหมดบรรพบุรุษไทยของเรานี่แหละเป็นผู้สร้างคุณค่าแท้เอาไว้ให้กับพวกเราคนไทยทั้งหลายทั้งปวงแล้วคุณค่าแท้ก็อยู่ตรงที่รายการคดีโลกคดีธรรมอัญเชิญมาทั้งหมดนี่แหละคือคุณค่าแท้ของประเทศคือพระบวรพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาอื่นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาเพราะบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปอย่าทำตัวเป็นคนโลภล่วงเกินไปเลยนะพี่น้องต่างศาสนาที่รักให้อยู่แบบเงียบๆทำหน้าที่ของตนเองไปให้ดีให้ถูกต้องให้เหมาะสมอยู่ให้สบายนะอยู่ให้สบายใครที่แกว่งเท้าหาเสี้ยนอยู่ในขณะเนี้ยถ้ายังแกว่งต่อไปเนี่ยไม่ใช่เสี้ยนตำอย่างเดียวนะจะบอกให้เผลอๆโดนสับขาทิ้งขาดเลยนะอนาคตข้างหน้าน่ะเพราะฉะนั้นหยุดแกว่งเท้าหาเสี้ยนได้แล้วอย่ามารุกรานศาสนาพุทธของข้าพเจ้าให้มากนักเลยรู้จักฐานะของตัวเองบ้างคุณฉลาดคุณเก่งคุณมีกลวิธีคุณวางแผนที่แยบยลมากประชาชนทั่วไปเขามองไม่ออกแต่คนอย่างข้าพเจ้าเนี่ยมองออก
มีครูบาอาจารย์ผู้ทรงความรู้มากมายท่านได้นำมาเปิดเผยได้ศึกษาเรียนรู้จากท่านมานักต่อนักมากมายหลายท่านเหลือเกินมันอยู่ในจิตในใจอยู่ในคลังสมองตัวเองหมดแล้วสิ่งที่พวกคุณทำกับพระพุทธศาสนาในบ้านนี้เมืองนี้ประชาชนเขาไม่ทราบญาติโยมสาธุชนพี่น้องคนไทยที่ฟังรายการอยู่ท่านไม่ต้องไปรู้เรื่องนี้ลึกมากมายหรอกให้รายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยได้ทำหน้าที่เพื่อพี่น้องผองไทยของเราในกรณีดังกล่าวนี้เถอะท่านเชื่อหรือไม่เชื่อให้ท่านพิจารณาตัดสินใจกันเองอย่าให้รายการนี้บีบบังคับว่าต้องเชื่อรายการนี้จะไม่บีบบังคับใครแต่จะนำเสนอความจริงของบ้านนี้เมืองนี้ให้ท่านฟังแล้วคิดจารณากันเองหวังว่าพี่น้องประชาชนคนไทยของเราที่มีสติปัญญาพอที่จะคิดออกเนี่ยมีเยอะแต่ท่านยังลังเลใจอยู่ว่าจะมาขึ้นทะเบียนเขียนใบสมัครปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะกับสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสานี่ดีไหมเนาะยังลังเลใจอยู่ก็ให้ท่านตัดสินใจก็แล้วกันแต่ขอบอกนะท่านพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักของอาตมาภาพทุกคนนะเวลามันน้อยนะท่านอย่าประมาทเวลามันน้อยเต็มทีน้อยเต็มทีท่านถ้าท่านอยากรู้ว่าเวลามันน้อยเต็มทีอย่างไรเนี่ยทางรายการก็เคยแนะนำแล้วแนะนำอีกให้ท่านไปศึกษาไปดูคลิปวิดีโอที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้ทั้งหลายเขาโพสต์เอาไว้ใน YouTube พิมพ์คำนี้เลยแล้วไปดูนะไปศึกษาดูกันอีกสักรอบสองรอบเถอะแล้วท่านจะเข้าใจในสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมรายการนี้ทำอยู่แล้วทำแบบเอาจริงเอาจังแต่ไม่เอาเป็นเอาตายนะเอาจริงเอาจังเท่านั้นแต่ถ้ามันถึงที่สุดแล้วไม่สำเร็จก็วางหยุดแล้วก็เข้าป่าเข้าพงไปภาวนาแล้วโยมเพราะชีวิตนี้บวชมาไม่ใช่บวชมาเพื่อทำหน้าที่แบบนี้คนที่ทำหน้าที่แบบนี้ควรจะเป็นพวกสังฆการีพวกข้าราชการที่ดูแลพระพุทธศาสนาต่างหากที่ควรจะทำแต่เขาไม่ทำแล้วจะให้ทำยังไงล่ะก็ต้องให้คนที่มีจิตสำนึกหนักๆแรงๆอย่างอาตมาภาพนี่แหละเป็นต้นนะอีกหลายๆท่านก็เหมือนกันมาทำหน้าที่แบบนี้เพราะคฤหัสถ์ไม่เอาฐานนะพวกคฤหัสถ์ที่เป็นข้าราชการดูแลพระพุทธศาสนาอยู่นะไม่เอาฐานก็กล้าพูดตรงๆนี่แหละไม่เอาฐานวันดีคืนร้ายก็ไปกล่าวหาจาบจ้วงพระผู้ใหญ่เราอีกให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจกันทั้งสังคมณฑลทุกวันนี้ท่านเห็นไหมล่ะทำหน้าที่อะไรหน้าที่ปกป้องหรือหน้าที่ทำลายกันแน่ก็ถามตรงๆแบบเนี้ยรายการนี้แหละเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายใครที่เคยมองรายการคดีโลกคดีธรรมผิดเนี่ยนะอาตมาภาพไม่ถือโทษโกรธเคืองโยมเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะถือว่าทุกท่านเหล่านั้นน่ะยังไม่รู้คุณไม่ผิดเลยที่ไม่รู้ไม่ถือโทษไม่โกรธเคืองแต่เมื่อท่านรู้แล้วเข้าใจแล้วเนี่ยท่านตัดสินใจเองตัดสินใจทันทีนะท่านเคยเห็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นในเมืองไทยมากมายไหมเกิดมาเยอะแยะเลยท่านแล้วท่านเคยสังเกตไหมว่าองค์กรเหล่านั้นท่านทำอะไรกันทำอะไรท่านตอบเองท่านดูเองแล้วรายการคดีโลกคดีธรรมที่ได้ร่วมกับญาติโยมพุทธบริษัทจำนวนมากจัดตั้งสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสานี้ขึ้นมาเนี่ยท่านเคยเห็นสภาพุทธบริษัทเดินไปหาท่านแล้วก็เที่ยวไปประกาศทำบุญที่นู่นที่นี่อะไรไปเรียรัยมีไหมโยมไม่มีแต่ถ้าวันไหนมีใครแอบอ้างตัวเองว่าเป็นสมาชิกสภาบริษัทแล้วออกไปเรียรัยญาติโยมนะญาติโยมจับมาให้อาตมาด้วยเพราะอาตมาไม่มีนโยบายแนวนี้สภาพุทธไม่มีไม่มีการเรียรัยทั้งสิ้น
มีแต่ทำหน้าที่รับสมัครเชิญชวนให้ผู้คนมาสมัครเข้าร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับองค์บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของเราไม่ใช่มาร่วมอุดมการณ์กับอาตมานะอาตมาเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณด้วยข้อมูลด้วยพระราชดำรัสด้วยพระบรมราโชวาทพระราชนิพนธ์พระราชจริยาวัตรพระราชกรณียกิจทุกสิ่งทุกอย่างของพระองค์มาพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นล้นเกล้าล้นกระหม่อมจึงมีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเวลาจึงได้อาสามาทำหน้าที่ตรงนี้อย่างนี้เท่านั้นจริงๆไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่รู้ว่าจะไปเรี่ยอะไรไม่รู้จะไปเอาเงินไปเอาทรัพย์สมบัติไปสร้างนู่นสร้างนี่กันเพื่ออะไรวัดวาอารามก็มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองรกร้างว่างเปล่าไม่มีพระอยู่เป็นวัดร้างก็จำนวนมากมายมหาศาลแล้วจะไปสร้างอะไรเพื่อทำไมอีกล่ะถ้าจะทำก็ทำนั่นอาตมาภาพตั้งปฏิญาณไว้คือปลูกต้นไม้ถ้ามีที่ดินเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่แปลงหนึ่งเนี่ยว่าจะไปปลูกต้นไม้อย่างเดียวเลยไม่ทำอย่างอื่นนะถ้าจะปลูกเรือนพักเรือนอะไรก็เล็กๆธรรมดาธรรมดาง่ายๆแค่หลบแดดหลบฝนกันแดดกันลมกันยุงเหลือบลิ้นไรลมแดดเท่านั้นแหละไม่ได้ทำให้มันหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนอย่างที่ใครๆคิดหรอกต้องการจะรักษาต้นไม้ธรรมชาติชีวิตนี้รู้ว่าอยู่ได้เพราะธรรมชาติที่ดีคือต้นไม้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะแล้วเดี๋ยวจะเชิญชวนญาติโยมไปปลูกต้นไม้กันบนที่ดินที่อาตมาภาพดำเนินการอยู่ที่ไหนอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบทีหลังแต่ตอนนี้เรื่องสำคัญกว่านั้นก็คือพระพุทธศาสนาของเรากำลังถูกย่ำยีบีทาเบียดเบียนอยู่ทุกขณะแบบไม่รู้ตัวหลายคนไม่รู้นะก็บอกว่าให้ไปดูคลิปวิดีโอใน YouTube ดูหรือยังญาติโยมนี่คือความปรารถนาดีและความตั้งใจมั่นที่ต้องการให้พี่น้องคนไทยเราหูตาสว่างเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์พระพุทธศาสนาในเมืองไทยสักทีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงของบ้านนี้เมืองนี้ท่านบรรยายไว้พูดไว้ไปดูนะโยมนะมีปากกากระดาษพร้อมที่จะจดชื่อวิดีโอหรือยังแล้วท่านพิมพ์เข้าไปใน YouTube แล้วก็เปิดดูเลยพิมพ์คำว่าจิตวิญญาณของการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาพิมพ์คำนี้นะผู้บรรยายก็คือพลเอกณพลบุญทัพชื่อวิดีโอว่าจิตวิญญาณของการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาฟังนะแล้วท่านก็ค่อยตัดสินใจแล้วท่านจะรู้อะไรอีกเยอะเลยฝากไว้ด้วยนะโยมนะเอาละวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ววันพรุ่งนี้พบกันใหม่ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร มีชาติพระศาสนาองค์กษัตราสามสิ่งยิ่งขวัญแผ่นดินพระพุทธศาสนาขจัดโผยภัยให้สิ้นอย่าให้มีมนทินแผ่นดินจะได้ร่มเย็นหลักธรรมคำสอนสะท้อน
ฟังธรรมสวดมนต์เช้าเย็นเมืองไทยนี้เป็นแผ่นดินแห่งพุทธธรรมเหล่าสาธุชนร่วมรักพระศาสนาศีลธรรมกลับมาโลกาจะมีสุขล้ำพุทธไม่เคยเสื่อมกระแสของใจไหลตามสังคมเสื่อมทรามหลักธรรมสูงส่งเสมอเมืองไทยเมืองพุทธหยุดใจให้รู้จักพอมาร่วมสานก่อเร่งรู้ปลุกนำเสนอเพื่อความเป็นพุทธสูงสุดที่ใจนะช่วยกันฉันเธอสืบสารงานพุทธธรรมร่วมรักพระศาสนาศีลธรรมกลับมาโลกาจะมีสุขล้ำพุทธไม่เคยเสื่อมกระแสของใจไหลตามสังคมเสื่อมทรามหลักธรรมสูงส่งเสมอเมืองไทยเมืองพุทธหยุดใจให้รู้จักพอมาร่วมสานก่อเร่งรู้ปลุกนำเสนอเพื่อความเป็นพุทธสูงสุดที่ใจนะช่วยกันฉันเธอสืบสารงานพุทธธรรมใจบวชกันไหมพี่น้องไม่ใช้เงินทองเชิญทดลองบวชใจถือเอาศีลเช่นเป็นผ้าครองห่มกายสลัดความร้ายแทนผมบนเกศาหยุดกรรมสตินำก่อบุญปัญญาเจือจุนคอยเกื้อกูลอุราผู้มีพระภาคนำชี้ดังเปิดตาหยุดหมกมุ่นหาลงแต่ทางมืดมนทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจบัญชานำสู่ทางมรรคผลสำเร็จด้วยใจต่างบวชได้ทุกคนถึงภาระล้นบวชส่งผลอิ่มใจบวชใจบวชกันไหมวันนี้อย่ามัวรอรี
ลองสักทีรีบไวสมาธิจิตวันละนิดแจ่มใสทุกเพศทุกวัยเชิญบวชใจสร้างบุญมีใจเป็นหัวหน้ามีใจบัญชานำสู่ทางมรรคผลสำเร็จด้วยใจต่างบวชได้ทุกคนถึงภาระล้นบวชทรงทนอิ่มใจบวชใจบวชกันไหมวันนี้อย่ามัวรอรีลองสักทีรีบไวสมาธิจิตวันละนิดแจ่มใสทุกเพศทุกวัยเชิญบวชใจสร้างบุญสังวรคือการสำรวมเอาไว้ตาลิ้นกายใจจมูกหูที่รู้สัมผัสระวังระวัยสิ่งใดที่ต้องจำกัดควรฝึกควรหัดปฏิบัติอินทรีย์สังวรรูปรสกลิ่นเสียงมีกายมีใจเรียนรู้เพ่งพิจตรองดูตาและหูพึงรู้ไว้ก่อนความคิดว่าจะหยาบหนาเอามาพันพองปิดปากนอกก่อนแล้วจึงปิดปากในพูดมากเรื่องมากพูดน้อยก็มีเรื่องน้อยไม่พูดเพียงหน่อยก็พลอยไม่มีเรื่องใดคิดมากทุกมากคิดน้อยทุกน้อยจริงไหมร้ายดีแยกได้อย่าเอาใส่ไว้ในอารมณ์อินทรียสังวรจัดการให้มันสมบูรณ์เอาไว้เป็นทุนได้เกื้อหนุนสร้างแนวความคมกิเลสใดๆจะได้ไม่มาถล่มธรรมะชัยห่มเพียรบ่มอินทรีย์สังวรพูดมากเรื่องมากพูดน้อยก็มีเรื่องน้อยไม่พูดเพียงหน่อยก็พลอยไม่มีเรื่องใด
คิดมากทุกข์มากคิดน้อยทุกข์น้อยจริงไหมร้ายดีแยกได้อย่าเอาใส่ไว้ในอารมณ์อินทรียสังวรจัดการให้มันสมบูรณ์เอาไว้เป็นทุนได้เกื้อหนุนสร้างแนวฝังคมกิเลสใดๆจะได้ไม่มาถล่มธรรมะใช้ห่มเพียรบ่มอินทรีย์สังวรไม่ดีเหตุให้อายุยืนพระเจ้าแสดงไว้5-6ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารทรงกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818815690 052000636-7ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมทำบุญถวายผ้าป่าสามัคคีเนื่องจากคณะผู้ดำเนินรายการธรรมะคลายเครียดและผู้ฟังรายการทางสถานีวิทยุศรัทธาสาธุชนทั่วไปมีจิตศรัทธาจะได้จัดตั้งต้นผ้าป่าสามัคคีประจำปีเพื่อทอดถวายณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำรายได้บำรุงสถานีเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์และเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆของทางสถานีต่อไปก็ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน15 มกราคม 2566 เวลา 9:09 น.ณ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตามวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมกาเศษเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศก็เป็นการทำหน้าที่เป็นกระจกเงาของสังคมในข่าวเหตุการณ์ประจำวันเกิดขึ้นท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์คลิกเข้าไปที่ www.gawnahnew.com ธรรมะก่อนข่าววันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวการที่เราได้เข้าใจว่าเราจะเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาก็ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติถ้ายังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติคำว่ามีศีลมีสมาธิมีปัญญาก็ยังไม่เกิดขึ้นถ้าเรารู้เราศึกษานั้นเพียงแค่รู้แค่ศึกษาในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาฉะนั้นวันนี้เรามีก็คือเรามีการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นพฤตินัยที่มีการประพฤติปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติการประพฤติปฏิบัตินั้นก็จะทำให้เราเข้าถึงอรรถรสธรรมรสของคำว่าศีลสมาธิปัญญาอย่างแท้จริงวันนี้หลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติก็เหมือนคนที่มีแต่เพียงการศึกษารู้เข้าใจแต่ไม่ได้ชิมรสของพระธรรมก็เหมือนทัพพีอยู่ในหม้อแกงเหมือนมดแดงเฝ้ามะม่วงอะไรทำนองนั้นก็ในลักษณะนี้ก็มีปริมาณมากพอสมควรคนที่ยังไม่เข้าถึงธรรมกับสภาวธรรมยังไม่มีธรรมะที่
เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมการเจริญภาวนากรรมฐานก็จะช่วยท่านได้ในเรื่องของการเข้าถึงสภาวธรรมแล้วก็พูดออกจากสภาวธรรมตามความเป็นจริงข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวภูมิภาคจากจังหวัดเชียงใหม่โดยมติชนออนไลน์รายงานข่าวว่าบรรยากาศอุทยานดอยอินทนนท์เปิดจำหน่ายบัตรผ่านระบบe-ticket วันแรก7 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวได้รายงานจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศวันแรกของการขายบัตรเข้าอุทยานแห่งชาติผ่านระบบ e-ticket เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวในการจองบัตรค่าบริการล่วงหน้าและเพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่านทางบัตรเครดิตเดบิตหรือชำระเงินผ่าน QR Code โดยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบบัตรค่าบริการอิเล็กทรอนิกส์และนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปในอุทยานแห่งชาติได้ทันทีผู้ใช้บริการสามารถขอใบเสร็จรับเงินหรือใบแสดงรายการและจำนวนเงินค่าใช้จ่ายในแอปพลิเคชันสำหรับใบเสร็จรับเงินจะจัดส่งให้ในภายหลังก็เป็นส่วนความคืบหน้าที่เกิดขึ้นทั้งนี้นักท่องเที่ยวสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันโดยจำกัดนักท่องเที่ยว3ช่วงเวลาไม่เกิน 9,900 คนต่อวันนักท่องเที่ยวต้องจองผ่านแอปและชำระค่าบริการเข้าอุทยานล่วงหน้า 70% สามารถดำเนินการจองและชำระค่าบริการล่วงหน้า15วันก่อนการเดินทางและในการที่นักท่องเที่ยวสามารถดำเนินการจองและชำระค่าบริการได้ด้วยตัวเองก่อนเข้าจุดตรวจสอบบัตรเข้าอุทยานในวันเข้าท่องเที่ยวในอุทยานสำหรับการจำหน่ายบัตรค่าบริการผ่านเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติผ่านแอปพลิเคชันกรมอุทยานได้นำร่อง6อุทยานยอดฮิตได้แก่อุทยานเขาใหญ่อุทยานเอราวัณอุทยานดอยอินทนนท์อุทยานอ่าวพังงาอุทยานหมู่เกาะศรีมิรันและอุทยานหาดนพรัตน์ธารามหมู่เกาะพีพีในทางด้านข่าวธุรกิจที่กรุงเทพธุรกิจออนไลน์รายงานธุรกิจแจ็คหม่าบุกไทยจุดกระแสนำร่องนักท่องเที่ยวจีนคัมแบ็ก7 มกราคม 2566 แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบายักษ์อีคอมเมิร์ซชาวจีนบุกเที่ยวไทยสัมผัสพลังไอดอลเจ๊ไฝและบัวขาวตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารและมวยไทยศพจังหวะช่วงจีนเริ่มยกเลิกมาตรการกักตัวขาเข้ามีผลตั้งแต่8 มกราคม 2566 เป็นต้นไปโลกโซเชียลฮือฮากันเป็นอย่างมากเมื่อวันที่6 มกราคม 2566 อินสตาแกรมของเจ๊ไฝร้านอาหารดังระดับมิชลินของไทยได้โพสต์ภาพถ่ายแจ็คหม่ามหาเศรษฐีชาวจีนผู้ก่อตั้งอาลีบาบาบริษัทอีคอมเมิร์ซชื่อดังระดับโลกขณะเดียวกันทาง Facebook บัวขาวบัญชาเมฆก็ได้โพสต์ภาพระหว่างที่แจ็คหม่าเดินทางไปชมมวยที่เวทีราชดำเนินและพบกับนักชกคนดังของไทยการเดินทางมาประเทศไทยของแจ็คหม่าเพื่อสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวทั้งยังได้ใกล้ชิดกับไอดอลตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยทั้งเจ๊ไฝและบัวขาวเป็นบัญชาเมฆประจวบเหมาะกับจังหวะที่จีนเปิดประเทศผ่อนคลายมาตรการการเดินทางประกาศยกเลิกการกักตัวขาเข้าก็เริ่มมีผลตั้งแต่8 มกราคม 2566 เป็นต้นไปส่งผลดีต่อการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวไทยอย่างยิ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.คาดการณ์ว่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มเดินทางด้วยตัวเองตั้งแต่เดือนมกราคมนี้มีเทศกาลตรุษจีนเป็นไฮไลท์สำคัญเรียกได้ว่าเป็นคนดังช่วยจุดกระแสความสนใจนำร่องท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเยือนไทย
เคยเป็นตลาดใหญ่อันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเมื่อปี 2562 ก่อนโควิด -19 ระบาดมีจำนวนกว่า 11 ล้านคน จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเยือนไทย 39.9 ล้านคนนายแทนเนศ เพชรสุวรรณรองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ททท.กล่าวตอนหนึ่งว่าททท.ประเมินว่าในไตรมาสที่ 1 ปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทยทางอากาศในลักษณะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปรวมประมาณ 300,000 คนแบ่งเป็นเดือนมกราคม 60,000 คนเดือนกุมภาพันธ์ 90,000 คนเดือนมีนาคม 150,000 คนทั้งนี้คาดการณ์ด้วยว่าตลอดปี 2566 จะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทย 5 ล้านคนทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาไทยทั้งหมดเพิ่มเป็น 25 ล้านคนจากการคาดการณ์เดิมนักท่องเที่ยวต่างชาติมาไทยไม่รวมตลาดจีนก็ไม่น้อยกว่า 20 ล้านคนโดยททท.มั่นใจว่าดีมานด์ตลาดท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนพร้อมกับมาเที่ยวแบบล้างแค้นท่าทีของประเทศไทยกับการเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนผลต่างๆเป็นบวกเพราะไทยไม่มีการต่อต้านนักท่องเที่ยวจากจีนที่จะเข้ามาในประเทศจะทำเหมือนกันทุกชาติแต่เนื่องจากนักท่องเที่ยวจีนเมื่อเดินทางกลับไปประเทศต้องมีผลตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี RT-PCR ไม่เกิน 48 ชั่วโมงจึงกำหนดให้มีการซื้อประกันสุขภาพเพื่อจะได้มีคนดูแลค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลที่จะเกิดขึ้นเรื่องนี้ไม่ได้กระทบต่อจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเพราะราคาประกันสุขภาพที่จีนอยู่ที่80หยวนหรือประมาณ400บาทเท่านั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวที่ทางกรุงเทพธุรกิจได้รายงานข่าวธุรกิจเรื่องของแจ็คหม่าบุกไทยจุดกระแสนำร่องนักท่องเที่ยวจีนคัมแบ็กนะครับข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมแต่ทางด้านผู้จัดการออนไลน์รายงานข่าวรับจีนลาวเปิดพรมแดนนักธุรกิจชงไทยลดเงื่อนไขดึงจีนเดินทางต่อผ่านถนน A3A เที่ยวลาวเข้าเชียงรายถึงภาคเหนือ7 มกราคม 2566สปป.ลาวและเชียงรายถึงลาวเตรียมรับนักท่องเที่ยวจีนจากด่านพรมแดนบ่อหารบ่อเต็นตามนโยบายจีนเปิดประเทศ8 มกราคม 2566 เต็มที่ขณะที่นักธุรกิจชายแดนเชียงของร้องไทยผ่อนปรนระเบียบเข้าเมืองหวังดึงจีนผ่านเส้นทาง A3A เข้าเชียงรายปลุกท่องเที่ยวภาคเหนือกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งหลังจากรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนประกาศเปิดประเทศให้ชาวจีนเดินทางออกต่างประเทศได้ตั้งแต่8 มกราคม 2566และทางมณฑลยุนนานมีหนังสือแจ้งทางการสปป.ลาวเมื่อวันที่4 มกราคมว่าจะเปิดด่านชายแดนบ่อหารถึงบ่อเต็นที่เชื่อมระหว่างเมืองบ่อหารเขตปกครองตนเองชนชาติไทย12 ปันนากับเมืองบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาที่ถูกปิดห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกมาตั้งแต่เริ่มเกิดการระบาดของโควิด -19 เมื่อเดือนมีนาคม 2563 ด้วยเช่นนั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ภายในสปป.ลาวมีพรมแดนติดกับประเทศจีนด้านมณฑลยุนนานและมีเส้นทางสามารถเชื่อมโยงมาถึงจังหวัดเชียงรายผ่านเส้นทาง A3A มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเดินทางเข้าออกอย่างคึกคักกรมการต่างประเทศได้แจ้งถึงกรมการกงสุลให้เตรียมความพร้อมในการเปิดด่านสากลกับสปป.ลาวอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่8 มกราคม 2566 แล้วทางด้านนายสงวนซ่อนกลิ่นสกุลรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายและนักธุรกิจชายแดนเชียงของจังหวัดเชียงรายกล่าวตอนหนึ่งกับข่าวว่าช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 เคยมีนักท่องเที่ยวจีนอาศัยเส้นทางคมนาคม
ที่เชื่อมโยงมณฑลยูนนานผ่านถนน A3A เข้ามาเมืองบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาสปป.ลาวและมายังแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวก่อนข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวสปป.ลาวข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 4ที่อำเภอเชียงของเชียงรายทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางด้วยรถยนต์เข้ามาเป็นจำนวนมากและก็ใช้ระบบวีซ่าออนจนทำให้การท่องเที่ยวโดยเฉพาะทางภาคเหนือของไทยคึกคักมากต่อมาได้มีผู้ประกอบการไทยบางส่วนร้องเรียนว่ามีชาวจีนนำรถยนต์ส่วนตัวเดินทางมาเองทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วยังเช่าและถึงใช้กิจการต่างๆในเครือข่ายกันเองเช่นห้องพักโรงแรมร้านอาหารจึงขอให้มีความเข้มงวดกระทั่งกระทรวงคมนาคมโดยกรมการขนส่งทางบกได้ออกมาตรการที่เข้มงวดต่อนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางเข้าออกอย่างมากทำให้ก่อนถึงโควิด -19 ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวจีนที่เคยมากันคึกคักลดลงเป็นศูนย์หรือเข้ามาน้อยมากชาวจีนหันไปเดินทางเข้าไทยทางเครื่องบินผ่านจังหวัดเชียงใหม่หรือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแทนทำให้ชายแดนด้านอำเภอเชียงของหรือภาคเหนือซบเซาจากนักท่องเที่ยวจีนลงอย่างถนัดตาและธุรกิจที่พักที่อำเภอเชียงของหลายแห่งประสบกับภาวะขาดทุนนายสงวนยังกล่าวเพิ่มเติมว่ารัฐบาลปักกิ่งประกาศจะเปิดประเทศในวันที่ 8 มกราคม 2566 อีกครั้งตนจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปรับมาตรการให้รองรับโรคยุคใหม่ใช้ระบบที่ทันสมัยรองรับนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางเข้ามาทางบกโดยเฉพาะถนน A3A ซึ่งใกล้กับจีนมากที่สุดโดยยกเลิกมาตรการที่เข้มงวดเกินไปจนยากต่อการเดินทางเข้าไทยเช่นการต้องแจ้งการเดินทางเข้ามาล่วงหน้าอย่างน้อย10 วันหรือรายละเอียดอื่นๆที่ไม่สามารถทำที่ด่านพรมแดนได้ส่วนผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของไทยสามารถแก้ไขได้เหมือนกับมาตรการนำเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านเช่นกำหนดให้มีรถนำหรือมีรถคอยให้บริการแจ้งการเดินทางผ่านออนไลน์ได้อย่างสะดวกกว่าเดิมทั้งนี้เพื่อไม่ให้ภาคเหนือของไทยต้องเสียโอกาสจากการกระตุ้นการท่องเที่ยวจากการที่ประเทศจีนเปิดประเทศครั้งใหม่โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ที่ยังคงเป็นเป้าหมายของชาวจีนที่ต้องการมาเยือนสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆหรือแม้แต่สถานที่เดิมที่มีการพัฒนาตลอดเวลาเช่นวัดร่องขุ่นอำเภอเมืองเชียงรายรวมทั้งยังเป็นการเตรียมรองรับถนนมอเตอร์เวย์ที่ทางการจีนและสปป.ลาวกำลังมีแผนก่อสร้างขนานมากับเส้นทาง A3A ด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีนเคยนิยมนำรถยนต์ส่วนตัวเดินทางมาเป็นกลุ่มๆผ่านถนน A3A จากมณฑลยูนนานถึงแขวงหลวงน้ำทาถึงแขวงบ่อแก้วเข้ามายังอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายที่มีระยะทางเพียง254 กิโลเมตรอย่างคึกคักในปี 2556 ก็มีการเดินทางเข้ามาที่อำเภอเชียงของ 21,631 คนนำรถยนต์เข้ามา 1,487 คันปี 2557 จำนวน 27,717 คนนำรถยนต์เข้ามา 4,883 คันและปี 2558 มีจำนวน 43,555 คนนำรถยนต์เข้ามา 9,248 คันโดยจะเข้ามามากที่สุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือวันหยุดยาวต่อมาในปี 2559 พบว่ายังคงเข้ามาหนาแน่นเช่นเดือนกุมภาพันธ์จำนวน 19,299 คนนำรถยนต์เข้ามา 4,635 คันเดือนมิถุนายนจำนวน 1,229 นำรถยนต์เข้ามา 141 คันกระทั่งถึงวันที่ 27 มิถุนายน 2559 กระทรวงคมนาคมของไทยประกาศระเบียบควบคุมการเข้ามาของรถนักท่องเที่ยวจีนโดยมีข้อกำหนดที่หลากหลายเช่นต้องเป็นรถยนต์นั่งไม่เกิน9ที่นั่งนับรวมคนขับรถยนต์บรรทุก
กระบะที่มีน้ำหนักรถรวมบรรทุกไม่เกิน 3,500 กิโลกรัมให้นำรถเข้ามาได้ครั้งละไม่เกิน30 วันในรอบปีต้องไม่เกิน60 วันต้องยื่นขออนุญาตผ่านผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวของไทยแจ้งขออนุญาตล่วงหน้าอย่างน้อย10 วันทำการบางครั้งก็มีการอบรมทำใบขับขี่ให้คนขับชาวจีนหลังจากนั้นเพียง1 เดือนนักท่องเที่ยวชาวจีนแทบไม่เดินทางเข้ามาทางอำเภอเชียงของเชียงรายอีกเลยและหันไปท่องเที่ยวในสปป.ลาวโดยเฉพาะในส่วนของวังเวียงหลวงน้ำทาหรือเดินทางมาเยือนประเทศไทยทางเครื่องบินแทนครับก็เป็นเรื่องราวข่าวที่ทางทีมข่าวจากผู้จัดการออนไลน์รายงานการรับจีนลาวเปิดพรมแดนนักธุรกิจชงไทยลดเงื่อนไขดึงจีนเดินทางต่อผ่านถนน R3A เที่ยวราวเข้าเชียงรายถึงภาคเหนือข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมเป็นทางด้านข่าวไทยโพสต์ออนไลน์รายงานข่าวผลวิจัยพบแก๊สหุงต้มเชื่อมโยงกับโรคหอบหืดวัยเด็กในสหรัฐอเมริกา7 มกราคม 2566 ผลวิจัยล่าสุดพบว่าการทำอาหารด้วยแก๊สในบ้านเชื่อมโยงกับการเจ็บป่วยโรคหอบหืดวัยเด็กในสหรัฐอเมริกาโดยเปรียบผลกระทบที่มีต่อสุขภาพเทียบเท่ากับการสูดดมควันบุหรี่มือสองข่าวต่างประเทศจาก AFP รายงานเสาร์ที่ 7 มกราคมที่ผ่านมากล่าวถึงผลการศึกษาวิจัยในสหรัฐอเมริกาล่าสุดเผยความเชื่อมโยงโรคหอบหืดในวัยเด็กกับการประกอบอาหารด้วยแก๊สหุงต้มภายในบ้านเรือนคิดเป็น 12.7% หมายความว่าเด็กๆในสหรัฐอเมริกา100 คนที่เป็นโรคหอบหืดจะมีความเชื่อมโยงกับสาเหตุการใช้แก๊สหุงต้มประกอบอาหารในบ้านถึง13 คนผลการวิจัยล่าสุดกระตุ้นการโน้มน้าวชาวอเมริกันให้หันมาใช้เตาไฟฟ้าและเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามากขึ้นแทนการใช้แก๊สหุงต้มในการประกอบอาหารมีเจนนิเฟอร์แกนโฮมรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของสหรัฐเป็นแกนนำในการโน้มน้าวดังกล่าวข้อมูลจากการสำรวจพบว่าประมาณ 35% ของครัวเรือนอเมริกันใช้เตาแก๊สในการประกอบอาหารเป็นหลักโดยงานวิจัยก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นว่าแก๊สหุงต้มปล่อยไนโตรเจนไดออกไซด์ในระดับสูงซึ่งเชื่อมโยงกับอัตราโรคหอบหืดที่สูงขึ้นสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมเป็นผู้นำในการศึกษาวิจัยและได้เผยแพร่ประเด็นดังกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วในวารสารโดยผลการวิจัยเผยแพร่นั้นชี้เห็นว่าเด็กราวเด็กจำนวน 650,000 คนในสหรัฐกำลังป่วยเป็นโรคหอบหืดอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นหากพวกเขาไม่ได้สัมผัสกับแก๊สหุงต้มจากเตางานวิจัยยังระบุด้วยว่าความเสี่ยงโรคหอบหืดจากแก๊สหุงต้มนั้นเทียบเท่ากับโรคหอบหืดจากควันบุหรี่มือสองพร้อมย้ำว่าทุกครั้งที่ใช้เตาแก๊สก็เหมือนกับมีคนสูบบุหรี่อยู่ในบ้านการศึกษาล่าสุดใช้วิธีการเดียวกับการวิจัยในปี 2561 ซึ่งระบุว่า 12.3% ของเด็กที่เป็นโรคหอบหืดในออสเตรเลียมีสาเหตุมาจากแก๊สหุงต้มการศึกษานี้เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงเรียกร้องที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกาให้ดำเนินการเกี่ยวกับอันตรายของแก๊สหุงต้มซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของสหรัฐเล็งเห็นว่านี่ก็เป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนเช่นเดียวกับวุฒิสมาชิกหลายคนที่เห็นด้วยกับการหาทางออกของอันตรายดังกล่าวโรคหอบหืดเป็นโรคเรื้อรังที่พบบ่อยที่สุดในเด็กส่งผลกระทบต่อประชากรกว่า262 ล้านคนทั่วโลกข้อมูลล่าสุดขององค์การอนามัยโลกเมื่อปี 2562 พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคหอบหืดมากถึง 455,000 คนที่ทางทีมข่าวได้รับรายงานกันเข้ามา
ก็เป็นข้อมูลข่าวคืบหน้าไทยโพสต์ออนไลน์จะได้รายงานเพิ่มเติมถึงผลวิจัยพบแก๊สหุงต้มเชื่อมโยงกับโรคหอบหืดวัยเด็กในสหรัฐอเมริกาไปทางด้านข่าวจากผู้จัดการออนไลน์รายงานภาพข่าวสุดน่ารักนักเรียนชายใส่บาตรออนไลน์ขณะร่วมทำบุญโรงเรียนครบ40ปีหลวงพี่บอกแจ๋ว7 มกราคม 2566ข่าวภาพข่าวที่ทางทีมข่าวได้รายงานข่าวภูมิภาคจากจังหวัดจันทบุรีก็เป็นภาพสุดน่ารักนักเรียนชายไม่ได้เตรียมของมาใส่บาตรขออนุญาตถวายของทำบุญผ่านออนไลน์หลวงพี่สงสัยเหตุใดต้องยื่นโทรศัพท์ปัดซ้ายทีขวาทีในบาตรพระเมื่อก้มลงมองถึงกับต้องบอกว่าแจ๋วโดยเหตุการณ์ดังกล่าวกำลังได้รับความสนใจในโลกออนไลน์จนมีการแชร์คลิปขณะนักเรียนชายโรงเรียนคิจกูฏวิทยาอำเภอคิจกูฏจังหวัดจันทบุรีที่ไม่ได้เตรียมของมาทำบุญในงานครบรอบก่อตั้งโรงเรียนครบ40 ปีแต่ด้วยความอยากจะร่วมในพิธีทำบุญดังกล่าวเพื่อร่วมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์พาจึงได้เลือกใช้วิธีเปิดภาพถ่ายสังฆทานที่มีในโทรศัพท์มือถือยกมือถือขึ้นอธิษฐานก่อนยื่นโทรศัพท์เข้าไปใกล้บาตรพระและใช้มือปัดที่หน้าจอโทรศัพท์เพื่อถวายของและภายหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีการแชร์ต่อเป็นจำนวนมากทำให้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาชื่นชมในความคิดเกี่ยวกับการทำบุญของเด็กรุ่นใหม่โดยเฉพาะความน่ารักของนักเรียนชายนี้เป็นอย่างมากผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดวังทองตำบลชากไทยอำเภอเขาคิจกูฏจังหวัดจันทบุรี7 มกราคมที่ผ่านมาได้พบกับพระเฉลียวชัยโยธาพระลูกวัดที่อยู่ในคลิปซึ่งได้บอกเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าในวันที่ถูกถ่ายคลิปเป็นวันที่ได้รับกิจนิมนต์ให้เดินทางไปรับบาตรในงานทำบุญครบรอบ40 ปีของโรงเรียนคิจกูฏวิทยาและยังเป็นการทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์พาโดยระหว่างเดินทางรับบาตรได้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยื่นโทรศัพท์เข้ามาใกล้ๆบาตรและทำมือเหมือนเปิดอะไรบางอย่างเพราะมีเสียงดังกริ๊งเมื่ออาตมาก้มลงไปดูด้วยความสงสัยก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆของเด็กชายพากันหัวเราะชอบใจจึงได้เห็นว่าเป็นการใส่บาตรสังฆทานออนไลน์จึงก้มลงไปบอกกับเด็กว่าแจ๋วซึ่งการใส่บาตรเป็นเรื่องที่ดีการกระทำของเด็กก็ไม่ผิดและเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจที่เป็นบุญกุศลพระเฉลียวยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเคยมีการใส่บาตรออนไลน์ในสังคมยุคใหม่แต่ไม่เคยเจอกับตัวเองกระทั่งในวันดังกล่าวจึงเป็นเรื่องแปลกการทำบุญในลักษณะดังกล่าวไม่ถือเป็นเรื่องผิดเพราะเป็นการใส่บาตรอยู่ที่ใจหากใจผู้ใส่บาตรบริสุทธิ์มีศีลสติปัญญาถือว่าได้บุญแล้วก็ขอบคุณข่าวภาพข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ในหัวข้อข่าวสุดน่ารักนักเรียนชายใส่บาตรออนไลน์ขณะร่วมทำบุญโรงเรียนครบ40 ปีหลวงพี่บอกแจ๋วครับก็เป็นเรื่องราวที่มีการทำบุญในประเภทใส่บาตรออนไลน์ทำบุญออนไลน์กันแล้วแต่ทางด้านข่าวภูมิภาคอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ผู้จัดการออนไลน์รายงานคึกคักมากน่านนครเปิดเวทีโคกระบือครั้งแรกคนแห่นำควายงามค่าหลักแสนถึงเกิน10 ล้านเข้าร่วมงานก็เป็นส่วนที่ข่าวภูมิภาคจากจังหวัดน่านงานใหญ่รับต้นปีใหม่เปิดเวทีประชันโคกระบือน่านนครครั้งแรกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสายประกวดทั่วประเทศแห่นำวัวควายตัวงามค่าหลักแสนยันถึง10 ล้านร่วมงานคึกคักนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
เป็นประธานเปิดงานมหกรรมการประกวดโคกระบือน่านนครครั้งที่1ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยชมรมพัฒนาสายพันธุ์โคกระบือน่านนครร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดน่านองค์กรภาคีต่างๆร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 มกราคม 2566 ณ ลานป่าเปยตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านทั้งนี้มีเครือข่ายฟาร์มเลี้ยงทั่วประเทศนำโคกระบือสวยงามร่วมแข่งขันประกวดค่าตัวหลักร่วม10 กว่าล้านบางตัวอายุ20 เดือนมีราคาค่าตัวสูงถึง3 ล้านบาทรวมถึงควายงามที่ตัวเล็กๆสุดอายุ4 เดือนก็มีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทเข้าร่วมประกวดท่ามกลางเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดน่านและใกล้เคียงให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากเรื่องนี้ทางนายพิชิตยาวิชัยประธานชมรมพัฒนาสายพันธุ์โคกระบือน่านนครกล่าวตอนหนึ่งว่าปัจจุบันเกือบทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนมีความต้องการโคกระบือเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วขณะที่การผลิตโคกระบือของแต่ละประเทศยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดจึงถือเป็นโอกาสดีเนื่องจากประเทศไทยมีศักยภาพการผลิตโคกระบือเกษตรกรที่มีความรู้ความสามารถสูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็สามารถผลิตพันธุ์โคกระบือส่งออกไปยังต่างประเทศได้สำหรับมหกรรมการประกวดโคกระบือน่านนครครั้งที่1เป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนาการเลี้ยงโคกระบือคุณภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรจังหวัดน่านและจังหวัดใกล้เคียงก็มุ่งหวังให้เกษตรกรได้เรียนรู้วิธีการคัดเลือกสายพันธุ์โคกระบือการสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นให้กับโคกระบือไม่ว่าจะเป็นโคเนื้อกระบือและพัฒนาคุณภาพของพี่น้องเกษตรกรและเครือข่ายกลุ่มเลี้ยงโคกระบือกระตุ้นให้เกษตรกรได้พัฒนาสายพันธุ์ตลอดจนกระบวนการผลิตโคกระบือคุณภาพการปรับปรุงพันธุ์สัตว์เชื่อมโยงสู่การตลาดโคกระบือแบบครบวงจรรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่านด้วยข่าวภาพข่าวนะครับคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมกันเข้ามาวันนี้ข่าวชาวบ้านหมดเวลาลงผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าว9 น.นิวก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศท่านใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารช่วงนี้อากาศช่วงเช้าหนาวเย็นก็ขอให้ท่านติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาประจำภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในภูมิภาคอื่นๆที่มีอากาศหนาวเย็นดูแลสุขภาพตัวท่านเองคนในครอบครัวหน่วยงานของท่านสุขกายสุขใจเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้ขับรถด้วยความไม่ประมาทโชคดีสวัสดีครับเจริญสุขญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้รายการตะกินกะแห่งธรรมะสพเพเหระก็มาพบปะกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกเช่นเคยเอามาปะกันเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ปะกันทุกครั้งนั้นเราก็ทำสิ่งที่เป็นมังคละเป็นมงคลเราได้สวดมนต์พร้อมกันได้สวดมนต์พร้อมกันประการสำคัญระยะนี้เราก็สวดบทพจน์ชงเพื่อเป็นการถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาที่พระองค์ทรงประชวรอยู่ก็อาตมาภาพต้องขอบใจต่อญาติโยมทุกคนที่
ที่มีความตั้งอกตั้งใจในการกระทำสิ่งที่เป็นมังคละเป็นมงคลเอาละต่อไปนี้เอาก็มาสวดพร้อมกันตั้งใจเน้อนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิยะโตภังภาเคินิอาริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสัญจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติขัพพัสสะโพชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัตถิโพชังคาจะตถาปะเรสมาตุเปขะโพชังคาสัตเตเตสัพปะทาสินะโมนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาภาหุลิกาตาสังวัตตันติอาปิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัตเชนะโสทิเตโหตุสัพปะทาเอกัสสะมิงสัมมะเยนะโตโมคันลานัญจากัสสะปังคิลาเนโทคิเตติสวาโพชังเทสัตตะเทสติเตจะตังอาภินันติตัวโรคามุตจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพปะทาเอกะคาธัมมราชาปิเกลั
นเยนะปิปิริโตจุนทาเทเรนะตันเยวะภานาเปตัวนะสาทะลังสัมโมทิตตัวจะอาภาธาตัมหาพุทธาสิฐานะโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทาตะเยนะเตจะอาภาธาตินนันนัมปิมาเยสินังมัคคาหาตะกิเลสาวะปัตตานุปาติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทาภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตโดยเดชะบุญบารมีบทโพชฌงค์นี้จงเป็นพลังอันแรงกล้าขอเงื้อขันธ์ห้าและธาตุสี่ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงคงที่ปกติพระองค์ได้ทรงพระประชวรก็ขอให้หายจากการพระประชวรก็มีสุขภาพพระมัยอันแข็งแรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานได้เป็นล่มโพล่มไทรแห่งปวงประชาขอถวายพระพรกรมอุตุได้ประกาศบอกว่าตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้และประกาศสำคัญเวลาบัดเดี๋ยวนี้แถวที่หนองตองนี้อุณหภูมิลดลงเหลือ16 องศาญาติโยมท่านผู้ฟังอากาศจึงหนาวและเย็นพี่น้องญาติโยมบางท่านอาจจะไปอยู่สถานที่อุณหภูมิลดต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปก็รักษาอย่างอุณหภูมิของตัวเองให้ดีอย่าไปให้มันหนาวล้ำไปเย็นล้ำไปต้องรักษากายก็ได้รับความอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอไปเหนือใต้ตกออกไก่ใกล้จะไปตาดไปลีไปซื้อนั้นซื้อนี้หรือว่าไปทำการทำงานจะไปเอี่ยวจะไปกินจะไปเล่นที่ไหนก็ตามจะไปลืมห่มผ้าตุ้มผ้าใส่เสื้อกันหนาวไป
พื่อรักษาไว้ซึ่งความอบอุ่นอาตมาภาพประเดี๋ยวนี้นั่งกลางเตียงหรอ นั่งกลางเตียงนั่งไหว้พระสวดมนต์นั่งโอ้นั่งจากระเป๋าออกไม่ออกเนี่ยนั่งกลางเตียงก็เอาผ้าตัวมาตุ้มให้หน่อยมันเย็นอะละเฮ้ยวันนี้นะมันเย็นก็ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองแต่ป้าออกไม่ออกแต่ว่ามีท่านสาธุเจ้าตนหนึ่งได้โทรมาหาข้องใจเรื่องการปฏิบัติท่านถามว่ากับผมเองนั่งสมาธิใจไม่ค่อยปกติกระวนกระวายผมมีความพยายามมาตั้งหลายครั้งแต่ว่าจิตของผมนั้นไม่ค่อยตั้งมั่นอาตมาก็เลยตอบไปแบบกำปั้นทุบดินแต่ท่านจะไปคิดอะไรระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะไปหูจะไปหันไปได้ยินได้ฟังหรือจะริมรสจะถูกต้องจะเกิดอารมณ์ชอบประชอบสิ่งเหล่านี้เมื่อมันเกิดมาต้องใช้สติและปล่อยวางเมื่อหันว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์จิตไม่สงบจิตไม่ต้องมั่นก็จะไปคิดหันแล้วก็ผ่านฟังแล้วก็ผ่านทุกอย่างให้มันผ่านไปและตั้งสติให้ดีในการนั่งปฏิบัติแบบง่ายๆจะกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกก็ได้เริ่มแรกต้องหายใจเข้าลึกๆหายใจออกมายาวๆสัก3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งแล้วก็ผ่อนคลายไปมันอยู่ในตามปกติก็ง่ายๆว่าต้องปล่อยวางต้องทำให้ได้อย่าขาดสติถ้าสติประควบคุมจิตใจก็โลดแล่นไปไหนก็ได้คิดอะไรอย่างก็ได้อู้ได้จากันทางโทรศัพท์บุญท่านปฏิบัติตามนี้ก็จะรายงานมาบอกว่าเปิ้นไปจะได้พองขอบใจนักขอบใจหลายๆและต้องขอบใจต่อญาติต่อโยมท่านผู้ฟังแต่ว่านี้ก็โทรมาบอกว่าหลวงปู่ประเดี๋ยวนี้จะทำพิธีเทวาพิเศษเอาจะพิเศษอย่างหมอท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนมีผู้ใหญ่ปนำมาถวายที่วัดเดี๋ยวจะได้ทำเทวาพิเศษในเดือนกุมภานี่ครับอยากจะนิมนต์หลวงปู่ไปนั่งแผ่เมตตาจิตก็เลยตอบว่าเอาก็เอา ไปก็ไปเวลาไหน9 โมงเช้าครับไปจะไปเองนะไม่ต้องมารับคือยุคนี้ในสมัยปัจจุบันเนี้ยญาติโยมไปตามวัดตามบาสถานที่ต่างๆก็มีญาติมีโยมสร้างท้าวเวสสุวรรณถวายแก่แต่ละวัดแต่ละวาก็มีมาก
แต่สิ่งเหล่านี้ถ้ามันมีนักขึ้นเท่าใดมีทุกวัดทุกวานะมีกุฏิกุฏต่างเนี่ยความขลังมันก็จะลดน้อยถอยลงไปเพราะมันมากจนเกินไปถ้ามันมีอำเภอไหนสักที่สองที่หรือว่าจังหวัดไหนมีสักแห่งอันนั้นคนจะไปเอี่ยวกันรวดไปกราบไปไหว้พี่น้องญาติโยมท่านผู้ฟังก็ขอเตือนสติหน่อยนึงบางคนพระพุทธเจ้าบอกไว้ล่ะพระธรรมบ่เอาละศีลบ่รักษาละก็เป็นความหลงเป็นความเชื่อและหลงไปตำราตำรุนหันสารูปพุทธเจ้าบอกไว้ละญาติโยมเพื่อให้มันขังเขาต้องไหว้พระพุทธเขาต้องมีพระธรรมเขาต้องมีศีลอยู่ในจิตในใจเดี๋ยวเขาไปกราบไปไหว้สิ่งเหล่านั้นซึ่งทุกคนเนี่ยญาติโยมมักจะลืมไปลืมสารูปของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นพระพุทธเจ้าเขาเนี่ยจึงบ่อยากจะมาวนเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารต้องเป็นนั้นเป็นนี้พระพุทธองค์พ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปก็แสดงว่าเลิศประเสริฐยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยมท่านสาธุชนก็บ่ได้ว่าอย่างกันทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีหมดของเฮานับถือขอให้มีความจริงจังจริงใจแต่ต้องขอบใจต่อญาติต่อโยมที่มีศรัทธาได้สร้างรูปขึ้นมาเกี่ยวกับท่านท้าวเวสสุวรรณต่อจากนั้นก็ได้มีญาติโยมโทรมาโดยบ่รู้จักกันดิฉันอยู่จังหวัดอุบลค่ะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอใช่ไหมคะใช่โยมเจริญพรโยมมีอะไรเมื่อก่อนนี้ข้าเจ้าก็อยู่พะเยานั่นตะกี้อุทัยมาปัดกำเมืองนะถ้าโยมมีอย่างเคยมาวัดหนองตองก็บ่เคยไปเจ้าว่าปะเบอร์โทรศัพท์ของวัดตันข้าเจ้าก็โทรมาคือมันอย่างอี้คืออย่างใด อันมีท่านทุเจ้าตนหนึ่งเป็นที่เคารพเจ้าเปิ้นออกเดินธุดงค์แล้ววันเนี้ยเปิ้นจะไปลงที่อำเภอหางดงไปขอพักวัดในอำเภอหางดงวัดหนึ่งเปิ้นบ่ฮื้อพักข้าเจ้าโยมท่านก็ต้องมีเหตุมีผลมีกฎมีระเบียบของวัดเปิ้นใจว่าไปมาก็นอนก็นอนก็พักก็พักอันเป็นผู้เจ้าเราก็จะฮื้อพักเข้ามาใจมันจะต้องตรวจสอบหนึ่งคุณมีใบสุทธิไหมสุทธิมันจริงหรือปลอมบัตรประชาชนมีไหมได้รับอนุญาตไหมแจ้งมาแล้วไหมต้องไปตามกฎตามระเบียบถ้าไปวัดหนองตองก็คงอย่างเดียวกันเพราะเอากระหมูภัยเป็นภัยเนาะเกิดมันปลอมตัวขึ้นมาเนาะเป็นผู้ร้ายเนาะตามสบายท่านนอนตามสบายนอนห้องพระเจ้าก็ได้แกล้งมาพระเจ้าหายไปหมดนะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เพิ่นไม่ได้คิดไม่ได้กีดขวางได้ทั้งสิ้นแต่ว่าเพิ่นตรวจสอบนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกันไว้ดีกว่าแก้
ถ้ามันแย่จะแก้ไขบัดตันก็แฟนพันธุ์แท้ได้จากไปแล้วอายุ87ปุ่นอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปุ่นแม่ออกคนเนี้ยเคยมาถึงครอบครัวถึงลูกถึงหลานถึงเหลนมากระทำบุญที่วัดหลายปีละก่อนจะมาภาพอาพาธแม่อุ้ยคนนี้ฟังเทศมาตลอดลูกหลานมาเล่าให้ฟังกันแล้วว่ามาถึงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วที่แม่เปิ้นห้องลูกเต้าไปอู้ถ้าแม่ตายนิมนต์สาธุเจ้าบุญตันวันอ่องตองมาเทศน์เหนื่อยหรอกโอ้โหคนแก่นี่สั่งไว้เรียบร้อยก็เลยได้ไปนั่งเทศนาธรรมในงานของแม่อุ้ยนะขอบใจต่อลูกเต้าหลานเล่นที่บ่ลืมกำเปิ้นเนอะขอบใจเนอะขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยมก็ตั้งอกตั้งใจฟังหนาวก็หนาวแต่ตั้งใจฟังต้องขออนุโมทนาขอบใจเป็นอย่างมากแม่อุ้ยนี่เปิ้นมีภาพถ่ายเป็นหลักฐานหรอกลูกหลานว่ามีภาพหลวงปู่นี่ฮะนะถ่ายถึงแม่อุ้ยถ่ายถึงครอบครัวโอ้ขอบใจขอบใจญาติโยมท่านผู้ฟังก็ได้ได้จ๋ากับโยมหลายท่านหลายคนแต่ว่าพูดถึงเรื่องกรรมเรื่องกฎแห่งกรรมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปลงอยู่ที่เรื่องของกรรมหมดเรื่องกฎแห่งกรรมหมดบ้าเปิ้นว่าตัวเนาะมันต้องหนีปนกฎแห่งกรรมนี่ญาติโยมแบ่งเป็นสองส่วนกฎอย่างหนึ่งเนอะมันเหมือนกฎกติกาต่างๆกฎหมายกฎนี่ก็คือการดันและผลักกรรมแปลว่าการกระทำญาติโยมถ้าเอากระทำกรรมในทางดีมันก็ดันเอาไปในทางดีนั่นนะหรือผลักดันเอาไปในทางดีนั่นนะแต่ถ้าการกระทำของเราไปทางชั่วมันก็กดมันก็ดันเอาไปในทางดีเอาไปทางชั่วนั่นเนาะพอทางชั่วหรอกมันก็กดเอาต่ำลงเตี้ยๆไปในทางชั่วมันเป็นกฎแห่งธรรมชาติถ้าเฮาในญาติโยมมีคุณธรรมอยู่ในจิตในใจเป็นคนที่เคยฮึดตานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนามาได้รับการอบรมมาดีเหมือนพ่อออกแม่ออกที่นั่งฟังอย่างเงี้ยมันก็จะดันและผลักเขาเนี่ยไปในทางที่ดีเมื่อผลักดันทางที่ดีมันก็จะมีละความดีก็ปรากฏคือต้องมีปัญญาถ้าการกระทำของเขาเนี่ยมันบ่ค่อยดีผสมน้ำผสมเนื้อไปทำในสิ่งที่บ่ดีเพราะจิตใจของเขานั้นมันบ่ได้รับฟังสิ่งที่ดีๆบ่ได้ฟังธรรมะบ่ได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งดีบ่ได้รักษาศีลกินทานกฎอันนี้ก็จะดันเอาในทางที่บ่ดีกฎเขาได้จมต่ำไปจนโผล่บ่ขึ้นคือบาปมันนักล่ะกรรมชั่วมันนักมันเลยโผล่บ่ขึ้นก็เรียกว่าหมดโอกาสไปสู่ทางสุคติมีทางเดียวคือทางอบายภูมิตกนรกมัน
ฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังท่านทั้งหลายกฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งกรรมคือการกระทำกฎคือการผลักดันแบบว่าไปทางชั่วว่าไปทางดีก็ท่านทั้งหลายคือมันผลักดันไปในทางดีเนอะมันก็จะได้สูงขึ้นนะอันนี้ตัวเจ้าก็ขอฝากไว้กับญาติกับโยมเอาละโอจะไปมาหันบ้าเป็นเวลาพอสมควรเนาะอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร วันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกาพิธีปักเขตวิสุงคามสีมาโดยนายอำเภอดอยสะเก็ด 30 นาทีพิธีแบบร้านนามัคคณายกโอกาสเวรตาลสุมาครัวตาล 11:30 นาทีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร 12 นาฬิกาเชิญแขกผู้มีเกียรติ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมทำบุญถวายผ้าป่าสามัคคีเนื่องจากคณะผู้ดำเนินรายการธรรมะคลายเครียดและผู้ฟังรายการทางสถานีวิทยุศรัทธาสาธุชนทั่วไปมีจิตศรัทธาจะได้จัดตั้งต้นผ้าป่าสามัคคีประจำปีเพื่อทอดถวายณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อน